อิหานามะการานุภาเวนะอันตัวสัพเพอุปาตเวอเนกาอันตรายาปิวินาศตุอาเสสะโตสัพพุเทนาวุตาราสเตอัตจตาริสัสสะสะเกวิสเตสานินามามิสีลาสะอันเตสันธรรมัจจะสังคัญจะอัตเลนามามามิหานามะกาลานุภาเวนะอันตัวสัพเพอุปาทเวอเนกาอันตารายาปิวินาสันตุอาเสสะโตอะโมตัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเอสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะวะคะตะเสวะเตนิทังสังฆาสะปิวิสุทธัสสีรติติโตนะโมโอมาตายารัตถสารัตนาตายาสาสะทุกานะโมโอมากติตัสสะตัสสะวะตุตายาสะปิกาลาปะภาเวนะวิกาสันตุอุปาทวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพะทานะโมกาลาเสนาวิติมิโหมิเตสวาภาโหเต59พาหุเทวามนุสสัจจะมังคาลัยอาจิจจายุงอากังขามานาโสธานังพาลุหิมังกาลามุตตะมังอาเสวนาจะพาลานาปาติตานังจะเสวนาปูซาจะปูซานิยานาเอตัมมังคารามุตตะมะปฏิรูปฏิสาวาโสจะบุเปกตาปุญญาตาเอตัมมังอาลามุตตมะภาหุสัจจะสิปัญจวินาโยจะสุขิคิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังอาลามุตตมะมาตาปิตุอุปทานะบุตตาธาราตาสังฆโออานาคุราจักขมาตาเอตัมมังอาลามุตตมะทานาจัตตมะจาริยายะตาอันดาสังฆโออานาวาจานิกามานิเอตัมมังคารามุตตมังอาลาติวิรติปาปามาจามานาจาสัญญโมอาปามาโตจะธรรมิสุเอตัมมังคารามุตตมังคาลาโวจันจักตัญญูตากาเลนะธรรมสาวนาเอตัมมังอาลามุตตมะจะโสวาจะสัตตสามานนนจะทัสสานังกาเลนะธรรมสากาสาเอตัมมังคาลามุตตมัตตโพจะสัจจานาทัสนิสักิกิริยาจาเอตัมมังอาลามุตตมะโลกธรรมิจิตังยัสสนะกัปปติอาโสกัมวิรัสเกมาเอตัมมังคาลามุตตมะเอตติสัตติกตัวนาสัพพะทาอาสิตาสัพพะทาโสติกาสัจจิตันเตสัมมังคารามุตตมันติมังคาลาสุตามยันทุนิมิตังอาวามังคาลัญจโยจามนาโพสักขุนาสัสสะโตปะปะกังโหตุสุปินาอากันตังทุนิมิตังอาวามังคาลัญจโยจามนาโพสักขุนาสัสสะโตปะปะกังโหตุสุปินาอากันตังนุภาเวนะวินาสามินตุยันตุนิมิตังอาวามังคาลัญจโยจามานาโพสักขุนาสัสสะโตปะปะกังโหตุสุปินาอากันตังนุภาเวนะวินาสามินตุสักกะตัวพุทธลัตตานังโอสัตตังอุตตมังวาลังอิตันเทวามนุสานังยานามัสสักมุตตาเตชินาโสทินานาสัตตุปัตตวาสัพเพทุกขาอุปสัมมิตุเตสักกะตัวอุตตมะวาลังกาลิลาหูปัสสะมานาธรรมเตเสนาโสตินานาสันตุปัตตวาสัพเพปยาวุปัสสะเมตุเตสักกะตสังฆาลตานังโอสัตตังอุตตมังวาลังอาหุเนยังปาหุเนยังเสนาโสตินานาสันตุปัตตวาสัพเพโลกาวุปัสสะเมตุเตหน้า86มงคลปัจจุบันเลยสิริติติมาติเตโสสายาสิติมาหิติมหาคุณาปาลิมิตาปัญญาธิการาสะสัพพันตาลายะทาลานามัทายาภาควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภะวะติสัพพะหะภูริสาราคานานุภาเวนะอสิตายะญานุภาเวนะอาทุตาลาสะมังคาลานุภาเวนะสัพพันตาลังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปารามิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารามิ
อุภาเวนะทัสสะปารามัทธปารามิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมาเวนะสังฆานุภาเวนะเตสานุภาเวนะอิทานุภาเวนะภารานุภาเวนะเยยะธัมมานุภาเวนะจตุลังสีมาคันธานุภาเวนะนาวะโลกุตตาลธัมมานุภาเวนะอัตถังคิกามะขานานุภาเวนะอัตถัสสะมะภาเวนะสัยยานุภาเวนะจตุสัจจายานานุภาเวนะทัสสะภาลายานานุภาเวนะสัพพัญญุตายานานุภาเวนะเมตตานาโมทิตาอุเบขานุภาเวนะสัพพะปารมิตานุภาเวนะรัตตนาตายาสาลานานุภาเวนะตุยหังภูขาโทมานาสุปายาสาวินาสันตุสัพพะอันตรายาปิวินาสันตุสัพพะสังกัปปะตุยหังคาโยกาตุยหังโสตุสาวัตสีเวนะมังคังคิโกโหตุสัพพะทาอากาสัสสัพภาวะขาวานามิคังขามหามหาสัทธาอาลักขากาเทวตาสัทธาตุมเหอนุลาคันตุทุกขปัตตาจนิทุกขาปยปัตตาจนิปยโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตัมสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานันทาทังสีลังลาคันตุสัพพะทาภาวนาตาโหตุคาสันตุเทวตาคาตาสัพเพพุทธาปราปตาปัจเจกานันจายัมภาลังอาราหันตานันจเตเสนากังหันธามิสัพพโสนา70อุเทนจายันจักุมาเอกราชาลิสวันโนปัตตวิปาภาโสตังตังนามาสามิหาริสาวันนาปัตตวิภาภาตัมสายาสาโคตาวิหาเรติวาสังยาธรรมนาเวทาภุสัพพะธรรมเมเตเนนะโมเตจัมมังปาลายันตุนามังทานานามาตุโพธิญาณโมวิมุตตานานาโมวิมุตติยาอิมังโสปาริตังกตัวโมโลจาดาติเอสานาอาเปตายัญจักขุมาเอการาสาปัตตวิปาภาโสตังตานามาสามิหาริสาวันนาปัตตวิปาภาสัตตายาสาคุตาวิหาเรมุติเยธรรมานาเวทาคุสัพพะธรรมเมเตเมนะโมเตจัมมังปาลายันตุนามาตุพุทธานานามาตุโพธิญาณนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปาริตังกัตโตโมโตวัสสะมะกัปปะเยเตหนังมาหนังมายังพระพรหมบอกนี่150สัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพะธัมมานุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเวนะพุทธรัตตานังธัมมารัตตานังสังฆรัตตานังตินนังรัตตานังอนุภาเวนะจตุราสังสีสหัสสะธัมมขันธานุภาเวนะปิตักกัตตายานานุภาเวนะชินนาสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโลกาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวาสัพเพเตตุนิมิตาสัพเพเตอาวามังคาลาวินาสันตุอายุวัตโกธนวัตโกวัตโกยาสวัตโกภาลวัตโกวันนาวัตโกสุขวัตโกตุสัพพตาทุกขาโลภะขยาเวราโสกาสัจจุจุปัฏฐวะอเนกอันตรายาปิวินาสันตุ
อาเสสะโตรัตนัตายานุภาเวนะรัตนัตายาเตสัสสะทุกขาโรภคายาเวราโสกาสัจจุจุปัฏฐวะอเนกาอันตรายาปิวินาสันโตอินนาสาตาเทวาสาตาธรรมสาตามหาธรรมสาตาอิสีสาตามหาอิสีสาตามุนีสาตามุนีสาตาจักรวัติสาตามหาจักรวัติสาตาพุทธสาตาปัจเจกพุทธสาตาอรหันตสาตาสัพพสิทธิทาลานันสัตตาสัพพะโลกาจาริยานันสัตตาสัพพะโลกาติปติยานันสัตตาเอเตนะสัจจวัชเชนะตุยหังสุวัติโหตุยหังสวหายาอินทาสัตตาเอวาสัตตาธรรมสัตตามหาธรรมสัตตาอิสิสัตตามหาอิสิสัตตามุนีสัตตามหามุนีสัตตามหาภูริสัตตาจักรวัติสัตตามหาจักรวัติสัตตาพุทธสัตตาปัจเจกพุทธสัตตาอรหันตสัตตาสัพพสิทธิวิสัทธาลานันสัตตาพระโลกาจาริยานันสัตตาสัพพะโลกาติปัตติยานันสัตตาเอเตนะสัจจวัชเชนะตุยหังสุวัติโหตุยหังนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยทีลังหูรูหูรูสวายาอิเลโอตาปัสสัมปันนาสุขสัมมาตินาสันโตภูริสาโลเกเทวะธรรมาทาวุจจเรสันติปะขะอาปัตตานาสันติปะตาอาวันจานามาตาปิตาจานิกันตาชาตาเวตาปฏิกามา248อติอุณวิชัยโยธัมโมโลเกอนุตตโรสัพพสัตตาหิตาทายาตังตงตัณหาหิเตวัติปาลิวัฏเทระทะตันเตอามนุเสหิปาวะเกภายาเกนะเกวิเสภูเตอากาลมาลานินาจัสสัพพสัมมา248สัพพะสัมมานาลานามุตโตปัฏฐาเปตัวกามาลาดิตันตาเสวะอนุภาเวนะโหตุเทโวสุขิสัทธาสุทธาสีรังสัมมาทายาธัมมังตังจาเลตาเสวะอนุภาเวนะลิขิตลักขิตังกินจิตตังปูชังทาลานังวัจจานังขาลุงภาเลสันเทสานังสุตตัวตัสสะอายุปวัตติติสักกตัวโพตาลาตานาโอสาตังอุตมะวาลังอิทันเทวามนุสานาโพธาเตเสนาโสตินานาสันตุปะทาวาสะเปตุขาวุปัสสะเมตุเตสักกตัวธรรมาลาตานังโอสาตังอุตมังวาลังอิรังอุปัสสะมานันธรรมเตเสนาโสตินานาสันตุปะทาวาสะเพพยาวุปัสสะเมตุเตสักกตัวสังฆาลาตานังอินอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเสนาโสตินานาสันตุปัทวาสัพเพอุปัสสะเมตุเตเพสัสสันเทวามนุสานังคาปุกังกิติกังสานังอัมทิลังนาวัจเจวะสัพพพายาติวินาสันตุเอกาทาวิจติอุปปัญจสัพพสัตตาหิตังเทวัตยาวะทุกขาวินาสันตุจิวิตานังทะทันตุอายุวันนาสุขังภาลังชีวิตานานุภาเวนะโหตุเทวสุขีสัทธาชีวิตานันทาโอสัทังอุตมังวาลังสารีลังทุกขังเนเสติเพสัพสังตัสสะมะกาเลยานะกาลยานังนิจจยังปุญญาณิปาราโรกัสสมิปฏิทาโหติปานินังอิมินาชีวิตาเนนะตุมะกังสัตติทิขายุกาสัทธาโหตุสุขิตาโหตุสัพพทาโยโสสัทธาติสักกัจจังศีลวันเตสุตาติสุนานันทานังวาลังหัตตวาชีวิตานังมะอาภาลังเอวังมะอิติกาเอสา
ญาสัมปตันตัสสมาธิ ทีราปสันสันติปันติตากาตาปุญญาตันติอติอุณหัสสวิชัยโยนิติโตสุโขพุทธานังอุปาโทมาเทสนาสุขาสังฆาสะสามัคคีสามัคคานันตโพสุโขคติโยเสตุสานิตัสสานิเยโคตปติวิสาจาลานาสัพพโนโสเสโทเทวมนุสเสธิวัตปติอาทิจโจลติมาภาติจันติมาสันนัตโทติชัยอโนอัฏฐสัพพมโหรตังพุทโธตปฏิเตสัสสะอโรคยาปรมาราภาสันตุถีปรมังทานังวิสาสาปรมายานังปรมาสุขังพุทโธมังคาลสัมพุทโธสัมพุทโธติปาทุตามโมพุตตามังคาลามาคัมมาอะทุกขปามุญจาเรธัมโมมังคาลาสัมพุทโธคัมมิโลทุตาโสอนุตตมะมังคาลามาคัมมาสัพพะสังโฆมังกาลาสัมพุทโธดากินายโยอนุตตโรสังฆมังกาลามาคัมมาสัพพะโลกาปะมุญจาเรหน้า60ละวัดเย็นนอนอันนามยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพพาการเจพุทธานาสตินายังกโรมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะ35ธรรมะเย็นตังโคปานาภาคาวันตังเอวังกัลยานุกิตติสัตโตอาคุคาโตอิติปิโสภะคะวะลาสัมมาสัมพุทโธวิสัจจารณะสัพพะโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารติเทวามนุสานาพุทโธภะคะวะเตหันมยังพุทธาภิกขิติงกโลมาเสพุทธวาลาตาวาลาตาทิคุณาทิโยโตสุทาติยานาลุนานิสมาคาตาโตโพเตสิโยชานาตังกะมาลังวาสุโลวันธามังตามาลานันสิราสาสินินทาพุทโธโยสัพพปานินังสารนังเขมมุตตมังวาธามานุสติทานังวันธามิตังสิเรนะพุทธัสสะสมิตาโสวะพุทโธเมสามิกิสาโลพุทโธทุกขัสสะคาตาจาวิทาตาจาหิตัสสะเมสานิยาเทมิสาริรังชีวิตาจิตังวันตันโตอาจาริสามิพุทธาเสวะสุโพธิตังนาทิเมสารนังอัญญาพุทโธเมสารนังวะลามเอเตนะสัจจวัชเชนะวัตยังสาธุสาสะเนพุทธังเมวันธรรมาเนนะยังปุญญาปัจจุตังอิทังสัพเพติอันตรายามิมหิสุตาตเตตัสสะกายนวจายวจิตัสสะวะพุเตกุกัมมะกะกะตังมยายังกันันตัวดยันตังการันตะเรสังไวตุงอพุเตอันนมยังธรรมานุสติยังกโลมาเสปะโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานายิโกปัจจตังเวหิตาโพวิญโยหิติหันนมยังธรรมาภิกขิติงกโลมาเส
ตตาภิกขุนโยภวเสนะเสโยโยมาคาปาปะริยติวิโมคาเพโทธัมโมกุโรกัปปตนาตตาทาริตาดิวันธรรมะตมะรังวลตามะมิตาม ปปานินาสารนังเขมะมุตตะมาทุติยานุสติทานังวันตามิตังสิเลนะธรรมาสาสมิตาโสวาธรรมโมเมสามิกิสาโลธรรมโมทุกขาสกาตาจวิตาตาใจตาสเมอนิยาเตมิสาริรังชีวิตังจิตังวันทานโตหันจริสามิธรรมเสวสุธรรมตังนาติเมสารนังอัญญันธรรมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตุสาสเนธัมมาเมวันธรรมเนนะยังปุญยาปัสสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายามิมหิสุตาตเปสัสสะโมกายนวาจายวาจิตสาวาธัมเมกุกธรรมยายังธัมโมปฏิการนันตัวตยันตังการันตเดสังไวตุงวานัมเมนันนวยังสังขานุสตินยังกะโลมาเสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโฆสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทางยะตาลิปุริสายุคานิอาตาปุริสบุคาลาเอภะคะวะโตสาวกสังโฆนายโยปาหุนายโยทักขินายโยสาริการณิโยอนุตตรปุญญาเกตังโลสัสติหันนบยังสังฆาภิกิติงกะโลมาเสสุปฏิปาทิคุณาทิโยโตโยธาติโตอริยบุคลาสังฆเสโตศีลาทิธรรมปวาราสยกายจิตโตวันธรรมะตมริยานาคานาสุสุตามสังโฆโยสัพพานินาสารนังเขมะมุตตะมังตติยานุสติทานังวันธามิตังสิเลนะสังฆาสังสมิทาโสวาสังโฆเมสามิกิสาโลสังโฆทุกขาสักขาตาจวิทาตาใจตาสเมสังฆาสันนิยาเตมิสาริรังชีวิตังจิตังปันทันโตหันจริสามิสังฆาโสปฏิปันนตัมนาติเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตุสาสเนเมวันธรรมาเนนะยังปุญญาปัสสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายามิเอสัสสะกายนวาจายวาจิตัสสะวาสังเขกุกัมมาปะกตามยายังสังโฆปฏิการหันตัวทยันตามดารันตะเลสังไวตุงวสังเขนั่งพระเทียบ สังฆาทิเสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ โฆสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทางยะตาลิปุริสายุคานิอาตาปุริสบุคคลาเอภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อันนวายาทิปัจเวคณาปทังนามาเสอาชามายาปัจเวคิตาวายันจิวาราปริโภตามตายาวะเทวาสิตาสาปฏิฆาตายากุณาสาปฏิฆาตายาทางสมกาสาวตตาปัสสิริสัพพสัมปัสสนาปฏิฆาตายายาวะเทวาอิริโกปินาปฏิสัตนาทังอาชมายาปัจเวคิตวาโยปินาปโตปาริพุโตยาวะเทวาทวายานมาตายานมาธนายานวิภูสนายายาวะเทวาอิมาสกายาสาอิติยายาปนายาวิสุปารติยาธรรมจริยานุกายาอิติปุรานันจเวทนาปฏิยังกามินาวันจเวทนานุปาเทสามิยาตลาจามิภวิสติอนวัจตาจะภาสวิหาโลจติอาชมยาปัจเวคิตวายังเสนาสนะปริพุตามตังยาวะเทวาสิตาสาปฏิฆาตายาอุณาสาปฏิฆาตายาทางสมกสาวตตาปัสสิริสัพพสัมปัสสนาปฏิฆาตายา อุตุปาลิสยวิโนตนาปฏิสัลลานารามาทังอาชมยาปัจเวคิตวายโยปัจจยเปสัปาลิโพโตโสยาวะเทวะอุปานานาวยาตาธิกานาเวทนานาคาตายาอาภยาปัสสะปรมาตายาติอันนพยาปินาปัจเวคณาปทังนามาเสสาราธรรมโมหิมาหิสาลังอนาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมหิมาหิพยาทิ้งอนาติโตเรามีความเจ็บเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไปไม่ได้มรณะธรรมโมมหิมรณะอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพปิเม
มีข้ามพอสอเชิญแม่เชิญพ่อร่วมก่อสร้างบารมีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีนี้ขอเชิญน้องพี่มาสร้างความดีร่วมกันชาวพุทธที่ดีไม่มีงมงายด้วยการขวนขวายริเริ่มในสิ่งสร้างสรรค์เบิกฟ้าปีใหม่ให้สุขสดใสทุกวันเชิญมาพบกันเพื่อร่วมสร้างสรรค์ความดีทุกใดที่มีในใจของเราความโศกความเศร้าที่คอยเผาใจนานปีจงมาลายหายสูญด้วยคุณพระชินสีอีกทั้งทุกโศกโรคภัยที่มีอย่าได้ราวีตลอดปีและตลอดไปสวดมนต์ข้ามปีสร้างบารมีข้ามพศอย่าได้รีรอมาเสริมต่อสร้างสุขทางใจสมเป็นชาวพุทธบริสุทธิ์สะอาดสดใสเชิญพากันไปไหว้พระสวดมนต์ข้ามปีใจของเราความโศกความเศร้าที่คอยเผาใจนานปีจงมาลายหายสูญด้วยคุณพระชินสีอีกทั้งทุกโศกโรคภัยที่มีอย่าได้ราวีตลอดปีและตลอดไปสวดมนต์ข้ามปีสร้างบารมีข้ามพศอย่าได้รีรอมาเสริมต่อสร้างสุขทางใจกล้องไหนเนี่ยกล้องนี้เนาะ ฮะก็สวัสดีทุกท่านนะครับนะที่อยู่บริเวณบ้านฝายหินแล้วก็ออนไลน์ผ่าน Facebook ของวัดฝายหินรวมไปถึงช่อง YouTube ของวัดฝายหินนะฮะก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยนะฮะในวันนี้ที่วัดฝายหินของเราก็จะมีการสวดมนต์ข้ามปีจริงๆมันมีทุกวัดนะฮะต้องบอกก่อนว่ามีทุกวัดก็ขออนุญาตใครอยู่ใกล้วัดไหนก็ไปวัดนั้นนะแต่ส่วนที่วัดฝายหินเนี่ยนะครับในค่ำคืนนี้ก็จะพิเศษหน่อยตรงที่ว่าเดี๋ยวเราจะมีการเสวนาธรรมนะฮะก็ไม่อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับข้อศีลนะฮะเพราะว่าจะมีการฉายภาพยนตร์นะเรื่องลูซี่นะฮะคือเรื่องลูซี่เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของเดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะฮะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวหลวงพี่โอปอนะฮะกับท่านศรีคเนศเนี่ยก็จะมาพูดคุยในส่วนของหนังเรื่องนี้ว่าดูแล้วได้อะไร
นะฮะเพราะว่ามันเป็นหนังฝรั่งที่ตีเข้ามาในส่วนหมวดหมู่ของธรรมะได้เป็นอย่างดีนะฮะแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นการเรียกว่าดูหนังโฆษณาสนุกตลกนะฮะแล้วก็จะให้ดูว่าเมื่อดูแล้วจะเกิดในส่วนของปัญญานะฮะอย่างไรเพราะฉะนั้นในส่วนของสิกขาสามนะฮะศีลสมาธิปัญญาที่จะเกิดขึ้นเนี่ยฮะในค่ำคืนนี้นะมันจะอยู่ในพาร์ทของวัดฝ่ายหินทั้งหมดก็เลยต้องบอกว่าเดี๋ยวขอเชิญชวนนะครับไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาหรือว่าชาวบ้านทั้งหมดทั้งมวลหลังจากนั้นก็จะมีในช่วงของพิธีอโหสิกรรมก็ต้องบอกว่าเป็นประจำทุกปีปกติแล้วจะไม่ทำนะฮะจะไม่ทำในช่วงที่นอกฤดูของงานพระพุทธศาสนาแต่เนื่องจากว่าวันนี้คือ31ธันวาคมนะฮะสิ้นปีแล้วนะครับโดยปกติแล้วพระอาจารย์ภัสกรภูริวัฒโนอดีตผู้อำนวยการธรรมสถานมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยซึ่งเป็นต้นตำรับในการทำอโหสิกรรมนะฮะท่านก็ได้ปรารภไปเสมอที่ยุวพุทธิกสมาคมนะของทุกๆปีว่าการทำอโหสิกรรมเนี้ยก็คือเป็นการเคลียร์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยให้กับญาติโยมเพื่อที่จะเริ่มต้นปีใหม่ก็จะเคลียร์ใจกันใหม่นะจริงๆจะทำทุกๆขึ้น15ค่ำของทุกๆเดือนนะครับแต่วันนี้นะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นแรม13นะฮะแรม13ค่ำก็ไม่เป็นไรนะขออภัยขึ้น13ค่ำก็ยังถือว่ายังใช้การตรงนี้ได้แต่วันนี้ต้องบอกว่าอย่างที่ผมได้บอกไว้ใน Facebook ด้วยแล้วก็ได้บอกเอาไว้ล่วงหน้าแล้วว่าวันนี้จะทำอโหสิกรรมให้กับคนตายนะฮะคนตายในที่นี้เนี่ยนะฮะนั่นหมายถึงว่าหลายๆท่านก็สงสัยก็ถามกันเข้ามาว่าเอ๊ะทำอโหสิกรรมให้กับคนตายคือยังไงคือเราท่านเนี่ยเมื่อทำอโหสิกรรมแล้วก็คือได้บุญไปแล้วล่ะนะตรงนี้เป็นการขอโทษขอโพยกันไปเดี๋ยวก่อนนะอโหสิกรรมกับตัดกรรมไม่เหมือนกันนะฮะคำว่าตัดกรรมหรือว่าอะไรเกี่ยวกับเหมือนกับทำให้กรรมทั้งหมดทั้งมวลมันหายไปทำไม่ได้นะฮะไม่มีในพระพุทธศาสนาไม่มีในพระไตรปิฎกเพราะฉะนั้นในเรื่องตัดกรรมเป็นไปไม่ได้เลยแต่ในเรื่องของอโหสิกรรมนี้นะมีในเรียกว่ามีพระบรมพุทธานุญาตอยู่แล้วนะในครั้งที่พระสาวกนะฮะต้องบอกว่าเดินชนนะฮะเดินชนสาวกของท่านนะฮะแล้วก็บอกว่าช่วงเช้านะฮะช่วงเช้าเนี่ยนะพระกัสสปะนะได้เดินชนนะตรงเนี้ยปรากฏว่าพระพุทธเจ้าก็เลยเรียกถามนะท่านก็บอกว่าท่านไม่ได้คิดอะไรแล้วก็ไม่ได้เดินชนด้วยจนกระทั่งสอบถามพระภิกษุรูปนั้นถือได้ว่าก็เป็นการตู่ขึ้นมานะฮะดังนั้นพระพุทธเจ้าท่านก็เลยบอกว่าถ้าตู่ขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะผิดนะฮะมันจะเป็นมุสานะครับท่านก็เลยขอโอโหสินะฮะกับท่านกัสสปะจนกระทั่งท้ายที่สุดแล้วนะฮะท่านก็ให้โอโหสิพระพุทธเจ้าจึงบอกว่ากรรมเนี้ยจึงกลายเป็นอโหสิกันไปนะฮะก็ไม่ต้องเรียกว่าไม่ต้องมาติดกรรมซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นในช่วงของโอโหสิกรรมเนี่ยนะฮะมันเป็นสิ่งที่นะมีมาตั้งแต่ครั้งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะมีพระบรมพุทธานุญาตเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะครับที่ต้องทำอโหสิกรรมให้กับคนตายเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าท่านลองระลึกถึงในสมัยเด็กๆนะฮะที่ท่านเรียนตั้งแต่อนุบาลขึ้นมาจำความได้จนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยนะฮะมีเพื่อนเราคนไหนบ้างที่เราเคยทะเลาะกับเขาไม่ชอบหน้านะฮะล้มหายตายจากกันไปหรือญาติผู้ใหญ่ที่เคยดูด่าว่าเราเคยอาฆาตแค้นพยาบาทอะไรต่างๆนานาเนี่ยเคยมีไหมเชื่อมั่นว่ามีทุกคนแล้วก็ไม่ชอบด้วยไม่ชอบหน้าด้วยนะฮะแต่บัดเนี้ยเขาได้ตายไปแล้วนะฮะดังนั้นในวันนี้นะครับแม้กระทั่งหมูหมากาไก่ได้หมดนะฮะเราระลึกถึงเขานะฮะแล้วก็ขอโอโหสิดังนั้นที่คุณผู้ฟังทางบ้านด้วยแล้วก็ที่จะเข้ามาในส่วนของพิธีโอโหสิกรรมในวันนี้จึงเปิดโอกาสให้เขียนรายชื่อนะฮะทุกท่านนะครับที่เราพอจะจำได้นะว่าใครเป็นใครจะขอโอโหสิอะไรยังไงเดี๋ยววันนี้นะฮะก็จะทำการโอโหสิทั้งหมดทั้งมวลเป็นการเคลียร์ย้อนหลังกันไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะฮะช่วงเวลา4 ทุ่มนะครับก็จะทำพิธีโอโหสิกรรมก็จะใช้เวลาประมาณ40 ถึง 45 นาที
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะเข้าสู่ช่วงเวลาสวดมนต์ข้ามปีวันนี้เดี๋ยวจะมีการแจกโป่งขามนะฮะแต่ว่าต้องมีจำนวนจำกัดนะฮะเพราะว่าโป่งขามเนี่ยนะเป็นโป่งขามที่อธิษฐานจิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็มีน้อยฮะแต่หลังจากนั้นเมื่อเสร็จพิธีทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็จะมีการเดี๋ยวถ้าเลี้ยงทันนะฮะจุดผางประทีปนะเพื่อทำการเคารพนะครับแต่พระพันปีนะที่เรียกว่าท่านได้ทำคุณูปการไว้มากมายให้กับประชาชาวไทยนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็ให้รับของที่ระลึกนะจากท่านเจ้าอาวาสก็คือท่านพระครูสมุวิศวัตรวรกิโจนะครับของท่านเจ้าอาวาสวัดสายหินนะครับวันนี้ก็ท่านจะมอบเหรียญหลวงปู่บุญมานะฮะต้องบอกว่าหลวงปู่บุญมาที่เป็นพระอาจารย์ของศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นนะครับก็ถือได้ว่าอันเนี้ยค่อนข้างจะใช้คำว่าเหนียวก็กระไรอยู่เดี๋ยวไปลองกันนะเอาว่ามีเอาไว้นะเป็นกำลังใจก็พอนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะต้องบอกก่อนว่าก็ต้องรอคณะพระภิกษุสงฆ์ของวัดฝายหินในวันนี้ใน Facebook ด้วยนะเดี๋ยวจะในส่วนของวัดฝายหินเนี่ยไลฟ์แล้วนะฮะทางบ้าน FM 104.5 MHz ก็ไลฟ์แล้วนะฮะก็ขอแสดงความยินดีถ้าท่านที่อยู่เขตสารพีเป็นต้นไปที่ไม่เคยได้ยินเสียงนี้ต้องบอกว่าเสียงนี้ FM 104.50 ไม่เคยจากวัดฝายหินหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่แต่เพราะตอนนี้เราได้รับอนุญาตจากกสทชนะฮะให้เพิ่มกำลังวัตต์ได้ถึง 1,000 วัตต์นะดังนั้นก็ระยะก็จะไกลมากนะครับอันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับเพราะว่าผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวขอสักครู่หนึ่งสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้รับประทานอาหารถ้ามานะบริเวณนี้นะก็ขอเชิญรับประทานอาหารได้หน้าธรรมสถานมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะฮะแล้วก็เดี๋ยวส่วนเข้าพิธีทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอาจจะต้องให้เขียนชื่อนะฮะเพราะมันต้องมีจับฉลากนะครับวันนี้ท่านใดที่เตรียมของรางวัลเอาไว้นะ100 บาทขึ้นไปก็ร่วมสนุกกันนะครับมาหมู่เราบ้านฝายหินบ้านเหนือบ้านใต้ได้หมดเลยส่วนคณาจารย์ที่อยู่ในมชถ้าท่านอยากจะมาร่วมก็ไม่มีปัญหาเพราะวันนี้ต้องสวดมนต์ข้ามปีก็เลือกเอาฮะระหว่างเลือกเมานะฮะกับเลือกบุญ หลายๆคนก็มักจะเลือกอันแรกก็ไม่มีเราไม่ได้บังคับกันนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดต้องบอกก่อนว่ามีผู้ถามมาฮะว่าแล้วยังไงต่อสำหรับรายชื่อที่เราได้ลิสต์เอาไว้สำหรับบุคคลทั้งหลายแล้วมันจำไม่ได้ทำยังไงอย่างเช่นผมก็เลยยกตัวอย่างไว้อย่างท่านเคยเรียนสมมตินะฮะชั้นป.3/2อย่างเงี้ยท่านก็เขียนชื่อเลยก็ขอโหสิแก่เพื่อนๆที่เคยเรียนร่วมกันชั้นป.3/2โรงเรียนตรงนั้นตรงนี้ว่าไปจบนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนของท่านในหมู่ของท่านนั้นนะฮะมีท่านเท่านั้นในจิตของท่านที่จะรับรู้ดังนั้นนะฮะไม่มีใครรับรู้ไปกว่าท่านเหมือนคำว่ายมบาลนะที่ผมอธิบายคำว่ายมบาลคืออะไรหลายคนก็บอกยมบาลนั้นก็คือโอ้โหเหมือนกับเทพเจ้าแห่งวิญญาณทั้งหมดอย่างที่หลวงตาสิริท่านก็บอกว่ายะมะแปลว่าสองนะฮะบาลแปลว่าอยู่กับที่หมายถึงว่าสองสิ่งที่อยู่ที่สองสิ่งในที่นี้ก็คือกรรมดีกับกรรมชั่วท่านอยู่กับที่นั้นคืออยู่ที่ไหนอยู่ที่จิตดังนั้นยมบาลก็คือจิตของเรานะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเราจะทำกรรมดีหรือกรรมชั่วท่านหลอกใครไม่ได้นะฮะท่านหลอกใครไม่ได้แต่ท่านแม้เพราะท่านหลอกคนอื่นได้แต่ท่านหลอกตัวเองไม่ได้เพราะว่าตัวจิตอยู่กับตัวท่านดังนั้นถึงได้บอกว่าเนี่ยฮะความหมายของคำว่ายมบาลนะครับไม่ใช่พญายมราชนะอันนี้ก็คือยมบาลเลยนะคนละความหมายกันก็ทั้งหมดทั้งมวลนะในที่นี้ก็คือชี้แจงเอาไว้ก่อนนะครับให้ท่านเขียนเอาไว้หน้ากระดาษพอถึงตรงนั้นเสร็จปุ๊บในทางบ้านด้วยนะฮะทางบ้านพอเขียนเสร็จปุ๊บเนี่ยในช่วงทำพิธีโอสิกรรมให้ท่านวางกระดาษตรงนี้ไว้ข้างหน้าพอวางไว้ข้างหน้าเสร็จปุ๊บสำหรับในที่นี้นะฮะในพิธีสำหรับในพิธีเฉพาะในพิธีนะฮะท้ายที่สุดแล้วจะขอรวบรวมกระดาษไว้ตรงนี้นะครับมาไว้ที่ผมส่วนทุกท่านที่อยู่ทางบ้านท่านเก็บไว้ก่อนนะฮะแล้วจากนั้นนะอีกวันหนึ่งนะครับท่านเผาก็ได้แล้วก็อย่าลืมใส่บาตรให้เขานะครับช่วงเช้านะฮะเพราะฉะนั้นตักบาตรตอนเช้าวันขึ้นปีใหม่ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีกับตัวเองนะก็คือเป็นอันเสร็จสมบูรณ์ดังนั้นในเรื่องของการทำบุญ
อย่างที่บอกไว้ฮะหลวงปู่ดูพรหมปัญโยเนี่ยท่านได้บอกว่าการทำบุญเพื่อเขาเรียกว่า1 คูณ 1นะฮะมีโปรโมชั่นการทำบุญ1 คูณ 1ให้กับดวงวิญญาณทั้งหมดทั้งมวลแม้กระทั่งตัวเรานะฮะท่านบอกว่าหลังจากการตายของสรรพสิ่งแล้วเนี่ยวันที่7ของการสูญเสียวันที่7นั้นนะหลวงปู่ดูท่านบอกว่าเป็นวันที่ในส่วนของยมโลกเนี่ยนะยมโลกท่านยังไม่อนุญาตท่านยังไม่เอาเราไปไหนหมายถึงว่าให้โอกาสไปสั่งเสียก่อนดังนั้น7 วันแรกของการสูญเสียดวงวิญญาณนั้นเนี่ยนะฮะท่านจะหาวิธีการในการสื่อความหมายถึงว่าสื่อว่าเฮ้ยอยากจะสั่งเสียอะไรมาในส่วนของอายตนะทั้งหมดทั้งมวลไม่ว่าจะเป็นในฝันมาทางกลิ่นมาทางหูได้ยินบ้างทั้งหมดเดี๋ยววันนี้มีภาพที่ทหารไทยถูกอะไรนะเขาบอกว่าถูกเขย่าเต็นท์นะฮะเดี๋ยวก็มีฉายในนี้ด้วยนะฮะก็จะให้ท่านได้เห็นกันว่าเฮ้ยภาพตรงนี้ที่เขาที่ทหารไทยโดนกัมพูชาทหารกัมพูชาที่ตายไปมาประมาณไหนอะไรยังไงและจากนั้นนะฮะท่านบอกว่าในปรโลกนะฮะท่านยังไม่นำเอาไปนะฮะเพราะฉะนั้นในเมื่อยังไม่นำเอาไปเนี่ยท่านยังให้โอกาสหลังจากนั้นวันเมื่อทำบุญถึงพร้อมนะในวันที่7ถ้าทำบุญของดวงวิญญาณนั้นถึงพร้อมเนี่ยไปทันทีนะก็คือไปสุคติภูมิทันทีต่อมาครั้งที่2ก็คือครบ50 วันต้องครบ50 วันเป๊ะนะฮะครบ50 วันปุ๊บเนี่ยวันนั้นน่ะทำบุญให้เช่นกันฮะท่านบอกว่าในช่วงเวลานี้ดวงวิญญาณจะถูกนำพาไปเขาเรียกว่าศาลาพันห้องณศาลาพันห้องตรงนี้เป็นจุดพักครึ่งทางของการไปสู่ปรโลกนะดังนั้นศาลาพันห้องตรงนี้ถ้าท่านทำบุญซึ่งเป็นญาตินะทำบุญนะตรงนี้เมื่อบุญถึงพร้อมดวงวิญญาณนั้นก็สู่สุคติภูมิต่อมาท่านก็เลยบอกว่าหลังจากนั้นจะเป็นการเดินทางต่อจากศาลาพันห้องไปถึงปรโลกก็คือยมโลกแล้วนะในส่วนตรงนี้ในยมโลกนั้นเนี่ยท่านท้าวพญายมราชตอนนี้คราวนี้แหละถึงสุวรรณกับสุวรรณแล้วคราวนี้ในช่วงวันที่100จะเป็นวันที่ถึงทันทีท่านบอกว่าไม่ต้องรอช่างบุญและช่างกรรมณตรงนี้นะฮะนิรบาลเนี่ยจะพูดถ้าเราทำบุญถึงพร้อมปุ๊บเนี่ยนะวันที่100ดวงวิญญาณขึ้นทันทีเขาเรียกสุปฏิภูมินะแล้วคราวนี้จะมีคำถามว่าเอ้าแล้วถ้าอย่างเงี้ยแล้วเลย100 วันแล้วทำยังไงก็จะมีทุกๆขึ้น15 ค่ำอันนี้หลวงปู่ดูท่านบอกเอาไว้นะฮะทุกๆวันขึ้น15 ค่ำนะฮะถ้าเราทำบุญใส่บาตรเนี่ยเขาเรียกว่า1 แถม 1ที่ผมพูดเนี่ยคือ1 คูณ 1ทั้งนั้นบุญกับตัวเรานะฮะณตรงนั้นเนี่ยฮะถ้าบุญถึงพร้อมนะตรงนั้นดวงวิญญาณก็จะสู่สุคติภูมิได้เช่นกันเพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้ถึงได้บอกว่าเวลาทำอโหสิกรรมผมจะเลือกเอา15 ค่ำนะฮะเหมือนที่หลวงพี่พัฒนาบอกมึงต้องเอาขึ้น15 ค่ำเท่านั้นนะฮะนั่นคือเป็นเหมือนช่วงของกำลังนะในการที่จะส่งดวงวิญญาณทั้งหมดทั้งมวลนะไปสู่สุคติภูมิก็เดี๋ยวถ้ายังไงจะขอเมตตาเขียนเอาไว้นะฮะเขียนเอาไว้ว่าเราจะให้อโหสิใครบ้างเราเคยโกรธเคยเขียนชื่อไว้นะแล้วเดี๋ยวช่วงประมาณ4 ทุ่มเราก็จะเริ่มพิธีกันแล้วหลังจากนั้นจะเป็นการสวดอิติปิโส108นะฮะจนข้ามวันเลยนะครับอันนี้ก็เลยแจ้งให้ทราบนะฮะตอนนี้หนังพร้อมแล้วเนาะนะฮะถ้าพร้อมแล้วลูซี่ใช่ไหมหนังเรื่องลูซี่นะครับขอเปลี่ยนเป็นหนังไทยฮะน้องแดงมันอยู่ในโฟลเดอร์นั้นที่เขียนว่าหนังจะตัวสุดท้ายฮะนั่นแหละดับเบิลคลิกตึ๊ดจะคุยด้วยก็ได้หรอพี่แต่ไม่เคยดูนะไม่เคยดูต้องมาดูฮะครับผมตอนนี้เป็นการเสียงไม่มาใช่ไหมเป็นหนังไทยนะฮะอยากให้หยุดก็หยุดไม่ได้เลยท่าน
ขี้อ่ะ ขี้นกเฮ้ยเขาว่าขี้นกตกใส่หัวเนี่ยโชคดีนะ โชคดีพ่อมึงเกิดยุคไหนเนี่ยมึงสกปรกอ้าวพวกมึงดูแลหลวงพี่ดีเปล่าวะส่งของขึ้นรถเลยหลวงพี่เอาของมาณแหล่งนี้ที่พักจิต ณแหล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่ ณแหล่งนี้เรามีสุขกว่าที่ใด ณแหล่งนี้สายทางใจไหลสู่เราท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ปีแล้วปีเล่าปีเก่าปีใหม่ งานวิกงานวัดบ้านนอกในกรุงบ้านทุ่งแดนไกลมาพบและสัมผัสกับอภิมหาธรรมะที่ทุกคนรอเชิญท่านฟังผลงานเพลงแรกช้ำรักหลังกุฏิครับตาสม บุคคลกระทำความเคารพแก่ผู้ที่ควรเคารพสักการะแก่ผู้ที่ควรสักการะนับถือผู้ที่ควรนับถือและบูชาผู้ที่ควรบูชา ไอ้ขอโทษครับหลวงพี่มือมันไปโดนครับไม่ได้ตั้งใจครับขอโทษครับไม่ได้ตั้งใจครับจะเก็บแค่โอ้ยอ้าวมีเสียงลายใครมันจะกลับแบบนี้ไม่มีเสียงวะฮะลายใคร ตาสมโทรศัพท์อาตมาเองเรื่องนี้แหละไอ้ทำไรอ่ะกูนอนฟังเพลงอ่ะฟังเพลงเลยเปิดลำโพงวะมึงเสือกเฮียอะไรอ่ะกูอยากฟังแบบเนี้ยมีอะไรก็ว่ามาตาสูมีเรื่องฮะไหนตาสูเพลงอยู่ไหนก็ไอ้พวกนี้ไงพวกนี้เนี่ยนะนะโมพุทธายะพัทธะนะมะพัทธะแตนมาต่อมาพัทธะมาแตนต่อแตนกันไหนว่าต่อไหนว่าแตนดูนี่แม่งเลอะเทอะชิบหายเลยอ้าวไอ้สัตว์ด่าตากูเหรอใจเย็นตอนคาถากูอาจจะผิดไปแค่2 คำแต่พวกมึงก็ดูถูกกูเกินไปได้ถ้ามึงจะเล่นกับกูอย่างนี้ก็ได้กูจะใช้คาถาผี7 บัดช้าตาสูเจ้าถึงตายเลยเหรอไม่มีทางเลือกแล้วมันหนักแล้วไปกันดีกว่าพวกเราเฮ้ยมึงอย่าไปไหนมึงไม่ให้กูตบทีเลยกูยิงตาหลุดเลยมาดิเสียงะฆังหลวงพี่ช่วยชีวิตพวกมึงไว้ต๊อดอย่าอยู่ให้มันยิงลูกตาหลุดเลยนี่กูแค่ใช้คาถาสะกดมันไว้ชั่วคราวเท่านั้นเองลุงเนี่ยโคตรกระโหลกกระลาเลยเรื่องใช่ไหมอาตมามีเรื่องจะบอกน้องสาวอาตมานิมนต์ไปงานแต่งงานที่ญี่ปุ่นโอ้โหพี่ออมนิมนต์ไปงานแต่งที่ญี่ปุ่นเลยเหรอลุงพี่ไก่ก็ไก่ค่าตั๋วแพงน่าดูน้องสาวอาตมาเป็นคนจัดการเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลยจริงดิหลวงพี่ครับหลวงพี่ไปคนเดียวจริงเหรอครับพี่ออมคงขึ้นงานแต่งควรมีคนไปดูแลนะครับพี่นี่มึงรู้จักน้องสาวของพี่ด้วยเหรอไอ้ตอนไม่รู้จักหลวงพี่เล่าให้ฟังบ่อยๆว่ามึง2 คนอยากไปเที่ยวนี่ตาส่ง
เกิดถ้าหลวงพี่เนี่ยหิวข้าวขึ้นมา ใครจะเป็นคนหาข้าวหลวงพี่ฉัน กูว่ามึงสองคนอยากไปเที่ยว เกิดหลวงพี่ไม่สบายขึ้นมา ใครจะเป็นคนดูแล กูว่ามึงสองคนอยากไปเที่ยว อย่าเยอะนะตาที่ตาโดดงานศพไปร้องเก๋หน้าปากซอยผมยังไม่บอกหลวงพี่เลยนะ หลวงพี่ให้มันสองคนไปด้วยไม่เป็นไรตาส่งอาตมาไปเองได้อีกอย่างอาตมาก็ไม่รู้ด้วยว่าทางนั้นเขาจะส่งตัวขึ้นมาให้กี่ใบ 4 ใบ รู้ได้ไงตอน เนี่ยผมคุยกับพี่ออมแล้วตั๋วไปกลับเรียบร้อย 4 ใบเลยนะครับหลวงพี่พ่อครับแม่ครับออมจะเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วพ่อกับแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ออมตื่นเร็วสายแล้วมาเร็วมานี่แม่ทำไข่พะโล้ที่พี่ชอบแล้วไข่ลูกเขยที่ออมชอบด้วยเดี๋ยววันนี้พี่ได้ไปส่งนะโอ้หมดแล้วเนี่ยหมดแล้วทำอะไรอ๋อ ก็ลูกแบบมันติดอยู่ข้างบนอ่ะ เดี๋ยวพี่จัดการให้มาเร็วออมสายแล้ววิพี่เต้เร็วจะสายแล้ว นี่คุณรีบอยู่เนี่ย เร็วพี่เต้เร็ว ต่อไปนี้จะไม่สายแล้วนะพี่จะไปส่งออมทุกวันเลย ทำรายงานอยู่เหรอออมให้พี่ช่วยไหม โตขึ้นหนูอยากมีแฟนแบบพี่เป้โตขึ้นหนูอยากมีแฟนแบบพี่เป้โตขึ้นหนูอยากมีแฟนแบบพี่เป้ เป้จะไปดูว่าผู้ชายที่น้องเลือกจะดูแลน้องได้ตลอดรอดฝั่งไหมพ่อกับแม่สบายใจได้ครับนี่เหรอ ว่าไงส่งว่าไงพี่ส่ง ฝากดูแลวัดด้วยพวกกูจะไปทำภารกิจกัน กูรู้พวกมึงจะไปเที่ยว อาตมาไม่เกี่ยวอาตมาไปงานแต่งมึงคิดถูกแล้วไป ตื่นเต้นจังเลยหลวงพี่มาญี่ปุ่น ประสงค์เป็นไงไหวไหม เหมาเครื่องบินครับหลวงพี่หลวงพี่ไหวไหม อาตมายังไหวอยู่ ไอ้อื่นมึงแต่งตัวเฮี้ยอะไรมึงเนี่ยเขามาสนามบินกันโอ้โหกูนึกว่ามาซ่อมท่อ เฮ้ยมันเป็นสไตล์เว้ยมึงไม่เข้าใจหรอกคนมีสไตล์อ่ะวันๆอยู่แต่กับวัดไงโง่ อ้าวไอ้สัตว์พูดอย่างนี้ตัวกูเปล่าหน้าหนามบินเลย เอาไปเลย มือของตัวนี้ทะเลาะกันได้ทุกเรื่องนะ มาที่นี่ทำตัวดีๆหน่อยอย่าให้หลวงพี่ขายหน้าเฮ้ยพวกเด็กวัดเอ้ย เฮ้ยเด็กวันแล้วไงวะฮะไอ้ส่งมึงเอาไงกูฮะมึงจะเอากูเหรอฮะมึงจะเอากูเหรอ ผมพี่เห็นเขาบอกว่าจะมีคนมารับไม่ใช่เหรอเห็นเขาว่าอย่างนั้นนะ ที่นี่อากาศหนาวนะครับหลวงพี่หลวงพี่ใส่รองเท้าแตะ ไหวเหรอไม่ต้องห่วงอาตส่งอาตมาบอกให้ต๊อดเตรียมเอาไว้แล้ว โอ้โหอย่างเฟี้ยวเลยหลวงพี่กูเนี่ยมันเซลล์พอดีตอนอยากได้มานานแล้ว จะดีเหรอต๊อด หลวงพี่ไม่มีสินข้อไหนก็ห้ามพระใส่รองเท้าเฟี้ยวหรอกใช่ไหมทรง ปานาปานูห้ามฆ่างูฆ่ากิ้งก่าปลาช่อนตัวเท่าขาโผล่หัวมาไปแกงต้มยำ ตาส่ง ไม่เห็นมีใครมารับเลยครับหลวงพี่
ถ้าตาส่งทำงานเก่งมันเปลี่ยนเรื่องนะตาส่งอาจจะรวยไปแล้วก็ได้ ครับ ใกล้ไปตาส่งใกล้ไปน้องสาวอาตมาบอกว่าออกมาได้ให้รอด้านหน้าเดี๋ยวจะมีคนมารับ เฮ้ยหลวงพี่หลงผีเป๋มันมารับไผ่ ก็ต้นนะครับ อันนี้หลงผีเป๋ใช่ไหมครับเป้ก็ต้นครับหลงผีเป๋ ใช่อาตมาเอง ผมชื่อชินนะครับอ๋อมูให้มารับหลงผีเป๋ครับ แล้วที่โยมแต่งตัวแบบนี้นี่คือโยมเป็นโอ้ ใช่ครับ ผมเป็นพระเหมือนกับหลวงพี่อะครับ ท่านชิน โอ้โหนี่พระญี่ปุ่นใช่ไหมเนี่ยน้องสาวหลวงพี่ที่รอบคอบเนาะรู้ว่าหลวงพี่เป็นพระก็เลยเอาพระมารับพระ แจ๋วเลย พูดไทยได้ด้วย กูจะได้ไม่ต้องงงนะ ตกลงจะไปกันได้ยังเนี่ยโยมจริงว่าอาตมาโยมเฮ้ยพี่อะฮะ เฮ้ยลูกพี่เอาไงนี่ก็ส่งลูกพี่เคยไปขับรถให้พระนั่งวันนี้พระขับรถให้นั่งแปลกนะครับหลวงพี่อาตมาก็เพิ่งเคยเหมือนกัน แต่ผมว่าก็ดีนะหลวงพี่ ผ่านการบวชมาแล้ว ควบคุมสติมาแล้วผมว่าปลอดภัยชัวร์คำพูดภาษาอะไรวะ ก็ต้องครับประเด็นคงเจ๊งให้เป็นกันหน่อยครับ ยิ้มเฮียอะไรอะมันเป็นคำทักทายนะครับ ยิ้มเฮียอะไรเฮ้ย เขาทักทาย นี่มันเพลนแล้วอะเดี๋ยวจะเลยเที่ยงพี่ไม่ได้ฉันข้าวเลยอะ หลวงพี่เชนไปกินข้าวได้ไหม เฮ้ย กินข้าวใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะแวะข้างในอยู่ครับเฮ้ย ท่านชินที่นี่ไหนเนี่ย ที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับวันนี้ผมเห็นว่าเราผ่านมาทางนี้ก็เลยจะพากินข้าวสักหน่อย โอ้แล้วตึกไปไหนหมดครับเนี่ย ที่นี่ไม่มีหรอกนะครับ คือที่เราไปเนี่ยไม่ใช่โตเกียวนะครับ โอ้โหเสียดายแย่เลยเซ็งเลยท่านชิน บทเฮียของนักหนาเนี่ยพระไม่ได้ฉันเพลงกันพอดีเป็นไงดูเป็นห่วงใช่ไหมชอบไปแด้สาธุงั้นเจอทางนี้แหละครับ ห่วงพี่คนเดียวผัว เฮ้ยอะไรก็สงสัยอันนี้ผมฝากให้แล้วนะครับ ก็ฝากอาหารได้เลยนะครับเดี๋ยวผมกลับมา ท่านชินฝากซื้อของหน่อยสิ โอ้ไปได้เลยเดี๋ยวผมจัดการให้เลย เขียวมากเลยขอบคุณนะท่านชินของอะไรปะของสะสมกูอะมึงไม่ต้องเสือก ดูที่มีอะไรกินบ้างเอาไอ้นี่แล้วกัน
北条氏将軍秘書かしこまりましたเมนูเด็ดแน่แน่เร็วๆนะพาหิวเอ้ยเชี่ยมันทำอะไรวะอุ้ยมีคารวะปลาด้วยว่ะแม่งไม่ไหว้ผักไปด้วยเลยล่ะเอาเฮ้ยเดี๋ยวสักพักเนี่ยผมว่าคงมีลำถวายมือให้กับน้ำจิ้มเชี่ยกูมาช้อนหลวงพี่จะได้แดกไหมเนี่ยหลวงพี่เหลือแค่8 นาทีอ่ะจะทันฉันเพลงไหมเนี่ยไม่เป็นไรอาตมายังไม่หิวแต่น้ำย่อยมารอแล้วเฮ้ยกูไม่ไหวแล้วเรื่องอื่นเนี่ยกูยอมได้แต่เรื่องให้พระฉันเพลงไม่ทันเนี่ยกูยอมไม่ได้อย่างนี้แม่งมาเอามวยไทยเข้าข่มแซกโอเคกลัวมีดหรือตะทรงโอ้ยเหี้ยชักมานี่เงาวับปิดกระจกเลยต่อยไปแม่งนิ้วร่วงลงจานแน่อีก3 นาทีเสร็จทันพอดีอดแดก申し訳ございませんでしたอันนี้เรียบร้อยกันแล้วได้ไหมเรียบร้อยดีอันนี้ขอบคุณครับท่านฉันหลังเพลนได้ด้วยเหรอเพลนหมายถึงแดกหลังเที่ยงได้ด้วยเหรอโอ้อยากได้ทั้งวันเลยครับอยากไหมครับโอเคครับถ้าทุกคนเรียบร้อยเดี๋ยวไปขึ้นรถได้เลยนะนี่เราต้องเดินทางกันอีกไกลไหมท่านชินฟุกุชิมะนี่คือไม่ไกลนะครับหลวงพี่ก็ขับรถไปไม่กี่ชั่วโมงครับแต่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับเดี๋ยวผมซิ่งให้เลยไม่ต้องซิ่งก็ได้ค่อยๆขับไปแบบปกตินี่แหละผมล้อเล่นเลยครับหลวงพี่จริงๆผมเป็นคนที่ขับรถค่อนข้างช้านะครับชอบไปชิวๆมากกว่าหลวงพี่รู้ไหมครับว่าจริงๆการมาใช้ชีวิตที่ชนบทดีมากเลยนะครับได้อยู่กับธรรมชาติครับสงบแล้วก็เพื่อนบ้านนะครับนี่ดีมากเลยนะครับน่ารักมากเขาไว้ไม่กินไอ้พวกนี้เพื่อนหรือไม่กินหรือเปล่าแต่ดูไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เนาะいやー、しんちゃん、久しぶりじゃねえかよ。お前ずいぶん変わったな。また会えるなんてよ、思ってもいなかったら。恋しかったぜ。おい、武田、いい加減にしろ。終わったことだ。関わるな。簡単に言ってくれんじゃねえよ。てめえのせいでこんな顔になってよ。部署まで行ってよ。誰が責任取ってくれんだこら。อย่าเสียงดังกันเลยนะใจเย็นกันก่อน何が欲しいんだてめえの玉続けるな
お前たちみたいなチンピラに何ができるんだよ。 ชัดเลย อยู่ไหมพี่ そこウィンガーやれ พวกมึงจะลองดีกับกูใช่ไหมอย่างนี้ต้องเจอคาถาบังตาหลวงพ่อไปพุทธบังตาธรรมบังตาสังฆะบังตาพุทธวะธรรมวะสังฆะวะสัตว์คาถาหลวงพ่อไปได้ผลเว้ยไม่มีใครเห็นกูเฮ้ยสัตว์ไม่เห็นเว้ยกูกลายเป็นอากาศธาตุเฮียเดี๋ยวนี้แม่งเถื่อนสิใส่แว่นสเปคเลย 金ちゃん、お前さ、俺らから逃げられたとでも思った？อะไรลุงไม่เท่าไหร่ไม่อยากรู้เท่าไหร่จะซื้อได้เขาคุยกับเราด้วยอ่ะเอ็นไตแปลว่าอะไรนะเย้หลงยังไงกูขอให้ทุกคนปลอดภัยด้วยเถอะสักเคคาเมตุรุเปกิริสิคาราตะเรกันตริเกวิมานิติเประเทศคาเมตุรุวนาการเนเกอัลหลวงพ่อนี่วะศักดิ์สิทธิ์จริงไม่ใช่เพราะท่านหรอกเป็นเพราะคาถาชุมนุมเทวดาของผมเองลูกพี่ไม่เป็นอะไรนะไม่เป็นไรตาทองเสียงลูกพี่จริงด้วยอ่ะไอ้ตอนอ่ะไอ้ตาลูกพี่ผมว่าหนีเถอะลูกพี่มันมานู้นแล้วจริงๆเขามาหาเรื่องพระชินอาตมาว่าน่าจะไม่เกี่ยวกับพวกเรานะหรืออาจจะเกี่ยวก็ได้เอาไปหมดแล้วเฮ้ยมาด้วยแม่งไปดูพวกใครอยู่นะไปพี่เร็วไปหลบหลังแล้วกันไปอะไรอยู่เนี่ยมันมาทิ้งเรากลางทางเลยเพราะมึงเสียงดังไงแม่งรู้เลยเอา
ชิบหายแล้วโทรศัพท์กระเป๋าตังค์ก็ไม่มี เอาไงดีวะเนี่ยหลวงพี่อาตมาว่าเราควรจะไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านแถวนี้ก่อนหาวัดไหมหลวงพี่ก็ดีนะแล้ววัดอยู่ไหนอ่ะนั่นไงป้ายอาตมาดูจากป้ายแล้วอาตมาว่าวัดน่าจะไปทางนี้ป้ายไม่ได้บอกอย่างนี้นะส้มอาตมาทุดงไปทั่วแล้วถ้าจะส่งไม่เชื่อพระแล้วจะส่งจะเชื่อใครเชื่อพระดีต๊อดอึ้งทางนี้ไปจะไปไหนนี่มันขึ้นเขานะตามมาไปอึ้งต๊อดโอ้iya kau kanไหนอาตมาหลงยัดแค่เสียงระฆังนั่นไงวัดอยู่ตรงนี้เห็นไหมตามมาแม่งระฆังช่วยไปพวกเรามึงไม่เชื่อหลวงพี่ไม่เชื่อใครวะไปส่งพริกลิ้นนี่น่าจะเป็นบ้านหรือเปล่าครับหลวงพี่เฮ้ยไปดิเฮ้ยนี่วัดจริงๆด้วยต้องวัดจริงๆเลยมีพระด้วยถามครับหลวงพี่ช่วยพวกเราด้วยนะพวกเราหลงทางมาท่านที่นี่คือวัดใช่ไหมพวกอาตมาอยากจะขอความช่วยเหลือสักหน่อย宿泊をご希望でしょうかどうぞ中へเห็นไหมวัดจะต้อนรับทุกคนน่ะโดยเฉพาะพระหลวงพี่ขอบคุณมากๆเลยนะว่าแต่มีข้าวไหมหิวข้าวเปล่าเองมีวัดด้วยเกรงใจบ้างเขาจะมาเตรียมอะไรให้มีขนาดนั้นどうぞนอนที่นี่เหรอวะนอนที่นี่เหรอดูปลาตะโกน皆様โยกเหี้ยเขาไล่ถามว่าเอากี่ห้องแล้วมั้งหลวงพี่งั้นนอนด้วยกันแล้วกันนะเกรงใจเขาห้องเดียวครับโคตรหรือพี่วัดญี่ปุ่นเนี่ยเขาดูแลดีจริงๆนะเชื่อกูดินอนวัดดีที่สุดแล้วแต่เอาจริงนะอย่างกับไม่ใช่วัดอะไม่ใช่วัดได้ไงวะนี่วัดเห็นหลวงพี่ที่มาเสิร์ฟเมื่อกี้เนี่ยก็เป็นพระเรื่องญี่ปุ่นกลัวรู้ทุกเรื่องนี่ดูเฮ้ยตาทงนี่รู้เรื่องญี่ปุ่นจริงเหรอนั่นมันวาซาบินะมันเผ็ดนะเผ็ดเหรอก๋วยเตี๋ยวพริกกะเหรี่ยงจิ๋มหลังวัด
กูแดกแม่งปิดร้านไปแล้วแต่มันเผ็ดจริงๆนะเหรอนี่เฮ้ยไอ้สัตว์แม่งโกหกกูท่องยอดชัดๆโอ้ยใหญ่ไปกระสงเฮ้ยกระสงหน้าแดงแล้วเนี่ยหน้ากูแดงหน้าพวกมึงซีดมากกว่ามั้งนี่ดูชุดนี้หมดนี่เลยตามธรรมดาโชว์แบบนี้ใครจะดูเก็บตังค์นะไอ้เหี้ยแม่งโชคดีดูฟรีการส่งอ้าวทำไรกันเสียงดังอ้าวนี่ข้าวมาแล้วเหรอกินข้าวเสร็จก็รีบไปอาบน้ำเลยนะกระทรงเป็นไรอ่ะพี่คิดถึงบ้านสัตว์วาซาบิใช่ไหมอาจารย์สัตว์เอาจมูกขึ้นสมองให้สัตว์มาครบเลยโอ้ยสบายจังเลยเฮ้ยต๊อดของเล่นใหม่กูมึงไปซื้อมาตอนไหนวะก็ฝากท่านชินซื้อไงไอ้เหี้ยนี่มึงฝากท่านชินซื้อเซ็ตทอยนี่นะอะไรวะเซ็ตทอยแล้วบอกว่าช่ำชองญี่ปุ่นเว้ยรู้ใจไงลูกตาหน่อยเฮ้ยเรียกตรงนี้มีลงอ่ะก็ลูกทะเลาะกันมั้งเมื่อลูกทำผิดพ่อก็ทำโทษเป็นธรรมดาลูกทำผิดยังไงพ่อผมก็ไม่เคยทำแบบอย่างนี้ว่าเขาขึ้นดีกว่าพอแล้วมั้งลูกมึงมาสำนึกแล้วยังไงมันก็เป็นลูกมึงไอ้มึงก็ลูกสิวะมาติดไอ้ต๊อดที่นี่เลยไอ้ต๊อดเฮ้ยเกี่ยวกูถูกขอแรงตาไอ้มึงลูกไอ้กูทนไม่ไหวแล้วกระตอมไปแทนสูตรมันทำไมทุกคนมึงคิดว่าพวกการลงโทษของพวกมึงเนี่ยเจ๋งนักเหรอกระจอกขี้ตีนส่งเด็กมึงจะให้กูแดกน้ำเนี่ยเหรอมึงจะบ้าเหรอมันจะได้รู้ไงว่าการลงโทษแบบพวกมันเนี่ยกระจอกขี้ตีนมันจะได้กลัวพวกเราไงที่มึงพูดก็มีแต่น้ำเนี่ยมันเพิ่งขัดซอกตีนซอกไข่มาเมื่อกี้เองนะ
รือว่าตาสมอยากโดนมันกดน้ำอ่ะเอาไงแดกก่อนได้เฮ้ยดูเป็นไงนี่ได้ผลตาส่งแดดไม่ให้หมดบ่อเลยร้อนแค่ไหนก็ไม่กลัวแดดไม่ดีแดดอีกやめろ俺の科学に頼らそうだすいませんでしたอันนี้คนรู้จักผมเองครับถ้าอาบน้ำเสร็จแล้วก็ไปกันเถอะครับ เดี๋ยว อยากจะให้แม่งจดจำกูหน่อย I am Mr. บุญส่งเจริญสืบพันธุ์ และนี่คือความภูมิใจของชาวสยามประเทศ I come from Thailand มันนอนวัดต้องจ่ายเงินด้วยเหรอสรุปที่วัดโรงแรมเนี่ยจริงๆที่นี่ก็เป็นวัดนั่นแหละครับแต่ว่าเขาเปิดให้คนทั่วไปมาสัมผัสบรรยากาศของวัดครับแต่ว่าที่นี่ก็มีการเก็บค่าที่พักแล้วก็ค่าอาหารตามปกตินั่นแหละครับ พี่ดีนะที่ท่านชินตามหาเราจนเจอไม่งั้นไม่มีเงินจ่ายแน่ หรือพี่ชินอย่างซีน่าครับขนาดนักเรียนก็ต้องเกรงใจจริงๆก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับยังไงก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อดีกว่าครับรถรออยู่ข้างหน้าเราท่านชินตกลงท่านชินเป็นพระจริงๆหรือเปล่าทำไมถึงมีคนมาตามหาเรื่องท่านแถมคนพวกนั้นเหมือนจะรู้จักกับท่านมาก่อนตกลงท่านเป็นใครกันแน่ผมคงไม่เล่าไม่ได้สินะครับจริงๆผมเคยเป็นนักเลงมาก่อนแต่ผมเลิกแล้วนะครับตอนนี้ผมก็มาเป็นพระแล้วแต่ว่าพวกอริมันไม่ยอมครับผมเองหลวงพี่ช่างมันนะครับยังไงพวกเราก็จะไม่เจอพวกนั้นอีกแล้วอาตมาก็ไม่เข้าใจนะว่าพระที่นี่เขาใช้ชีวิตกันยังไงแต่จากที่อาตมาดูท่านนะท่านดูไม่เหมือนพระสักเท่าไหร่ผมเข้าใจหลวงพี่นะครับคือพระจ่ายกับพระญี่ปุ่นค่อนข้างที่ต่างกันหลวงพี่มาก็อาจจะตั้งตัวไม่ค่อยทันผมเชื่อนะครับว่าพุทธะข้างในทุกคนมีแล้วก็ทุกคนเนื้อในไม่ต่างกันพระก็คือพระอะไรครับพี่ถ้าการกระทำต่างกันขนาดนี้อาตมาว่าเนื้อในเราก็คงไม่เหมือนกันหรอกถ้าคนอย่างท่านชินจะมาขอบวชที่วัดอาตมาคงจะไม่บวชให้เพราะนอกจากท่านขับรถเองฉันหลังเพลและยังเคยเป็นผู้นักเลงหัวไม้มาก่อนเอาจริงนะท่านอย่างท่านนั้นไม่ควรเป็นพระหรอกยังมีอะไรเกี่ยวกับพระญี่ปุ่นที่อาตมาควรจะรู้อีกไหมได้เลยครับถ้าหลวงพี่อยากรู้ว่าพระญี่ปุ่นเขาทำอะไรกันบ้างเดี๋ยวผมพาไปดู
หญ่แล้วนี่มันอะไรกันวะเนี่ยนั่นดิมีทั้งพาเป็นดีเจแล้วก็พาเป็นบาร์เทนเดอร์เฮ้ยแต่ว่าที่นี่เฟี้ยวนะพาที่นี่ยังเจ๋ง อาตมาว่าแบบนี้มันจะเกินไปแล้วนะ โอ้ยหลวงพี่นี่ไม่ใช่ประเทศไทยนะแล้วผมว่านี่คงเป็นวัฒนธรรมของเขาด้วยถ้าหลวงพี่บวชที่นี่นะผมว่าหลวงพี่ขึ้นเป็นโซโล่กีตาร์แน่นอนทะลึ่งแล้วไอ้ตอดเราลงจากกินกระบาลเลยโอเคถ้าจะกลับบอกผมนะ เบียร์เย็นๆครับ พระชินเอาเบียร์มันทำไมเยอะแยะเนี่ย โอ้ก็เอามาเผื่อทุกคนเลยครับแล้วก็เผื่อหลวงพี่เป้ด้วยครับ โอ้ยไม่ได้หลวงพี่เป็นพระฉันแอลกอฮอล์ไม่ได้จริงเหรอครับน่าเสียดายนะครับคือเบียร์ที่นี่เนี่ยครับอร่อยมากนะครับโอ้ชิすごいどうぞじゃがじゃがじゃがครับนี่พระชินเนี่ยสนิทกับดาราAVด้วยเหรอใช่ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะพาอื่นไปเจอนะครับจริงเหรออุ้ยน่าอิจฉาจังเลยแต่นี่หลวงพี่เคยอยู่แก๊งนักเลงด้วยนะโคตรเฟี้ยวเลยหลวงพี่ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับจริงๆผมเลิกทุกอย่างละอย่าทำตัวไปเลยไอ้ชินก็ตรงเรียกไอ้เลยเหรอมันแดกเบียร์กันขนาดเนี้ยไล่ชินไปเลยสนิทกันแล้วไม่เป็นไรหรอกครับนี่ได้หมดเลยครับไอ้ส่งโอ้โหนางจะพาเรียกไว้ส่งเว้นเนี่ยอันปากเว้ยอยากจะใส่เพลงนะโอ้ได้เลยครับไอ้สัตว์ไอ้ส่งแต่ที่นี่มันญี่ปุ่นนะไม่ใช่คาราโอเกะปากซอยบ้านเราแล้วตาส่งอ่ะร้องเพลงญี่ปุ่นเป็นเหรอกูร้องได้ทุกประเทศเอาเว้ยมาส่งทุกคนอาตมาว่าพอแค่นี้เถอะอาตมาอยากกลับแล้วโอ้พี่กำลังติดลมเลยอาตมาว่ามันจะเกินไปมากๆแล้วกลับกันเถอะโอ้ยลุงพี่ครับผมขอ10 นาทีพอให้ตากันโชว์ลูกคอหน่อยไปนะตรงอันโนโมสุยาธาเนอิคุอิตาเฮ้ยเอ้าหลวงพี่ไปไหนวะโอ้หลวงพี่ครับหลวงพี่ยังงอพวกเราเลยนะพี่ครับหลวงพี่ยังงอนะโอ้พี่ขอโทษครับช่วยเก็บครับสาวแว่นขอโทษนะครับอันนี้ของผมเองไม่ใช่ของคุณครับเห็นใจไอ้ไตคืออะไรเดี๋ยวจะกินทำไมคือผมจะบอกว่าอันนี้ของผมใจเย็นพี่เป้พวกนี้ลูกศิษย์ของพี่เองขอโทษค่ะใครสั่นกูที่ไหนอยู่ในคอกูตาส่งมันพูดอะไรของมันวะฟังไม่รู้เรื่องโอ้โหรู้ว่าฟังไม่รู้เรื่องขยันพูดซะด้วยตาส่งน่าจะบอกว่าให้ช่วยปิดเครื่องให้ก่อนใช่ไหมตาส่งมึงเอารีโมทมาปิดดินั่นมันเบาเล่นเบาเล่นรีโมทเป็นภาษาญี่ปุ่นนะกูอ่านไม่ออกอ่ะโอ๊ยมาเดี๋ยวเอามาให้ปุ่มปิดมันไม่ได้อยู่ที่รีโมทมันอยู่ในเครื่องกูเพิ่งซื้อมาด้วยไงส้มตื่นแล้วเฮ้ยใส่วะหลุดลงไปในท้องกูเนี่ยเฮียส้มมึงขายออกมามึงทำยังไงไม่ได้เดี๋ยวมึงปาชีพต้องดึงกลับกูเพิ่งซื้อมาเอามาเดี๋ยวนี้มันไม่ได้พอหยุดแม่ง
สกปรกยังเฮียกูต้องพูดไอ้สัตว์ พระสงฆ์เป็นยังไงบ้างอะโอเคไหม พี่ลองคืนดูบ้างไหมเล่า เนี่ยอาตมาเป็นห่วงนะ ไม่เป็นไรหรอกตาทงมันอยู่ในท้องนะเดี๋ยวขี้ออกมาก็หลุด แล้วออมตามมาเจอพวกหลวงพี่ได้ไง ก็ชินนะสิ บอกว่าพวกพี่หนีออกมาจากบาร์ หลวงพี่ยังไม่เข้าใจนะว่าทำไมออมถึงให้ท่านชินมารับพวกหลวงพี่ นี่ชินยังไม่ได้บอกพี่เป้เหรอ ว่าเรากำลังจะแต่งงานกันอะ ทุกคนโอเคใช่ไหม แต่งกับพระ นี่หมายความว่ายังไงออมจะแต่งงานกับพระเนี่ยนะทำไมออมไม่บอกหลวงพี่ก่อนแล้วออมคิดยังไงจะไปแต่งงานกับพระนี่นะแล้วพระที่นี่มันแต่งงานได้ด้วยเหรอ พี่เป้ไม่ต้องเสียงดังก็ได้ปะเป็นพระก็ใจเย็นๆดิค่อยๆคุยกัน เฮ้ยออมทำมันบาปไหมล่ะโกหกพระมันบาปไหมนะถ้ารู้ก่อนแบบนี้หลวงพี่ไม่มาหรอกนะ มันเกิดไปปะพี่เป้ อันนี้งานแต่งออมนะออมโตแล้วออมจะแต่งกับใครมันก็เรื่องของออมออมคิดเองได้ แล้วที่ออมทำนะทำแบบนี้มันเกินไปหรือเปล่าจะแต่งงานกับพระเนี่ยนะ พี่เป้ หลวงพี่เป้ พี่เป้ พี่ไม่เข้าใจอะไรเลย หลวงพี่เป๊กครับจริงๆพระญี่ปุ่นแต่งงานได้พ่อผมก็เป็นพระผมเองก็สืบทอดความเป็นพระมาจากพ่อผมถึงแม้ว่าผมจะเกเรไปบ้างแต่ว่า ท่านชินอาตมาไม่อยากจะฟังอะไรจากท่านชินแล้วอาตมาคิดว่าพระพุทธเจ้าของท่านกับพระพุทธเจ้าของอาตมาคงเป็นคนละองค์กัน หลวงพี่เป๊กครับหลวงพี่อาจารย์คิดว่าพระของท่านสูงส่งมากแต่ผมก็จะยืนยันว่าจริงๆข้างในไม่ต่างกันเราอาจจะไม่สูงส่งเท่าท่านไม่แกล้งครัดเท่าพวกท่านแต่เราก็มีวิธีของเราในเวลาที่คนไม่นับถือศาสนาอีกแล้วเราก็พยายามเผยแพร่เราใช้ดนตรีใช้การสังสรรค์เพื่อที่จะนำธรรมะเข้าสู่ผู้คนผมหวังว่าหลวงพี่จะเข้าใจอาตมาไม่นวลเข้าใจอาตมาคงแก่ภาษาเกินไป หลวงพี่ครับพรรษาไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้เลยอันนี้ตาส่งสอนท่านมาใช่ไหม ไม่ครับผมเองเอาปะพี่เป้อยู่พนันนะครับいってらっしゃいできますไปทำงาน ก็คิดถึงนะครับできますบ๊ายบายเบบี้
ตาเป็นไงบ้างไม่ออกว่ะแต่ส่งดูดีๆเลยใช่ไหมลองเข้าไปดูอีกรอบไหมแน่ใจเปล่าตาไม่ใช่มันออกมาแล้วนะเอางี้แล้วกันตาส่งถ้าสมมติมันออกมาได้น่ะฝากเก็บไว้หน่อยนะก็ตอนมันออกมามึงก็ไปเคลียร์หาดูเองแล้วกันเฮ้ยเชื่อมันเปิดเนี่ยสัตว์อยู่ผมมันอยู่ตรงนี้แน่ๆเลยบ้าไปแล้วมึงจ่ายดูดิไม่เอาอ่ะกูจ่ายได้ไม่กล้าปล่อยปิดเครื่องปล่อยเลยเนี่ยเครื่องปิดเฮ้ยอ่ะมึงจ่ายเปิดดิบ้าแตกแล้วเครื่องเหรอไส้กูนี่แหละออกไปไหนแต่เช้าวะทำรับล่อต้องมีอะไรแน่ๆ ท่าทางของพี่ชินเหมือนตอนจะส่งหนีเมียเที่ยวเด้เลยว่ะไม่มีอะไรหรอกมั้งพวกเราอะกังวลไปกันเองหรือเปล่าไม่เชื่อหรอกว่ามีอะไรต้องมีอะไรแน่กูกลับแล้วไอ้พานี่มันมีลูกมีเมียแล้วจริงด้วยมาส่งทำไรอะพวกมึงอยู่เงียบๆกูกำลังใช้วิชาอ่านปากของหลวงปู่เตาว่าตายสิพระชินพูดว่าผมคิดถึงกันเลยไม่ได้เจอคนนานผมคิดถึงคุณกันลูกคุณเข้าใจไหมพูดว่าฉันก็คิดถึงคุณเหมือนกันลูกคิดถึงคุณมากรู้ไหมออกมาทีนี้เราจะไม่มีวันพลาดจากกันจริงนะคุณสัญญานะคุณสัญญาว่าคุณจะไม่จากฉันไปแล้วเราจะอยู่กินกันแล้วเด็กพูดว่าพ่อครับพ่ออุ้มผมหน่อยครับพ่อไม่ได้อุ้มผมนานแล้วหลังจากที่เสร็จศึกสงครามผมลาคุณยายไปเก็บแล้วผมก็ขับมาหาคุณเพราะผมคิดถึงคุณไม่ฟังข้ามอะไรมึงวะยังหนังกลางแปลงแล้วสนุกว่าสนุกกับพี่นี่เอาหัวเอาอะไรกันวะรีบไปบอกพี่เร็วแล้วนี่เขาหายไปไหนกันหมดอะออมชินเขาไปทำงาน มีพิธีเปิดร้านตอนเช้าอ่ะพวกตอดก็คงตามไปเที่ยวได้มั้งเมื่อคืนหลวงพี่พูดแรงเกินไปหลวงพี่ขอโทษนะแต่ว่ามาพี่เป้หลวงพี่เป้หลวงพี่ก็หลวงพี่ไปกินข้าวกันฉันก็ฉันออมยกเลิกงานแต่งงานเถอะคือหลวงพี่ไม่อยากให้ออมต้องไปแต่งงานกับคนแบบนั้นยังไงเขาเป็นพระนะออมแล้วออมจะไปแต่งงานกับพระเนี่ยนะพี่ไม่เข้าใจก่อนหลวงพี่ไม่มวนเข้าใจหรอกออมคนดีๆมีตั้งเยอะแยะทำไมออมจะต้องไปแต่งงานกับพระและก่อนเป็นพระเขาเป็นทหารมาก่อนนะออมรู้หรือเปล่าเขาเคยทำอะไรมาบ้างเขาเคยฆ่าคนตายมาไม่รู้ถ้าพี่ไม่เข้าใจอ่ะพี่ก็ไปทำความเข้าใจมาก่อนไม่ใช่มาตัดสินกันแบบนี้ชินเขาเป็นคนดีออมรู้จักเขามากกว่าที่พี่เป้รู้ออมคนดีแต่เป็นพระออมจะแต่งงานกับพระไม่ได้เขาแต่งงานได้เขาเป็นพระญี่ปุ่นเขาไม่ใช่คนไทยมันก็เหมือนกันไม่เหมือนแย่แล้วอย่าให้ออมแต่งงานกับไอ้พระนั่นนะใช่หลวงพี่ไอ้มาชินอ่ะมันมีลูกมีเมียแล้วผมแอบตามไปมาเมื่อเช้าเห็นกับตาเลยหลวงพี่มันอยู่ที่ไหน
พวกหลวงพี่มาทำอะไรกันที่นี่ล่ะ มาจับโกหกคนไง อาตมาต่างหากที่ต้องถามท่านว่าท่านกำลังทำอะไรอยู่ ก็ผมก็มาทำพิธีเปิดร้านให้กับเจ้าของครับ พูดก็พูดได้หมดดิเมื่อเช้าไปทำอะไรพวกกูเห็นนะ ไม่สั่ง ユータがいないの。สักทีเสร็จไหมจ๊ะ ユータは裏山で遊んでたんだけど森で迷子になっちゃったのかもしれない。どうしよう。大丈夫ですか大丈夫落ち着いてไม่ต้องคิดตัวได้จริง ท่านชินนี่มันเกิดอะไรขึ้น ยูต้าหายตัวไปครับ ผมคิดว่าน่าจะหลงเข้าไปในป่าพวกหลวงพี่กลับไปรอที่บ้านกันแล้วครับ อาตมางงไปหมดแล้ว ยูตะนี่ใครนะ ไม่ต้องงงหลวงพี่ ตะเกียเมียเขาส่วนไอเด็กนั่นก็ลูกเขาไง ป่านนี้เสียค่าไปแดกแล้ว นี่เขาเรียกตำติดจรวดไง กลับกันเถอะหลวงพี่ หลักฐานชัดขนาดนั้นน่ะ รีบกลับไปบอกคุณออมดีกว่าไป เดี๋ยวก่อนอาตมาว่าเราไปช่วยตามหาเด็กกันดีกว่า ยังไงชีวิตคนก็สำคัญกว่า หลวงพี่ไปพระสมพวกมึงไปก็ไปเถอะเพราะกูก็ไปโยมยูตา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 เอาทั้งยูต้ายูต้า เอาไงดีท่าน ผมว่าเราต้องรีบลงไปช่วยครับถ้าเราทีมกู้ภัยน่าจะไม่ทัน ท่านชินใจเย็นไม่อันตราย งั้นเดี๋ยวผมลงไปครับหลวงพี่ต้องเสียครับหลวงพี่รีบไปหาคนมาช่วยดีกว่า ลงไปก็นี่แหละอาตมาแยกแยะได้นะยังไงชีวิตคนก็สำคัญกว่า เดี๋ยวอาตมาช่วยท่านเอง ไม่รู้อะไรครับ เฮ้ยท่านชินนั่นใช่ป่ะ ยูต้าใช่ครับยูต้าครับ ยูตา ยูต้า ยูตาท่านชินค่อยๆนะท่านชินจับไว้เนี่ยท่านชินจับไว้ท่านชินท่านชินเป็นไรไหมโอเคครับหลวงพี่โอเคไหมอาตมาโอเคเพื่อนครับต้องรีบพาขึ้นเฮ้ยเลยจะสิต้มมาส่งมีใครอยู่ไหมต้มมาส่งมีใครอยู่ไหมทำไมอยู่ด้วยทำไมยังรอต้ม พี่อมบอกว่าอยากเรียนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยพี่ซื้อหนังสือฝึกภาษามาให้นี่ค่ะอันนี้คืออะไร มือสัมภาระโหลดได้โหลดไหมคะ เก่งมาก นี่ด้วยนี่อันนี้อันนี้คือ ห้องโหลด ออมวิ่งออมเข้ามาในนี้แล้ว โอ๊ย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 
อมเป็นไรไหม พี่เป้ เจ็บไหนไม่ออมเป็นไรไหมโอเคนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวลูกพี่ลูกพี่ต้นอยู่ในนี้อยู่ในบ่อต้น ลูกไปทำอะไรไม่ได้ครับ ไม่ต้องพูดแม่มันช่วยหน่อยพี่เชี่ยอยู่ครับตอนนี้เชื่อมาร อแป๊บครับลูกพี่ลูกพี่รับนะ เอาตอนจะโยนไปทางนู้นอย่างนี้มันจะคิดได้ยังไงเล่า โทษทีลูกพี่ตอนตื่นเต้นไปหน่อย ตอนแล้วลงไปอย่างนี้จะขึ้นไปยังไงล่ะเชื่อได้อย่างนี้อ่ะ โทษครับหลวงพี่ตอนตื่นเต้นไปหน่อย แล้วทำไมไม่ลูกศิษย์อาตมาเองเขาคงตื่นเต้นเกินไปจริงๆจะเล่นพอ เฮ้ย ผมคิดออกแล้ว มีอีกวิธีหนึ่ง ยังไงต๊อด ช่วยด้วย มีใครอยู่บ้านไหมช่วยด้วย ช่วยด้วยทำไมแกเชื่อมาหลวงพี่ใจเย็นหลวงพี่หลวงพี่เร็วเฮ้ยหลวงพี่เอาเชือกมาให้ตอนก่อนเอาเชือกให้ตอนก่อนขอบคุณครับหลวงพี่บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่าไปช่วยมันทำไมไอ้คนแบบนั้นอ่ะ ไปหลวงพี่กลับบ้านเรากัน อาตมาไม่เป็นไรจริง ไม่เป็นไรจริงๆนะหลวงพี่ ๆไม่เป็นไรแต่ส่งแต่อาตมากำลังคิดว่าอาตมาน่าจะตัดสินใจอะไรเร็วเกินไปจริงๆเหมือนอย่างที่ออมว่า หลวงพี่ แล้วเอาไงกับไอ้พาชินน่ะกระทืบมันเลยไหม อีพระหลายใจมีเมียหลายคนแม่งเลย พอเลยพวกเราพอไปเอามาจากไหนวะนั่นลูกเมียเขาทำเข้าใจผิดไปกันใหญ่แล้วท่านชินอ่ะเคยเป็นนักเลงมาก่อน 西没有的他弄的。ซาโตะ หลังจากที่ซาโตะซังพ่อของยูตะตายทาเคดะก็ถูกจับติดคุก ท่านชินก็
ดูแลมาอีกซังและยูตะเรื่อยมา ก็กะอยู่แล้ว ท่านชิน มีหรือจะมีลูกมีเมียนิสัยดีจะตาย กฎหมายอะไรอะตา แย่แล้ว อ่านไม่ออก จดหมายทวงหนี้เหรอหลวงวิชิน หน้าซีดเชียว อ๋อหมูถูกพวกทาเคดะจับตัวไปครับ มันเกิดอะไรขึ้นท่านชินพวกมันจับตัวเอาไปทำไมมันต้องการอะไร พวกมันต้องการตัวผม เป็นกรรมของผมเอง พวกมันคงไม่ยอมให้ผมเลิกราง่ายๆ ผมจะเอาตัวเองไปแลกกับอ๋อมูกลับมา ให้อภัยผมด้วยนะครับ ไม่ท่านชิน เราจะไปด้วยกัน ท่านชินก็รู้ว่าอาตมาไม่มีวันยอมอยู่แล้ว ก็ไปด้วยกันหมดเลยแหละครับ พวกผมไม่ทิ้งหลวงพี่อยู่แล้ว ถึงเวลาที่คาถาหลวงพ่อเปยจะต้องกลับมาแผงฤทธิ์อีกแล้ว あなたたちなんでなのなんで私がお前さ、シンと結婚するらしいわ。あいつのことどんだけ知ってんだよ。話してよどうしてこんなことをするのこんなことをして許されると思ってるのお嬢ちゃん、俺らの礼儀ってやつもしっかり教えてやるのか。Apaなんじゃねえ。いいっすね。เรื่องที่มาทำตอนนี้ไม่ติดโทรศัพท์กูสั่นเอง แล้วไม่ได้บอก บอกไม่ทันมันต่อยเร็ว พี่ คุณออมอยู่ในนั้นแน่นอน ถ้าอย่างนั้นเราแยกกันไป อาตมากับท่านชินจะไปหาท่านเข้าทำอื่น3 คนเฝ้าอยู่ตรงนี้ แล้วไอ้2 คนนั้นน่ะ จะกลัวมันทำไมวะ มันมาแค่2 คน เรามาต้อง5 คน 外に出ろ。お前も本当バカだよな。たかが女一人のためによ、命投げ出すなんてね。やめろ。この人たちは関係ないだろ。หัวเราะพ่อเลยควายที่พวกกูให้มึงจับมาเนี่ย มันเป็นแผนเว้ย แล้วตนจะไปบอกแผนพวกมันทำไมก็แม่งยิ้มปวดสติเนี่ยยิ้มเยอะๆสัตว์ฟังกูไม่รู้เรื่องหรอกชาติหมาหน้าปลาเซมบ้าเนี่ยกับพ่อควาย ตาสู้นี่กูจะบอกมึงให้ ไอ้ตอนแม่งมีมีดสั้นเว้ยเดี๋ยวมึงออกไปตอนแม่งเอามีดออกมาตัดเชือกขาดพวกกูก็หนีได้อยู่ดี ตาสู้ มันฟังภาษาไทยรู้เรื่อง แบบนี้ก็แสดงว่าที่จะส่งกูไปก็คือ ใช่ มันฟังออกทั้งหมด มันไปอยู่ประเทศไทยมา ว่าฉันไหวสูงนี้บ้างหรอ โอ้โหสายอีสานก็มา ก็แค่ฟังออก พูดได้ก็แค่งูวัวปลาเหรอวะเจ้าว่าปักฟัดเอ็นฟ้าฟักปัดเอาเลยตอนนี้แหละทำไงครับ เดี๋ยวผมดักไปเองเดี๋ยววิ่งไปครับจริงอาตมาช่วยท่านเองท้าไทยก็ไม่ได้อ่อนแอหรอกนะ
ก่อนบวชอาตมาก็เคยต่อยมวยอยู่บ้าง ถ้าหลวงพี่จะอยู่พี่อยู่เลยครับ ผมไป เอาท่านชินปืนอาตมาลืมไปอาตมาทำผิดศีลไม่ได้ ปานาติปาตาอาตมาลาท่านชินรออาตมาที่ข้าพเจ้าขอเชิญพระคำหลวงปู่ลื่นทำงานได้ท่านชินวิ่งไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วตาส้มแต่มันมีปืนนะมีปืนกูก็ไม่ไปไอ้ส้มไอ้สัตว์ต้นนะครับผมขี่จักรยานไม่เป็นจริงๆอันนี้จังวัฏสังขาราใดๆล้วนไม่เที่ยงเอาไงดีท่านชินคนนู้นจะตบจั่วข้างให้ได้เลยหรอชินท่านชินหนีไปไม่ไปครับお前にやれんのかよ。撃てんのかよ。撃ってみろ。看清，呀！どれだけの人か命を落とすのはまずまずなんだ前の妹の舞さんが姿を消したの我が子に剣軍の仲間入りをしてこしてくれないからだお前は何つった我が子
そうだユウタは佐藤と舞さんの息子だ自分の子孫にどんな仕打ちをしているかわからないのかผมขอโทษนะครับถ้าว่างานแต่งจะต้องถูกยกเลิกผมก็จะไม่ติดใจแล้วนะครับมันเป็นความผิดของผมเองครับขอโทษที่ทำให้ทุกคนต้องเดือด พี่ยังอยากให้ออมยกเลิกงานแต่งอยู่ไหม มาจะตักข้าวเลย ก็ต้องออมดูแลตัวเองได้ออมโตแล้ว ไม่ต้องมาช่วยกันเลยนะพี่เป้ ทำรายงานปิดไฟ เดี๋ยวว่าสายตาเสียงหมดมาเดี๋ยวพี่ช่วย พี่เป้ไม่ต้องช่วยหรอก งานออมออมรับผิดชอบเองได้ พี่เป้ไม่ต้องไปส่งออมเลยนะออมโตแล้ว หลวงพี่ขออภัยนะ ที่มาวุ่นวายกับงานแต่งงานของออมหลวงพี่ยอมรับว่าหลวงพี่เคยมีอคติกับท่านชินจริงๆแต่ตอนนี้หลวงพี่รู้แล้วว่าหลวงพี่ไม่รู้จักท่านชินเท่ากับออมตอนนี้ออมก็โตแล้วออมอยากตัดสินใจยังไงก็แล้วแต่ออมเถอะถ้าอย่างนั้นแต่งค่ะ สำหรับออมอะแค่พี่เป้ไม่เข้าใจอะไรออมก็สบายใจแล้ว เรียกหลวงพี่เถอะโยมน้องชินเอาได้ว้าวยินดีด้วยนะท่านชินยิ้มเหี้ยอะไรเอาไอ้นี่มาส่งยินก่อนตายตายออม
ตอนนี้หลวงพี่ก็ไม่ห่วงออมแล้วนะออมมีคนดูแลแล้วหลวงพี่อยากจะบอกออมว่ากับข้าวที่ออมทำนะหลวงพี่ฉันแล้วเหมือนได้ฉันฝีมือโยมแม่อีกครั้งเลยขอบคุณมากนะออมขอบคุณเหมือนกันนะพี่เป้ไม่สิขอบคุณเหมือนกันนะพี่เป้ไม่สิขอบคุณเหมือนกันนะคะหลวงพี่สาธุมึงอยากเจอเขาแค่นี้นะโอ้ยต๊อดกูชอบเขามากเลยนี่เห็นกูแบบนี้กูไม่ได้โรคจิตนะเว้ยเฮ้ยกูดูใช่ทุกเรื่องจริงเหรอแต่ฉันนะอะไรวะอ๋อถ่ายรูปとりあえず行こうโอ้ยเอ็มมี่นั่นมึงบอกให้เราจริงไงนิมนต์ค่ะหลวงพี่จะได้พรจบแล้วนะฮะผ่านไปนะฮะอยากได้บุญแต่ถ้าผมชอบคุณนะต้องเดี๋ยวเข้าสู่ในช่วงของเสวนาธรรมนิดหนึ่งแล้วก็มาจับฉลากกันเนาะนะฮะเพราะว่า เด็กๆเริ่มง่วงนะฮะเอาละฮะขออนุญาตนิดหนึ่งนะฮะก็ตอนนี้เข้าสู่ในช่วงของเดี๋ยวจะเข้าสู่พิธีการแล้วเนาะนะเมื่อกี้เปิดให้ขั้นเวลานะฮะ ก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับตอนนี้ออกอากาศอยู่ผ่าน FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์สำหรับท่านใดที่ยังเรียกว่ายังอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงนะฮะจริงๆมีทุกวัดนะสวดมนต์ข้ามปีแต่ปีนี้ของวัดฝายหินของเราเนี่ยนะก็เปิดโอกาสให้ทุกท่านนะได้เลือกเอาแต่ว่าในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นการเสวนาธรรมก่อนแล้วก็จากนั้นก็เป็นการทำอโหสิกรรมตรงนี้อย่างที่ผมบอกครับวันนี้อโหสิกรรมเพื่อคนตายนะครับคือเราไม่รู้หรอกว่าสมัยเด็กๆเราไปเจอใครอะไรยังไงเพื่อนเรานะฮะเคยทะเลาะเบาะแว้งกันหรือแม้กระทั่งญาติพี่น้องของเราเนี่ยนะแล้วปรากฏว่าเขาเสียชีวิตไปแล้วเรายังไม่ทันได้ขออโหสิกรรมเลยวันนี้นะฮะก็อยากจะให้ทุกท่านน่ะเขียนชื่อนะลงไปนะที่เศษกระดาษและตอนทำพิธีเนี่ยฮะให้วางไว้ด้านหน้าแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเริ่มอธิษฐานหรือว่ากล่าวอโหสิกรรมเสร็จปุ๊บนะฮะ
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะเดี๋ยวจะจัดเขาเรียกว่าจะส่งให้จะใช้กำลังส่งทั้งหมดทั้งมวลนะให้รับรู้นะในช่วงของการทำอโหสินะแล้วหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ในช่วงของการสวดมนต์ข้ามปีล็อกที่2นะฮะก็จะเป็นอิติปิโส108นะฮะแล้วหลังจากนั้นเราจะจุดถางประทีปกันนะครับเพื่อระลึกถึงพระพันปีท่านนะฮะแล้วก็จากนั้นก็จะเป็นช่วงสุดท้ายก็เดี๋ยวมารับของที่ระลึกนะจริงๆต้องเขียนชื่อนะเพราะผมมีโป่งขามซึ่งผ่านพิธีปลุกเสกมานะฮะ จริงๆมีด้วยกัน10ชุดนะฮะเพราะฉะนั้นให้ได้เฉพาะคนที่จับได้ชื่อมาเท่านั้นเองนะครับก็เดี๋ยวขอนิมนต์หลวงพี่2รูปนะฮะหลวงพี่โอปอล์กับหลวงพี่ศรีคเนศนะครับใช่ไหม2รูปหรือ3รูปเสียวันนั้นถ้าอาจารย์สมัครมาถ้าจะนานจะขออนุญาตนะครับนะคือเมื่อกี้ที่ดูไปนะฮะมันค่อนข้างรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยฮะมันจะมีคำถามนิดหนึ่งนะฮะขออนุญาตนั่งต่ำนะฮะและให้ท่านนั่งสูงไม่รู้กล้องเห็นเนาะกล้องเห็นนะฮะหลวงพี่ต้องใช้ไม้ตัวนี้แล้วมีไม้ตัวนึงอยู่นี่นะครับนมัสการนะครับหลวงพี่ศรีคเนศนะครับหลวงพี่อุปอได้ป่ะ ฮะคือเมื่อกี้หนังเรื่องเมื่อกี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเท่าที่เราเห็นนะฮะก็จะเป็นเรื่องของพระไทยกับพระเทศนะฮะซึ่งณตรงนี้เราจริงๆมันจะมีคำถามนิดๆหน่อยๆไม่ได้มากมายเพราะว่าเดี๋ยวจะได้เริ่มพิธีการนะฮะรอผู้อำนวยการธรรมสถานนิดหนึ่งนะพระอาจารย์โอปอครับเอาไปไหนอะ ห้องน้ำหลวงพี่โอปอฮะนิมนต์นิดหนึ่งนะครับไปเข้าห้องน้ำนะ หนัง1 ชั่วโมง 50 นาที1 ชั่วโมงครึ่งนะถือว่าสั้นจริงๆเป็นโอ้ถ้าเอาแบ็คฮอกดาวมาใน2 ชั่วโมงยิงเงินสนั่นหวั่นไหว ครับก็จะเป็นประจำทุกปีนะในส่วนของการสวดมนต์ข้ามปีถือว่าเราล้างจิตกันนะครับนะฮะนิมนต์เอาไม้สายหลวงพี่ต้องใช้ไม้สายคือเมื่อกี้ถ้าพูดถึงเราดูกันเล่นๆเนี่ยแล้วผู้ที่มีศีลตั้งแต่8ขึ้นไปถือว่าผิดนะเนื่องจากว่ามันเป็นส่วนของมายาแล้วแต่ถ้าดูแล้วพิจารณาเป็นธรรมอันนี้ไม่ผิดนะเพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าฉายเพื่อให้ดูแล้วเพื่อพิจารณาก็เหมือนกับละครนะครับเอาจริงนะครับบังเอิญว่าผมเจอพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายรูปซึ่งตอนนี้ท่านมรณภาพไปแล้วกระดูกท่านเป็นพระธาตุแต่ช่วงขณะที่ได้อยู่กับท่านแล้วก็อุปถากเนี่ยท่านก็ดูเพลงก็ฟังเราก็เฮ้ยหลวงปู่ฮะไม่ผิดหรอกครับ บอกจะผิดตรงไหนฟังแล้วก็พิจารณาตามเนี่ยเรื่องของโลก อ๋อโอเคเก็ตแล้วท่านจะพิจารณาไปด้วยนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตนะครับรูปทางซ้ายมือของท่านก็คือหลวงพี่ศรีคเนศนะครับรูปทางขวามือนั้นท่านเป็นหลวงพี่โอปอนะท่านดูแลธรรมสถานนะตรงนี้นะก็เป็นผู้อำนวยการนะครับรุ่นที่3นะครับก็ท่านเดี๋ยวจะตามรุ่นที่1ไหม ครับนิดนึงนะครับอันนี้เดี๋ยวขอตีเป็นข้อธรรมก่อนเพราะว่ามีคำถามประมาณหลวงพี่สมัครนะฮะพระอาจารย์สมัครนะครับก็
ท่านก็เป็นที่ปรึกษานะใช่ไหมที่ปรึกษาท่านเจ้าคณะเลขาใช่ไหมเลขาจังหวัดใช่ไหมฮะที่ปรึกษาเขาปรึกษารู้เรื่องอ่ะหลวงพี่ นิดนึงแซวท่านนะครับจะบังจอไหมปิดไปเลยก็ได้ครับตรงจอปิดไปก่อนนะฮะตอนนี้เป็นเวลา 21:19 นาทีงั้นเดี๋ยวขออนุญาตน้องเนนยกจอเก็บเลยก็ได้ครับนะเพราะเราไม่ใช้แล้วโฆษณาคงไม่ทันหรอกฮะนะฮะ เอาง่ายๆเลยฮะเมื่อกี้หนังเรื่องที่จบไปเนี่ยฮะเรื่องว่าแต่งมั้งนะฮะก็คือแต่งกับพระแต่คราวนี้มันมีคำถามตรงที่ว่าตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะอยากถามหลวงพี่รูปใดก็ได้ฮะพระไปงานแต่งได้ไหมได้นะฮะถ้าเขาเชิญถ้าเขาเชิญถ้าเขาไม่เชิญนี่แต่งานแต่งมันมีสมมติของไทยนะฮะมันมีทั้งกลางวันและกลางคืนไปได้ทั้งสองอันเลยหรือเปล่ากลางคืนไปทำอะไรเพราะฉะนั้นกลางคืนเนี่ยเขาจะไม่คือมันต้องตอบก่อนว่ากลางคืนน่ะไปทำอะไรอันนี้ไม่ทราบ ไม่แต่ว่าอย่างนี้ไม่เวลาเขาเชิญใช่ไหมเมื่อกี้ก็คือว่าตั้งแต่เชิญตอนเช้าเนี่ยจะเป็นพิธีสงฆ์แต่กลางคืนเนี่ยจะส่งข้อหอจะเป็นในส่วนของเขาเรียกงานเลี้ยงสังสรรค์สมมุติว่าท่านเป็นเพื่อนอย่างเงี้ยฮะและถูกนิมนต์ไปอย่างเงี้ยฮะคิดว่าไปได้หรือไม่ได้ไอ้ถูกนิมนต์เนี่ยคือนิมนต์ให้ไปทำอะไรสมมติให้โอวาทเทศนิดน้อยในงานก็ถ้าเทียบเคียงงานศพเราก็มีตอนค่ำเราก็เทศงานศพแล้วถ้าเป็นงานแต่งเทียบเคียงกันได้จะเป็นการประยุกต์เป็นแต่งกันแบบแนวสไตล์พุทธไอตอนวันพระเนี่ยอันเต็มดวงเนี่ยในอดีตเนี่ยเราก็มีเทศนาธรรมกันเหมือนกันจะเป็นในทิศทางอีเวนต์เทศตอนค่ำตอนเย็นก็ได้นะก็ได้เหมือนกันแต่ว่าพอไปถึงก็คงจะต้องให้อาราธนาศีลก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้ากับบรรยากาศโยมหรือเปล่างานแต่งในกรณีอย่างนี้ที่โยมเขาจะมองไม่รู้ว่าแต่งหรือบวชชีอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้ในกรณีแบบนี้จะเข้าข่ายโลกาวชาไหมสมมุตินะหลวงพี่หมายถึงว่าเราออกมาจากงานเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่ป้าน้าอาอยู่ๆเดินผ่านมาแล้วเห็นเฮ้ยพระอะไรมาอยู่ตรงนี้เข้าข่ายโลกาวชาไหมนะต้องถามก่อนอันเนี้ยมันต้องขยายให้มากขึ้นนะบางทีเราไปด้วนเข้าใจกันเพียงเหมือนกับสมมติหลวงพี่เดินออกจากประตูงานอาจจะมีขโยมมาด้วย1 ท่านแต่คราวนี้อีกส่วนคนที่ก็ไม่รู้หรอกว่าเรามาในงานแต่แค่เฉียดมาดูแล้วมาเห็นอุ้ยพระมางานด้วยเหรอทำได้เหรออะไรอย่างเงี้ยตรงนี้เป็นความเข้าใจของโยมแต่ถ้าในกรณีแบบนี้จริงๆมันเข้าข่ายโลกาวชาไหมหลวงพี่โลกาวชาแปลว่าอะไรต้องถามท่านก่อนนะถ้าแปลถ้าท่านย้อนกลับมาก็จบเลยเพราะว่านะตรงนี้ต้องคือมันต้องทำให้เราเข้าใจตรงกันก่อนใช่ไหมโดยที่เราหยิบคำนี้มาใช่ไหมทีนี้ว่าโลกติเตียนแล้วทีเนี้ยทำไมถึงโลกติเตียนก็เพราะว่าในปริมณฑลนั้นในทวีปนั้นประเทศนั้นเขามีธรรมเนียมธรรมมีมารยาทมีการประพฤติมีกฎหมายที่เขาทำกันแบบนี้เพราะเนี้ยถ้าเราเนี่ยไม่ทำกับเขาเนี่ยหมายถึงว่าเป็นตัวตึงเป็นตัวโดดเป็นอะไรก็แล้วแต่นะที่มันฉีกออกมามันแหกเขาอะ มันโดนหมดเลยมันโดนแล้วตัวหลักๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคือเป็นพวกความผิดเนี่ยเราก็จะไล่ไปใช่ไหมเป็นกฎระเบียบข้อบังคับใช่ไหมครับเป็นกฎหมายใช่ไหมตัวใหญ่สุดนะเราลองลงมาจะเป็นมารยาทจริยธรรมเห็นไหมแล้วก็ลงมาใกล้ที่สุดคือเชิงมารยาทแนวอุปนิสัยจริตที่แบบว่าเวลาเราอยู่ในพื้นที่สาธารณะ
ไม่ควรที่จะทำอย่างเช่นนักพูดอย่างเงี้ยจะมาแคะแกะเกามาตดมาเลอกลางวงเงี้ยไม่ได้ไม่สมควรทีเนี้ยไอ้พวกเนี้ยมันคือทั้งหมดเลยเนี่ยเป็นโลกวัชชะแต่ทีเนี้ยถ้าพื้นที่เนี่ยเขาทำกันไม่มีใครเขาว่าอันเนี้ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เข้าโลกวัชชะใช่เพราะมันไม่ได้เดือดร้อนใครเลยก็เลยอย่างหนังเรื่องเมื่อกี้นะที่พระถูกนิมนต์ไปอย่างนี้ไม่ผิดเนาะเพราะว่าสามารถบินไปร่วมงานศพน้องงานแต่งก่อนงานแต่งก่อนนะอย่างนี้ได้เนาะต่อไปฮะในหนังเมื่อกี้เราจะเห็นว่าพระท่านใช้คำว่าครับกับโยมได้ไหมอันเนี้ยเป็นคำถามที่ดีเราจะติดกันในเรื่องของภาษาจะใช้การเจริญพรหมายถึงว่าติดเนี่ยหมายถึงว่าติดกับดักครับติดกับดักของภาษาคือลองนึกภาพนี้เนอะใช่เราเป็นคนไทยเราพูดภาษาไทยมันมีคำขานคำพูดเพราะคำสรรพนามที่ใช้แต่ละวันนะใช่ไหมผู้ชายผู้หญิงเนี่ยไม่เหมือนกันใช่ไหมของไทยเนี่ยมันค่อนข้างเยอะทีเนี้ยมันตอบอย่างง่ายๆเลยเราพลิกเลยครับเช่นเราไม่ได้สนทนากันเป็นภาษาไทยลองนึกภาพตามนะถ้าใครได้หลายภาษาเนี่ยภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยนะยกตัวอย่างภาษาอังกฤษIU เงี้ยมันมีครับไหมใช่ไหมมันมีอัตมาไหมมันมีแต่ไออย่างเดียวใช่ไหมแล้วก็อยู่จบเลยไหมอันนี้คือกับดักของภาษาเราไปติดกับดักของภาษาแต่โอเคอันนี้คือแยกให้เห็นก่อนว่ามันไม่ได้หนักหนาขนาดนั้นแต่อันเนี้ยเข้าโลกวัชชะคือพื้นที่ไงแอเรียปริมณฑลประเทศชมพูทวีปเขาทำกันทีนี้มันเป็นวัฒนธรรมเป็นมารยาทเป็นกฎระเบียบที่สังคมเขามีร่วมกันเขาก็คือถ้าเป็นพระแล้วเป็นอุดมเพศก็จะต้องอยู่ในหมวดของการปฏิบัติธรรมมีสติรู้ตัวคำแต่ละคำเนี่ยที่ท่านพูดเนี่ยกลับมาในหมวดการปฏิบัติธรรมทั้งนั้นเลยเช่นเวลาใช้คำเรียกแทนตัวเองไอ้เนี่ยมันคืออัตตาตัวเองเนี่ยมันคืออัตตาแล้วก็ในเขาเรียกอะไรในรูปที่เป็นรูปธรรมเนี่ยมันคือรูปไงมันคือขันธ์ห้าไงในอดีตท่านจึงเรียกตัวเองเนี่ยแทนตัวเองว่ารูปใช่ไหมแทนตัวเองว่ารูปในสมัยน่าจะร.5ขึ้นไปตั้งแต่ต้นรัตนโกสินทร์เลยต้นรัตนโกสินทร์เพราะนั้นเขาจึงแทนพระว่าหนึ่งรูปว่ารูปทีเนี้ยแต่ทีเนี้ยมันก็ไกลๆมาเรื่อยๆนะก็เปลี่ยนเป็นอัตมะตัวตนเนี่ยอัตมะแล้วก็เป็นอัตมามันอมิตตะก็เลยไปนิกายก็อมิตตะอาจจะสร้อยให้เป็นอมิตตพุทธผิดไหมใช่ในบริบทที่เขาใช้กันอันนี้ถือว่าผิดแต่ปัจจุบันเนี่ยเห็นเป็นทั่วไปแล้วมันดูเชิงอย่างนี้เชิงมารยาทเนี่ยใช่เรียบร้อยแต่สมควรที่จะใช้กับหมู่สงฆ์ด้วยกันเองมากกว่าถ้าไปใช้กับโยมเนี่ยมันจะเข้าเป็นประจบโยมได้ก็เหมือนกับบางทีใช้คำว่าผมก็มีภาษาไทยเราวรรณะเยอะมากเนื่องจากว่าเห็นจากที่นักข่าวสัมภาษณ์พระเนี่ยบางรูปท่านหลุดคำว่าผมเริ่มน้อยแล้วไงเริ่มน้อยแล้วเริ่มต้องเรียบร้อยแล้วอันนั้นต้องแบบว่าเหมือนขอความเห็นใจแล้วก็จะเข้าในที่ท่านบอกก็คือออกประจบวัฒนะในส่วนของแผ่นดินนี้ในมณฑลนี้อย่างเมื่อกี้หนังเรื่องเมื่อกี้เนี่ยนะฮะที่จบลงไปเนี่ยที่เขาถวายรองเท้าและเป็นรองเท้าแบบพุ่มข้อหลากสีอย่างเงี้ยนะฮะเมื่อกี้ที่เห็นนะฮะใช้กับพระสงฆ์ได้ไหมของจริงในอารัญญิกวัดสูตรก็คือวัดของผู้อยู่ป่าก็คือพระในสมัยแรกเลยเนี่ย
นิสัยสี่นะมีอาหารก็ให้บิณฑบาตให้นุ่งห่มก็ผ้าบางสกุลจีวรแล้วก็ยารักษาโรคก็ให้ดองยาน้ำมุดเน่าทีนี้ก็อันสุดท้ายที่อยู่อาศัยให้อยู่คนไม้ให้อยู่ป่าทีนี้อันนี้เป็นวัดของผู้อยู่ป่าอรัญญิกวัดมีระบุในอรัญญิกวัดนี่ครับว่าตอนเข้าบ้านก็คือตอนอยู่ป่าเนอะนึกภาพนะอยู่ป่านะทีนี้ก็จะบิณฑบาตแล้วบิณฑบาตในป่าคงไม่มีใครใส่ต้องเข้าบ้านใช่ไหมเข้าหมู่บ้านทีเนี้ยพอถึงขอบเขตหมู่บ้านเนี่ยขอบคนอยู่แล้วเนี่ยถ้ากลับกันก็คือชายป่าในพระสูตรนี้เลยครับบอกว่าให้เอารองเท้าเนี่ยใส่ย่ามระบุอย่างนั้นเลยว่าให้เอารองเท้าใส่ย่ามคือเข้าบ้านเนี่ยต้องถอดรองเท้าเราจึงเห็นพระบิณฑบาตเนี่ยก็คือเข้าบ้านก็คือถอดรองเท้าบิณฑบาตแต่เนี้ยกลับกันแสดงว่าใส่รองเท้าได้อันนี้เอาเรื่องแค่รองเท้าก่อนนะรองเท้าทีนี้ชนิดของรองเท้าก็จะมีสีในความลงลึกลงไปจะมีสีว่าสีนี้ห้ามใช้สีนี้ใช้ได้ก็เหมือนสีจีบอลก็คือชุดชาเนี่ยว่างั้นเถอะคือจะมีสีด้วยนะฮะเวลาจะถวายรองเท้าพระเนี่ยก็มีสีต้องห้ามด้วยสีสำรวมนะฮะเข้าใจง่ายๆครับทีนี้หุ้มข้อหรือว่า full option เลยเราต้องมองอย่างนี้ว่า convert เลยคือถ้าประเทศหนาวเนี่ยอีแตะเอาไม่อยู่นะโยมใช่อันนี้เท้าเย็นนี่ไม่รอดนะไม่ได้นะก็อันนั้นก็เป็นในเรื่องของแต่ละพื้นที่นะทนนั้นแต่ละบริบทแล้วครับอันนั้นก็แม้กระทั่งบิณฑบาตก็คงจะใส่เพราะฉะนั้นก็คือในความหมายคือแล้วแต่บริบทของมณฑลนั้นเป็นไรด้วยให้มันอยู่ได้นะไม่ใช่ว่าจะไปเอาเท่อะไรทำเพื่อให้มันอยู่ได้อย่างกรณีหนังเรื่องเมื่อกี้คิดว่าเหมาะสมไหมตั้งแต่หนังแล้วไม่ควรทำนะฮะเอาละอีกกรณีหนึ่งก็คือกรณีที่พระนะฮะก็คือติดสอยห้อยตามโยมไปที่อโคจรคาราโอเกะแม้จะไม่ได้ร้องหรือว่ายืนอยู่ในเขตมณฑลนั้นเนี่ยจากตรงนี้ฮะหลวงพี่มองว่ายังไงฮะคืออย่างนี้ก่อนทำไมถึงได้ชื่อว่าอโคจรโคจรแปลว่าโคจรเนี่ยไปมาอะไรเงี้ยนะในที่ที่ไม่สมควรแล้วก็เข้าไปก็กลับความก็คือก็ไม่ควรไปว่ากันเถอะใช่ไม่ควรที่จะโคจรไปครับเคยได้ยินที่เขาทำตะกุดของขลังไหมล่ะไอ้พวกเด็กช่างกลตีกันอ่ะแต่เราก็มีของได้ของดีมาเครื่องรางเขาก็ตอนให้เขาก็บอกเนี่ยเวลาตีกันเนี่ยเขาก็ถามบอกไม่เข้าใช่ไหมครับเหนียวใช่ไหมก็บอกใช่ไม่เข้าคือที่เขาตีกันเนี่ยไม่เข้าไปก็พ้นไงก็รอดไงก็ไม่โดนขับแคล้วคลาดปลอดภัยคือคำว่าอโคจรมันชัดเจนอยู่แล้วว่าไม่สมควรมันคือเชิงว่ามีภัยโอกาสหรืออย่างกลางคืนอย่างเงี้ยใช่ไหมกลางวันกับกลางคืนอย่างเงี้ยแม้กฎหมายใช่ไหมกลางคืนถ้าพระอาทิตย์ตกแล้วเงี้ยใช่ไหมกฎหมายก็จะเข้มมากขึ้นอย่างเงี้ยใช่ไหมมันคือที่ไม่สมควรเนี่ยแล้วเราต้องรู้ว่าทำไมมันถึงไม่สมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอย่างในหนังเนี่ยโอเคมันสร้างมาเพื่อให้เห็นแบบนั้นในชีวิตจริงที่มีการจับได้มันก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถึงได้บอกว่ามันก็สรุปว่าคือณตรงนี้มันไม่สมควรจะไปหรอกมันต้องถามหาเหตุผลด้วยนะพ่วงโยมไปติดสอยห้อยตามโยมไปอย่างเงี้ยเป็นต้นอย่างกรณีอย่างที่มีภาพหลุดโยมไปซื้อเครื่องเพชรแล้วมีนั่งอยู่เนี่ยคืออารมณ์เนี่ยคืออย่างนี้มันมีสาระสำคัญอยู่ภายใต้คำว่าศีลนะครับถ้าญาติโยมเนี่ยศีล 8 ศีล 5เนี่ยสังเกตไหมตอนให้ศีลอาราธนาศีลเนี่ยมันจะมีคำพ่วงท้าย
ปานาติปาตามุสาวาทากาเมสิกขาปัตทังสมาธิยามิถ้าแปลเป็นไทยง่ายๆก็คือเพื่อการอยู่ได้เพื่อความอยู่ได้ประสงค์นั่นคือตรงนั้นน่ะแต่ทีเนี้ยถ้าไม่เชิงปัจเจเวกไม่เชิงว่าที่ทำไปเนี่ยมันสาเหตุคืออาจจะเขาเรียกอะไรถึงแก่ชีวิตอย่างเงี้ยยกตัวอย่างเช่นยาที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์แล้วเราจะบอกว่าไม่แตะเหล้าเลยแอลกอฮอล์นะไม่ได้นะแบบใจขาดดิ้นเลยอย่างเงี้ยยาแก้ไออย่างเงี้ยเอาง่ายๆแล้วมันจุดประสงค์มันคือไม่ใช่นึกออกไหมแต่ถ้าเนี่ยเพื่อมันไอจะตายอยู่แล้วเนี่ยปวดไปหมดแล้วปวดท้องปวดหลังแล้วก็นอนก็ไม่ได้นอนมันไอนะแล้วสุดท้ายยาแก้ไอที่มีมันผสมแอลกอฮอล์อยู่มันไม่ได้ทานไปเพื่อเมานึกภาพออกไหมมันเป็นเภสัชทีเนี้ยมันต่างแล้วเห็นไหมมันต่างแล้วจากที่ทำแล้วเป็นโทษกับการว่าทำแล้วเป็นคุณก็ต้องดูตรงนี้ด้วยเหมือนกันครับสมมติว่ามีโยมปลอมเป็นพระเพื่อบิณฑบาตแล้วโยมเนี่ยไปใส่บาตรพระณตรงนี้ต้องการกุศลเกิดขึ้นณตรงนี้โยมอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยพอจับได้ว่าเป็นพระปลอมนี่แล้วอย่างนี้กุศลเราจะได้ไหมอันนี้ถามท่านได้คือนั้นสำเร็จแล้วใช่ภาพรวมอันนี้เป็นคำถามที่ดีมากนะเพราะว่าจะมีข้อที่เขาถามว่าการใส่บาตรเนี่ยถือว่าเป็นสังฆทานไหมหรือว่าเป็นการถวายเจาะจงบุคคลอันนี้เราต้องบอกอย่างนี้ครับว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยอยู่ได้เนี่ยก็เพราะมีพระเราเนี่ยมีสมมติสงฆ์เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นภาพใหญ่ภาพรวมทีนี้การที่ญาติโยมใส่บาตรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผ้าจริงผ้าแท้ผ้าปลอมผ้าต่างประเทศเนี่ยไม่รู้แหละภาพรวมเนี่ยคือโยมเขาอุปถัมภ์อุปถากพุทธศาสนาครับเพราะนั้นคือคนที่เขาเข้ามาอีกฝั่งหนึ่งถูกต้องหรือไม่ถูกต้องไม่รู้อีกด้านหนึ่งก็เป็นบารมีของผ้าเหลืองของพุทธศาสนาด้วยเหมือนกันนั้นคือปิดดีลกันวินทั้งสองฝั่งแต่ว่าถ้าเป็นหลอกลวงนะทางนั้นก็เป็นเรื่องของเขาไปอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดมากนั้นเราได้กุศลในส่วนที่เราได้ทำไปแล้วนะฮะอย่างเมื่อกี้อย่างหนังเรื่องเมื่อกี้ที่จบไปเนี่ยถ้าเปรียบเทียบก็คือการนับถือศาสนานิกายซึ่งมันแตกต่างจากเราซึ่งเป็นเถรวาทกรณีแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นของเกาหลีหรือว่าญี่ปุ่นคือญี่ปุ่นก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเซนแล้วก็ของพวกหินยานทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยฮะอย่างเกาหลีเนี่ยมีครอบครัวได้ถ้าเกาหลีมีครอบครัวได้นะฮะแล้วก็อย่างของญี่ปุ่นเซนเนี่ยจับต้องสุภาพสตรีได้แต่ของเราเนี่ยซึ่งเป็นมหานิกายนะฮะหรือว่าเป็นสงฆ์ของไทยเลยเนี่ยนะฮะเรามีข้อจำกัดทั้งหมดทั้งมวลถามว่าความต่างกันแล้วก็ความที่มันไม่เหมือนกันเนี่ยมันทำไมถึงถูกจำกัดเป็นแบบนั้นมันตั้งแต่คำว่านิกายแล้วนิกายเนี่ยแปลได้หลายความหมายอยู่นะจะเป็นกลองไม่ใช่เป็นกลองตีไม่ใช่เป็นกองหมายถึงว่าหมวดหมู่กรุ๊ปหรือหมวดหมู่หรือแต่ว่าตัวต้นเนี่ยท่านหมายถึงความคิดการที่มีความคิดเดียวกันแบบนี้อันนี้ก็คือนิกายเดียวกันนี้แต่ถ้ามีความคิดเป็นอีกอย่างหนึ่งกลุ่มนี้ก็ได้ชื่อว่าเป็นอีกกลุ่มหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งก็คืออีกนิกายหนึ่งดังนั้นแล้วตรงนี้มันเป็นตัวแยกแล้วว่าสองกลุ่มนี้ความคิดท่านเนี่ยไม่เหมือนกันไม่ได้แนบสนิทเนียนเป็นอันเดียวกันหมดจะมีข้อที่ต่างทีเนี้ยถ้ามีวินัยด้วยนะห้ามทำสังฆกรรมร่วมกันถ้าเราไม่ลงลึกเนี่ยเราก็จะเข้าใจแค่ว่าโอ้ท่านห้ามนะก็จบแค่นั้นแต่เราดูมหาจุฬามหามกุฏสิวิทยาลัยสงฆ์
เขาทำกันหมดกันได้นะ ไม่เป็นไรครับ อันเนี้ยหมายถึงคุณและโทษ คือถ้ามันต่างความคิดกันเนี่ยแล้วมันไปรวมแก๊งกันอยู่เนี่ย เดี๋ยวมันตีกัน อันเนี้ยโทษมันจะเกิด ท่านก็เลยเหมือนปรามไว้ว่า อย่าไปทำสังฆกรรมร่วมกันแต่ในทางกลับกันถ้ามันทำแล้วอ่ะแล้วมันไม่มีโทษอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะแล้วกลับกันผลดีด้วยซ้ำไปอ่ะมันก็ไม่ได้เสียหายเลยนะแต่ว่านิดนึงย้อนกลับไปอย่างเงี้ยจะไปคัดง้างวินัยไหมอันนี้ก็ต้องบอกว่าก็ควรที่จะรักษาใช่ไหมไม่ควรที่จะไปคัดง้างตรงนั้นก็ว่ากันไปตามลำดับเพื่อความอยู่ได้ใครสงสัยกับอีกหนึ่งคำถามนะฮะกรณีสีการถล้มฉับพลันทันใดพระที่เดินอยู่ตรงนั้นเนี่ยสามารถเข้าไปช้อนอุ้มแล้วก็ประคองเพื่อที่จะปฐมพยาบาลเบื้องต้นสามารถทำได้ไหมถ้าเป็นผู้มีความรู้ครับรู้ไม่ใช่ดูเฉยๆด้วยนะเช่นในส่วนของการปฐมพยาบาลเช่น CPR อย่างเงี้ยเป็นต้นอันนี้เหมือนจรรยาบรรณอันนี้พอดีไปรู้มาในรอบเดือนนี้พอดีเลยว่ากฎหมายเนี่ยเหมือนจะระบุตรงนี้ด้วยว่าเหมือนเป็นผู้ที่สามารถให้การช่วยเหลือได้ถ้าไม่ทำอ่ะผิดกฎหมายนะแม้เป็นพระอันนี้เราคุยในบริบทถ้าเป็นคฤหัสถ์ด้วยกันอ่ะมันนิ่งนอนใจไม่ได้แต่กรณีตรงนี้ซึ่งเรามีพระวินัยเป็นตัวคุมอีกทีหนึ่งในส่วนของกรณีตรงนี้ก็เลยต้องถามใช่ทีนี้กำลังปูให้เห็นความเป็นคนโดยปกติกันก่อนเรากลับมาสู่พื้นฐานความเป็นคนกันก่อนใช่ไหมว่าตรงเนี้ยมัน make sense อยู่แล้วที่จะช่วยโดยที่ไม่ได้มีข้อกังขาอะไรเลยใช่ไหมทีนี้ว่าไปต่อนะว่าอันนั้นทางการแพทย์มีความรู้แล้วให้การช่วยเหลือได้แล้วมากกว่านั้นอีกก็ควรนะเรื่องของกฎหมายไปช่วยแล้วซวยหรือเปล่าอันนี้ต้องดูดีๆด้วยนะหวังดีนี่ของจีนมีนะจีนเคยได้ข่าวว่าที่มีคนไปช่วยสุดท้ายซวยถูกฟ้องใช่ทีเนี้ยมาในเรื่องของความเป็นพระก็ไม่ใช่คนโง่นะครับอยู่ภายใต้พุทธศาสนาพุทธะคือผู้รู้นะอยู่ภายใต้ศาสนาผู้รู้แล้วต้องรู้นะว่าอะไรควรทำไม่ควรทำช่วยได้ไหมช่วยได้ครับช่วยได้ถ้ามันจะอาบัติไล่ไปทีละข้อนะถ้ามันจะอาบัติที่ขาดจากความเป็นพระเลยเนี่ยมีแค่ปาราชิก4ครับถ้าไม่ไปต้องอาบัติ4ข้อ4ตัวนี้แล้วเนี่ยไม่ได้ขาดความเป็นพระเลยเดี๋ยวนี้ปัจจุบันปกติถ้าพระเมาตีปาราชิกทันทีปาราชิก5นั้นปาราชิก5ยังมีเข้าเรือนจำอีกนะเพิ่มมาอีก1เข้าเรือนจำนี่ต้องถอดผ้าเหลืองเป็นปาราชิก6อีกเขามีหลายท่านที่บอกว่าถ้าไม่กล่าวลาสิกขาแล้วก็ต้องถอดผ้าเหลืองออกหลังจากที่พ้นโทษออกมาสามารถสวมจีวรกลับมาเป็นภิกษุได้อันนี้จริงหรือเปล่าต้องถามก่อนนะคือหลายคนสงสัยมากบอกไม่ได้กล่าวศึกเลยนั่นแหละแล้วก็กลับมาเป็นพระได้เหมือนเดิมเดี๋ยวนะไม่ได้กล่าวศึกเลยแล้วมันเป็นศึกยังไงก่อนไม่ได้กล่าวก็ไม่ได้กล่าวก็ไม่ได้ศึกสิถูกถอดผ้าเหลืองแล้วก็ต้องจำคุกถูกขโมยผ้าเหลืองอะไรอย่างเงี้ยอันนี้สามารถกลับมาเป็นพระโดยที่ไม่ต้องเข้าสู่พิธีการอุปสมบทอีกรอบหนึ่งสามารถได้ไหมเมื่อพ้นโทษออกมาแล้วมันยังไม่ขาดความเป็นพระเลยนะถูกมันไม่ต้องกลับมาเป็นพระเพราะมันก็เป็นพระอยู่ตลอดเลยแม้ไม่ได้กล่าวถูกไหมฮะไม่ได้กล่าวเลยคือทุกอย่างเหมือนเดิมหมดแต่สมมุติว่าถูกข้อหาอดินามีเนี่ยของจริงเลยเนี่ยท่านพระพรหมดิลกเนี่ยเจ้าวาดวัดสามพระยาเนี่ยหลวงพ่อเอื้อนเนี่ยติดคุกฟรีไปปีกว่าเนี่ยกลับมานี่จนสุดท้ายต้องมีราชกิจสิกาจากในหลวงจดหมายหนังสือออกมาว่าให้คืนทุกอย่างให้ท่านอันนี้เป็นอันที่จบเลยอันนี้ก็คือ
แบบนี้เลยก็คือ ใช่ ไม่ได้ขาด เพราะฉะนั้นพวกคุณเจ้าทุกรูปนะครับที่ฟังอยู่นะจริงๆอ่ะไม่มีใครมาบังคับศึกได้นะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยท่านต้องกล่าว ถ้าท่านไม่กล่าวก็คือท่านก็ไม่ได้ศึกง่ายๆเหมือนการบวชเหมือนกันบวชท่านต้องกล่าวขอบวชเอง แล้วกรณีศึกบกอะท่าน อะไรนะ ในกรณีศึกบก ถอดเครื่องแต่งกายเฉย แล้วไปเที่ยว แล้วกลับมาใส่เครื่องใส่จีวรกลับขึ้นวัดอันนี้เราเรียกกันว่าศึกบกแบบนี้อย่างนี้ก็ต้องได้สิก็ยังเป็นพระอยู่ไหมยังเป็นพระอยู่แต่จริงๆก็ถามท่านเนี่ยว่าท่านอยากเป็นพระหรือเปล่าง่ายๆท่านอยากเที่ยวหรือท่านอยากเป็นพระคือบางทีเราอย่าไปห้ามท่านตั้งแต่ว่าคุยกันให้มันชัดเจนว่าท่านจะเที่ยวหรือท่านจะเป็นพระแล้วอย่างนี้สรุปยังไงก็ยังเป็นพระอยู่แต่ว่าเราช่วยท่านทบทวนตัวท่านเองไงไอความเป็นพระของท่านน่ะยังเป็นอยู่สมมุติว่ายังเป็นนิสัยท่านเป็นนิสัยใช่พระนวกะ5 พรรษาห้ามอยู่ปราศจากครูอาจารย์ต้องถือนิสัยต้องถามกลับแล้วว่าพระอาจารย์ของท่านคือใครอุปชฌาย์ของท่านคือใครพระอาจารย์สมัครเลยอย่างนี้อย่าเราอย่ามาโยนปลายกระบอกปืนทางนี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีเหตุอย่างเงี้ยอยู่ไม่ใช่ที่ผมยกตัวอย่างคือทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะมันเห็นอย่างหนึ่งคือความหย่อนยานความเป็นครอบครัวที่เราดูแลกันเนี่ยศิษย์ครูอาจารย์เพื่อนสาธรรมิกากัลยาณมิตรกัลยาณมิตรก็ได้หมดนะท่านพระท่านโยมเราดูแลกันไหมหรือเราอยู่ใครอยู่มันแล้วเราคือถือนิสัยได้ถือนิสัยไหมถ้าไม่ได้ถือนิสัยหมายความว่าเขาเรียกอะไรพัฒนาตนเองเอานิสัยใหม่นิสัยพระไปใช้อย่างเงี้ยนะยังเป็นโยมอยู่พอบวชพระมามันแน่นอนมันไม่ได้ผ้าเหลืองปิ้งแล้วนิสัยเปลี่ยนไม่ใช่นะมันก็อย่างนิสัยเดิมอยู่เขาจึงต้องค่อยๆเฟดอินเข้ามาว่า5 พรรษาเพื่อปรับนิสัยล้างพฤติกรรมแต่ทีนี้หนีกันก่อนแล้วไงไม่เอาไงเราอย่างได้นิสัยเดิมไป10 ปี 20 ปีเข้าใจสาธุก็ถือว่าอันนี้เป็นคำถามเล็กๆน้อยๆนะฮะก็ถือว่าจบไปก็พระคุณเจ้าให้คำตอบได้ดีมากเลยแล้วคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ตอนนี้ผ่านแล้ว FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์นี่คือรายการสดนะฮะจากวัดป่าหินเพื่อการสวดมนต์ข้ามปีนะฮะมีแถมหน่อยฮะหลวงพี่ว่าซึ่งนิดหนึ่งเพราะว่าด้วยความที่ต่างนิกายอันนี้เรื่องใหญ่และเป็นเรื่องที่ชาวพุทธไทยหลายคนเนี่ยไม่ค่อยทราบเมื่อกี้เนี้ยอาตมาไล่แล้วใช่ไหมว่าปาราชิกมี4 ข้อหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือเสพสังวาสร่วมเพศมีจะผู้หญิงผู้ชายไม่รู้แหละทีเนี้ยก็เป็นให้คิดนะเป็นให้ว่าอ้าวแล้วถ้าไปทำตรงนั้นซะแล้วไปแต่งงานเนี่ยแล้วอย่างเงี้ยคำถามมันไม่เท่ากับเป็นปาราชิกเหรอชวนคิดไม่เป็นไรเดี๋ยวไปค่อยไปคุยกันในรอบหน้าแต่ทีเนี้ยให้ข้อสังเกตไงครับตรงเนี้ยว่าถ้าพระแท้จริงๆเนี่ยข้อเนี้ยวินัยข้อเนี้ยมันอยู่ชนิกายไหนมันก็ยังมีอยู่แต่ในเชิงลึกแล้วครับดีเทลมันมีสับเซตย่อยมันมีรายละเอียดย่อยมีก็คือเช่นอย่างของญี่ปุ่นเนี้ยเมื่อกี้ที่บอกว่าเซนพุทธนิกายเซนที่จริงเซนไม่ใช่พุทธมันก็ไม่เกี่ยวมันคือนิกายต่างหากมันคือศาสนาหนึ่งต่างหากใช่ไหมทีเนี้ยพอเราแยกได้ชัดอย่างเงี้ยเราจะเริ่มเข้าใจละเห็นภาพแล้วใช่ไหมทีนี้เพิ่มของญี่ปุ่นอันนี้เป็นเหมือนไวรัลนะพาญี่ปุ่นทำนู่นนี่ได้เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยไปดูกันลึกๆจริงๆเถอะครับจริงๆแล้วเนี่ยอย่างเมื่อกี้เนี้ยที่เขาบอกว่าเขาเป็นต่อจากพ่อเขาอันเนี้ยที่จริงแล้วเนี่ยไม่ใช่พระเป็นคนทำศาสนาพิธีของญี่ปุ่นเขามีอยู่อันเนี้ยมีเมียได้แต่ของเกาหลีเนี่ยพระเกาหลีมีครอบครัวเลยนะ
นิกายอะไรอ่ะ คล้ายๆก็คล้ายๆญี่ปุ่นหรือเปล่าเมื่อกี้ไม่ใช่ อันนี้คือเหมารถบัสกันมา5 ครอบครัว มีเมียพร้อมมีลูกด้วย คืองี้คืองี้เรื่องคุณวิเศษในพุทธเนี่ยเรื่องสมาธิเนี่ยเรื่องญาณสมาบัติเนี่ยเรื่องที่มันเริ่มเหนือโลกแล้ว แต่ว่ามันจะมีอยู่ใช่ป่ะในปาราชิก4ห้ามอวดอุตริมนุสธรรมที่ไม่มีในตนเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะวนกลับมาก็คืออุตริมนุสธรรมก็คือคุณวิเศษตรงนี้มีอยู่ก็คือถ้าไปเสพกามบริโภคกามเนี่ยไอ้คุณวิเศษตรงนี้มันจะไม่ได้แล้วการที่เข้ามาเป็นพระเนี่ยสิ่งสูงสุดที่แต่ละท่านแต่ละองค์หวังกันเนี่ยคือทำสำเร็จสูงสุดในพุทธเนี่ยถ้ามีเมียเสียแล้วเนี่ยแล้วตรงนี้มันไม่ได้อะมันไม่ถึงอยู่แล้วมันจะไปไหนนึกออกไหมมันชั้นสูงสุดมันจะไประดับไหนไม่รู้สิเพราะฉะนั้นมันเป็นข้อที่มันขัดกันอยู่เพราะฉะนั้นของพุทธไทยเนี่ยอันนี้ให้เราดีใจกันเลยนะว่าพุทธไทยเถรวาทเนี่ยเป็นพุทธที่รักษาของเดิมนะไว้ได้เยอะมากที่สุดเลยครับอันนี้ให้พวกเราดีใจกันเลยญาติโยมที่ทำบุญใส่บาตรพระกันนะอันนี้ให้ดีใจได้เลยครับก็จริงๆนี่คือวัดฝายหินเป็นเรียกว่าเข้าสู่ยุคใหม่แล้วเป็นยุคที่ท่านปฏิบัติกันซะส่วนใหญ่นะถ้าเมื่อก่อนนี้ไม่ใช่ ทุกอย่างอยู่ในสายตาเราหมดนะก็เลยต้องบอกว่าภูมิใจนะภูมิใจที่วัดฝายหินเนี่ยก้าวไปอีกก้าวหนึ่งแล้วนะฮะในส่วนนั้นตรงนี้ก็ตอนนี้ก็น้อมกราบขอบพระคุณทั้ง3 รูปนะฮะที่มาให้คำนะตรงนี้นะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตอันนี้เดี๋ยวทำอะไรต่อจับฉลากจับฉลากเด็กๆรออยู่เดี๋ยวนะฮะมันเป็นช่วงลุ้นมีรู้สึกเป็นมีของท่านเจ้าอาวาสมาด้วยแต่ท่านเจ้าอาวาสไม่จับนะฮะไม่จับนะเดี๋ยวอย่างนี้นะครับการจับฉลากของขวัญเนี่ยนะของปีใหม่เนี่ยของหมู่บ้านนะฮะนิดหนึ่งสมมุติว่าผมเรียกเดี๋ยวมีรายชื่อใช่ไหมฮะมี31ครัวเรือนนะครับอย่างนี้เดี๋ยวนะรายชื่อมีอยู่ในนี้แล้วใช่ไหมฮะจริงๆเดี๋ยวต้องขอหลวงพี่เป็นตัวแทนเจ้าอาวาสนะฮะจับฉลากขึ้นมาก่อน1 คนนะฮะแล้ว1 คนนะพอคลี่ออกมานะเป็นใครให้อยู่สแตนด์บายไว้ก่อนนะแล้วก็จะนิมนต์หลวงพี่กลับที่เดิมแล้วคราวนี้คนที่ยืนเมื่อกี้จับมาพอจับเป็นชื่อใครเบอร์2ปุ๊บท่านออกมาแล้วก็มารับของคนที่เขายืนเมื่อกี้นะแล้วก็จะต่อไปแบบนี้เรื่อยๆนะฮะอันนี้เลยต้องขออนุญาตนิดหนึ่งอยู่กันครบเนี่ย31 ครอบครัวแล้วรออยู่ด้วยนะพระจับฉลากได้ไหมฮะจับได้มีสลากพัดของพระนะฮะขออนุญาตอันเนี้ยยังไม่ได้นะยังไม่ได้แต่ให้ท่านจับก่อนจับมาเพื่อมายืนสาธุครับหลวงพี่อาจารย์สมัครรองเจ้าวาดนะฮะนั่งแข็งนะครับท่านเจ็บหัวด้วยนะฮะขออนุญาตเลขที่ออกยังเดี๋ยวเลข5ชื่ออะไรมีชื่อไหมไม่มีไหนเลข5ไหนเลข5ไหนดูดิของใครเบอร์5ชื่อ4มันต้องมีชื่อใครชื่อเนี่ยชื่อไหนฮะตายแล้วหนูดีมานี่ก่อนลูกหนูดียังไม่ได้นะแต่หนูดีมาจับฉลากลูกมา
คนที่ได้ต่อไปนี้จะได้ของหนูดีไปนะฮะมาลูกมาตรงนี้แล้วตายแล้วโอ้ตายสาวน้อยน่ารักประจำหมู่บ้านหนูฮึบดึงมาขอดูชื่อเลขที่ออกเบอร์7ใครฮะเบอร์7เบอร์7ไอ้เบอร์9ไหนฮึบอุ๊บเบอร์7ของใครอ้าวทำไมหนูดีอ่ะหนูดีมีอ้าวหนูดีได้ของตัวเองเหรออ้าวแล้วหนูดีใส่กี่อันคะทำไมมี2 อันเอา2 อันก็จับตัวของตัวเองค่ะเอาใหม่หนูดีจับได้ของตัวเองไม่ได้ไหนเบอร์เอาเบอร์เก่าให้ด้วยเดี๋ยวจะบอกก่อนว่าถ้าเป็นของน้องหนูดี1 กล่องแล้วก็พี่หนูดี1 กล่องแล้วก็ใส่ใหม่แต่แล้วละเป็นพี่หนูดีกับน้องก็เอาไปเลยค่ะเพราะว่าเป็นพี่น้องกันไงไม่ได้ของนี้ของน้องคนนึงไงไม่ได้มันบ้านเดียวกันมันจะบ้านเดียวกันเพิ่งเริ่มเอาใหม่ไหมเอาใหม่เลยรีเซ็ตใหม่เพิ่งเริ่มไหนเมื่อกี้เบอร์7อยู่ไหนเบอร์7อยู่นี่เอาใหม่พ่อเขาบอกว่าที่ได้จบมาได้ของตัวเองใช่ไหมเมื่อกี้อีกเบอร์หนึ่งใช่เมื่อกี้เบอร์แล้วก็อันนี้เบอร์7อยู่นี่อ้าวแล้วนี่เบอร์อะไรใช่เบอร์5เบอร์เอาใหม่ฮึบฟังเดี๋ยวให้จับก่อนจับก่อนลูกอะไรฮึบเดี๋ยวนะเขาก็ยังจับได้ของตัวเองอยู่เบอร์5ถือไว้ก่อนดิเอาใหม่เอาเขย่าไปแล้วโอ้โหลูกห้อยพระอะไรจ๊ะเนี้ยวได้แต่ของตัวเองฮึบแต่ถ้าได้เบอร์7อีกทีก็แสดงว่าไอ้ในนี้มันมีแค่7กับ5ฮึบ13ฮะ13ใคร7กับ5ใส่ลงไปก่อนนะแล้ว13ท่านใดใครน้ำไม่ใช่อันนี้11เดี๋ยวนะฮะ13นี่18เดี๋ยวเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์เรียงของก่อนนะฮะเฉลิมไหนฮะไหนเฉลิมอยู่ไหมฮะตัวแทนมาสิมีไหมเฉลิมอยู่ไหนนะฮะเอามาตรงตายแล้วหนูดีต้องมอบอันนี้หนูดีมอบให้เดี๋ยวนะไม่มีนะหนูดีกลับไปนั่งที่ลูกเดี๋ยวรอเรียกฮึบน้องเนนจับคนต่อไปฮึบน้องเนนจับฮึบหมายเลขที่ออก1ของท่านเจ้าอาวาสโอ้โหเฉลิมอันนี้คือของโยมเฉลิมไม่ได้เขียนเลยของวันเฉลิมฮะยังมีอีกนี่ของอาจารย์สมัครโอ้โหของอาจารย์สมัครสุดยอดนะฮะคราวนี้หลวงพี่จับแทนท่านพระครูสมุทรวิศวะฮะโอ้อาจารย์สมัยอีกแล้วมาอีกรอบหนึ่งครับอันเดียวสิ
นะฮะของท่านพระครู8ฮะ8ท่านพระครูได้เบอร์8ไหนเบอร์8คอปเตอร์ไหนอยู่ไหนลูกนะฮะ ไหนคอปเตอร์อยู่ไหนลูกมาโน่นถวายไปถวายหลวงลุงเนี่ยหลวงลุงสมัครเนี่ยตายแล้วเป็นหลวงลุงแล้วเว้ยให้เลยลูกมาลูกมาจับต่อของอาจารย์ฮึบลุ้นเบอร์ 4ครับเบอร์ 4นะฮึบไหนเบอร์ 4ไม่อันนี้การนี้ไผ่เนี่ยใครมงของใครคุณมงคลนะฮะอยู่ไหนมงคลอยู่ไหนฮะใครคือมงคลเดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูกใครมงคลอยู่ไหนฮะใครมงคลอยู่ไหนมามอบให้เขียนชื่ออันนี้ของไม่ใช่อันนี้ต้องใช่ลูกไปเรียบร้อยต่อไปท่านจบแทนมงคลฮึบเบอร์อะไร27นะฮะ27หากันไปใครของใครน้องพีน้องพีอยู่ไหมลูกแม่มันมาน้องพีอันนี้น้องพีต้องมอบให้กับมงคลมงคลไม่อยู่เดี๋ยวฝากมอบให้แม่ไว้ก่อนนะฮะจกแทนน้องพีฮึบเอาแล้วแหมเล็งเครื่องฟอกอากาศอาจารย์สมัคร31นะฮะ31ของใครฮะซองอันนี้มอบให้อันนี้ของน้องพีไหนน้องพีฮะแป๊บหนึ่งอันนี้ของน้องพีเป็นบัตรปฏิบัติธรรมนะลูกนะนะอันนี้ให้ใครมอบครับให้ใครมอบครับฮะก็พระมอบสิอาจารย์สมัครมอบสิไปลูกฮะใช่ครับไม่ใช่แล้วเมื่อกี้ใครจับไปแล้วใช่ไหมฮึบเมื่อกี้จับแล้วได้ใครซองแล้วซองของใครเมื่อกี้ซองใครไม่ใช่เมื่อกี้ซองอยู่ข้างหลังน้องพีไปแล้วไม่ซองให้พักจับต่อโอเคผมจับให้ปึ๊บต่อไป16ฮะ16ไม่16ต้องออกมาไม่16ออกมาก่อนเพราะว่าเมื่อกี้มันต้องเป็นคนที่จับเมื่อกี้ได้แล้วก็อันเนี้ยถึงจะได้ของเขางงเลยไหนเมื่อกี้ใคร16ใครไม่ใช่16ฮะป้าสมฮะป้าสมยังไม่ได้แต่ป้าสมมาจับฉลากก่อนป้าสมอยู่ไหนป้าสมป้าสมไหนตายแล้วฮะ
ผสมยังไม่ได้นะ แต่ผสมมาจับฉลากก่อนแข้งขาก็ไม่ดีเว้ยฮึบมา26 26ของใครฮึบอันนี้ของฟ้าผสมฟ้าคือใครเนี่ยผสมมอบให้ฟ้าเฮ้ยใช่ไหมเดี๋ยวนะใช่ป่าวะฟ้าต้องมอบให้ผสมลูกไปปึ๊บหนูมอบให้เลยลูกเรียบร้อยถูกแล้วต่อไปฟ้าจับฟ้าจับเดี๋ยวเมื่อกี้16ไปแล้วใช่ไหมนี่16ยังนี่ของผสมนี้อันนี้ได้แล้วฮึบมาฮึบแล้วไปผสมที่นี่ใช่ไหมก็เมื่อกี้ไม่รู้ใครไงครับต่อไปเบอร์14ไผ่งั้นเดี๋ยวผสมนั่งก่อนแม่นแล้ว14ใคร14เดี๋ยวกันนี่ป้าวันดีมามอบให้เร็วแล้วไงใครต่อไม่ป้าวันดีต้องมอบให้นี่ลูกรับแทนต่อมาจับแทนป้าวันดีใช่ไหมงง17ป้าวันดีจะได้คนที่17ใคร17อันนี้10ของป้าทาป้าทาให้ป้าวันดีป้าทาจับมาเริ่มเข้าที่แล้วครับประธานได้เบอร์20ของใครฮะน้ำมุดจออยู่ไหนน้ำมุดจอมีพร้อมตังค์ด้วยไหนซองเปล่าครับซองเปล่าด้วยแล้วน้ำมุดจออยู่ไหนไปไหนแล้วน้ำมุดจออยู่ไหนลูกจะได้มาจับต่อยังไงเนี่ยไม่อยู่กันเนี่ยดึกไปจกแทนน้ำมุจอฮึบจกแทนน้ำมุจอต่อมาหมายเลขอันนี้6หรือ9โอเค6ครับใครอันนี้ของใครฮะของใครคะ เอาละต้องเป็นบ้านเดียวกันกับอันนี้หนูดีบ้านเดียวกับหนูดีเพราะว่ากล่องเหมือนกันใช่ไหมฮะงงแล้วเดี๋ยวอันนี้ของใครไม่อันนี้ไม่มีชื่อเอาแล้วไม่ใช่เดี๋ยวงงไม่ใช่ของใครต้องเขียนชื่อก่อนเนี่ยอันนี้ใช่ไหมไม่ใช่ไม่มีกล่องมีแค่2 อันมันกล่องมือมาจ่ายมันอันนี้ของดีอันนั้นของอยู่ดีแล้วอันนี้ของใครไม่มีใครบอกนะใช่ตายแล้วของใครล่ะน่ะงั้นนี่เป็นของน้ำมูจอเขียนไปของน้ำมูจอประตูเอาไปอีกแล้วประตูขอประกาศหน่อยตายแล้วฮะ เพราะว่า
โอ้ตายแล้วเดี๋ยวขอนิดนึงนะฮะขอมาปรับประสุกมาแล้วน้ำมูจออันนี้น้ำมูจอ ต่อไปอันเนี้ยโนเนมนะฮะจะจับอย่าง32ฮะ32เหมือนจะเป็นซองว่ะนี่32อันนี้โนเนมต้องเขียนไว้ก่อนฮะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งคุยแล้วอันนี้ของใครไม่รู้อีกแล้วคือมาทิ้งกันไว้แล้วไม่รู้แต่มันมีเบอร์32ตอนทำหนูแบบตามเบอร์ค่ะทำ32ชิ้นก็มีที่แต่ไม่ได้วนไม่ได้วนแบบนี้มือเราไม่ได้ที่หลังจะไม่ได้จับนะคะมันจะมี2คนที่เขาแลกของกันต่อไปหลังจากโนเนมไปแล้วคนนี้หมายเลข12ฮะท่านใดฮะ12อันนี้12ขอชื่อไม่มีชื่ออีกแล้วไม่แล้วจะรู้ได้ยังไงเนี่ยอันนี้ถูกไงนั่นแหละตายแล้วทำไมไม่เขียนชื่อฮะครับไม่มีตัวตนไม่มีชื่ออันที่2นะฮะโอ้โหต่อไปนี่เริ่มงงนะเพราะมันไม่มีชื่อเกือบทุกคนเลยนะฮะต่อไปหมายเลข3ฮะครับท่านใดฮะพระราชตะฮะหลวงพี่ต้องมามอบให้นะหลวงพี่เข็มใช่ไหมมาหลวงพี่ต้องมานี่เลยมามอบให้ผมไว้ก่อนอันนี้คือสำหรับคนไม่มีชื่อเมื่อกี้มันจะยุ่งคราวนี้แหละผมเป็นตัวแทนนี่เลยโอ้แล้วหม้อใหญ่ซะด้วยครับนี่สาธุมันไม่เปิดมาแต่มีแมวต่อมาหลวงพี่ครับจับฉลากครับฮะต่อไปท่านจะได้ของบุคคลท่านนี้ไม่ใช่เกณฑ์ทหารฮะดำแหมหมายเลข2ฮะของหลวงพี่สมัครครับฮะได้ท่านสละนะฮะท่านสละสิทธิ์นะฮะเพราะฉะนั้นเอาแล้วอยู่นี้หมายเลข2ยังอยู่ม้วนนะฮะพระอาจารย์สมัครนะฮะพระอาจารย์สมัครต้องจับมาจับของท่านฮึบหลวงพี่ขังต่อไปเบอร์10ฮะเบอร์10นะฮะหลวงพี่สมัครได้เบอร์10ของใครเอ่ยไม่มีชื่ออีกแล้วมีชื่อสิอะไรเนี่ยเจิ้นมาถวายหลวงพี่สมัครฮะหลวงพี่ครับอันนี้เป็นลิปสติกชุดลิปสติกก็ขอมอบให้หลวงพี่สมัครฮะรับประเคนฮะเป็นชุดแป้งนะฮะเป็นชุดแป้งครับเจิ้นจับฮึบครับผมเอาละเดี๋ยวมีลุ้นนะครับมีลุ้นของรางวัลจะเหลือ1เพราะว่าท่านตู้เข็มสละ28ฮะ28เอาละขอชื่อ
ป้ายองมามานะฮะมอบฮะมอบให้เจิ้นครับนี่ฮะนี่ป้าฮึบถ้าได้เลข2ขออาจารย์สมัครเลยนะตอนนี้มีแต่คนลุ้นเฮ้ย30นะฮะครับมีไหม30ชื่ออะไรฮะชื่อ30ของของป้าพรใช่ไหมมอบฮะมามอบก่อนนะฮะอันนี้ปฏิบัติธรรมธรรมสถาน4 วันนะฮะครับผมต่อไปฮึบครับอย่านะเฮ้ย22 ครับ22นะฮะเอาแล้ว22อยู่ไหน2อ่ะ2ไหม22ตึ๊ดอันนี้23อันนี้19เฮ้ย22หายอันนี้11ครับผมคนทำฉลากครับฮะวืดฮะจับใหม่ฮะเพราะฉะนั้นของรางวัลจะเท่าเดิมนะฮะของหนูดีอันนั้น5ฮึบเอาละ22ไม่มีฮะอันนี้มา23เลยครับไม่มีคราวนี้ของรางวัลจะไม่เหลือจับเลยฮะฮึบอีกอันหนึ่งครับ22ครับ16ฮะ16มันไหนฮะ16ดูซิไม่นะใครทำฉลากฮะไม่มีเนี่ยฮะ16อยู่นี่ของใครฮะ16ผสมไปแล้วไม่ใช่เหรอไปแล้วแต่อันนี้คนมันมีไปอยู่ผสมเป็นคนจบเริ่มครับอ๋อใช่ถูกต้องครับผมผสมอยู่ไหนสุกแล้วไปแล้วไม่ต้องออกมาโอเคไม่ต้องมอบเลยฮะต่อไปเดี๋ยวต่อไปกี่อันเนี่ยฉลากมีกี่อันลองดูสิหมดแล้วนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ต้องเช็คแล้วฮะท่านใดทำฉลากเนี่ยโอเคครับอันนี้เมื่อกี้ไม่เมื่อกี้ป้าต้องจับดิเมื่อกี้ผสมต้องจับไม่ใช่แต่ตอนนี้และนี่ของใครผู้ช่วยเพจ21ฮะผู้ช่วยเพจ21ฮะไม่มีอีกแล้วใครทำฉลากฮะ21ไม่มีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอไม่ใช่22อันนั้น22ก็ไม่มี21ก็ไม่มีใครเป็นคนลงนะท่านใดทำฉลากคนเขียนอาจจะสมัครแล้วก็แบบตามจุดที่ไปเลยมันจะต้องให้คนเอาของขวัญมาเพิ่มแล้วก็เอามาเพลงจบมันวางแล้วไปเลยแล้ววางแล้วไป
ก็ทำตามของแบบของเบอร์ 9ฮะครับอ้าวของใครฮะ thank you แตงมาน้องแตงมาแตงแตงมาลูกแตงมามอบนะลูกโอ้มอบให้ป้าแตงมาจับลูกเอาละแตงบอกว่าไม่อยากได้แบบอากาศลุ้นเบอร์ 3 23เบอร์ 3ค่ะ23ฮะ23ของใครอะไรเนี่ยก่อนแรงก่อนแรงมอบแทนเรียบร้อยจบแทนก่อนแรงเอาละมีแต่คนลุ้นอะไรเอาอะไรกัน29ฮะก่อนแรงได้29ของป้าบุตรนะฮะบุษณีของป้าบุตรอยู่ไหนป้าบุตรมามอบให้ป้าบุตรมอบให้ก่อนแรงนะครับจบอีก1 รอบฮึบเอาละครับ15นี่เลยประสูมามอบเดี๋ยวสิให้เจ้าของมามอบก่อนสิมาประสูมามอบตายแล้วมีตายมีถุงเงินให้ด้วยตายเอาประสูมาจับตั้งแต่ขออาจารย์สมัครสละลงเนี่ยยังเหนียวอยู่ฮะยังเหนียวอยู่สาธุนะฮะเบอร์ 7นะฮะเบอร์ 7นี่ไงของหนูดีออกมาลูกมาคราวนี้มาอันนี้ของจริงนะฮะของจริงเนี่ยมอบให้คุณยายลูกมอบให้จ้ะค่ะหนูดีจบฮึบถ้าจะได้หนูดีมันถ้าจะได้ฮะดวงมันน่าจะได้2 รอบแล้วเบอร์ 2นะโอ้โหสุดยอดครับท่านมาลุกมานี่มานี่พี่น้อยมาช่วยรับเลยมาแล้วโอ้โหเดี๋ยวไม่เห็นนะฮะโอ้โหลุ้นกันมาตั้งนานนะโอ้ยเนาะหนูดีเป็นผู้ดับความหวังของหมู่บ้านครับเป็นกล่องเครื่องฟอกอากาศข้างในเป็นมาม่านะฮะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนครับเรียบร้อยอาจารย์สมัครจบอีก1 รอบหลวงพี่ฮึบนะครับเป็นผู้ครับ11ฮะ11หลวงพี่สมัครนะฮะโอ้ตายแล้วถิ่นไปไหนเนี่ยน้ำฮะของน้องน้ำอยู่ไหนจ๊ะน้องน้ำถวายเนี่ยถวายเหมือนได้ไปแล้วไม่ใช่เหรอแล้วอย่างนี้มาไงเนี่ยถ้างั้นไม่ต้องอย่างนี้อยู่นี้ลูกจบคนนี้จะได้ของลูกเบอร์ 5ใครหนูดีมา
อันนี้ลูกเดี๋ยวให้ให้พี่น้ำ อันนี้ไม่ใช่หรออันนี้ค่ะอันนี้ค่ะ อ้าวได้ของตัวเองเหรอไม่แล้วนี่ของน้ำ ไม่ต้องให้ อ๋อหนูดีหนูดีฮะเอางงแล้วไงวะอ๋อหนูดีหนูดีอันนี้งงแล้วเฮ้ย หนูดีก็จับต่อหนูดีจับต่อ หนูดีจับต่อ นี่หนูดีเป่าแน่ โอ้ตายแล้วหนูดีเฮ้ยต่อไปผมงงแล้วเนี่ย24ฮะ20ของใครป้าพรโอ้โหหนูดีโชคดีตลอดอ้าวรับลูกเป็นยาเส้นนะไปให้ต่อไปป้าพรจับอย่านะป้าพรอย่านะปังปิ๊กอย่านะอย่าปังปิ๊กนะพี่ว่าแล้วพี่ต้องได้แน่นอนฮะโอ้ตายแล้วเหนียวขนาดนี้ป้าพรมือสั่นปังปิ๊กนะ19ใครได้อาร์เซนอลของท่านภูมินนะฮะท่านภูมินไม่อยู่หลวงพี่โอปอมอบแทนมารับนะฮะจับแทนหลวงพี่ภูมินครับเหลือ4ใช่ไหมเหลือ25ฮะ25แล้วทำไมเหลือ3เพราะว่า11นี่ไม่เอาไงอ๋อใช่11ไม่เอาไงเห็ดกุมหมดแล้วใช่นี่ถวายหลวงพี่โอปอไว้มันมีอยู่2เบอร์ไม่ใช่หรอรับฮึบเบอร์สุดท้ายไม่ใช่เพราะเมื่อกี้เอาจากตรงโน้นมาต่อไปเบอร์สุดท้ายเดี๋ยวนะฮะมี2ท่านที่ยังไม่ได้ใครอยู่ไหนฮะของป้าอุ๊ดอันไหนขอดูสิป้าอุ๊ดไม่ต้องจับเลยฮะเหลือ2คนแลกของเลยฮะมาฮะขอเชิญครับขอเชิญทั้งคู่ครับฮะด้วยใช่ไหม3คนใช่ไหมฮะ2อันนี้ป้าอุ๊ดมอบให้ฮะเดี๋ยวอันนี้ไงอันนี้ใช่ไหมอันนี้ก็แลกกันถูกต้องก็ถูกแล้วถูกต้องแลกกันและตัวอันโน้นใช่นี่จบนะเรียบร้อยเอาละฮะนั่นแหละหมดแล้วนะฮะครับผมลำดับต่อไปเดี๋ยวอันนั้นโนชื่อเดี๋ยวพรุ่งนี้ใครมาเอาเดี๋ยวก็ได้เพราะว่าเขาเขียนชื่อไว้แล้วของวันเฉลิมไงเฉลิมเอาไปแล้วเมื่อกี้คุณครูถ้าใครมาเอาของเดี๋ยวแม่คนเอาใครก็เหลือที่ไม่ได้มาเอาทางเดียวเก็บที่เลยเดี๋ยวก่อนขอเวลาก่อนที่จะเข้าสู่อโหสิกรรมเนาะเดี๋ยวก็จะสวดมนต์เป็นรายการต่อก่อนที่จะเข้าสู่พิธีอโหสิกรรมใครที่อยากจะเขียนอยากจะขออโหสิกรรมกับคนที่เสียไปแล้วเนาะก็
ก็อยากจะให้เขียนชื่อมาเอามาวางไว้บนโต๊ะนี้ก่อนจะได้นะใครมีหรือมีกระดาษไหมครับกระดาษมีค่ะเดี๋ยวกระดาษมินี่นี่ใครอยากจะเขียนชื่อแบบผู้ที่ล่วงลับไปนะขออโหสิกรรมครับเอาเขียนเป็นรายชื่อทิ้งไว้นี่ก็ได้ครับบทต่อไปนี้ก็จะเป็นบทพาหุงเนาะคิดว่าทุกคนครับเอามาใส่ตรงนั้นก่อนก็ได้คนที่อยากล่วงลับไปแล้วอยากจะขออโหสิกรรมกับคนที่ล่วงลับไปเนาะก็เขียนชื่อมาใส่ออกมาเขียนชื่อก็ได้หรือใครเดี๋ยวพระสงฆ์ก็จะได้สวดบทชัยมงคลหรือเป็นเบื้องต้นก่อนจุดเทียนเบื้องต้นก่อนเนาะเดี๋ยวขอใครเป็นตัวแทนดีครับไม่ชี้จัญญามาจุดเทียนเป็นตัวแทนจุดธูปเทียนข้างหลังตรงนั้นสัก5 ทุ่มก็ได้ไฟพะเลิกจุดเลยเหรอมันจะหมดดับก่อนดับมันจะดับทันไหมเดี๋ยวโหสิกรรมเสร็จแล้วก็ค่อยจุดเดี๋ยวกันเนาะจุดเลยก็ได้เนาะจุดไปเลยขอเชิญทุกท่านเนาะประนมมือจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยจุดไฟพระเลิกเลยก็ได้จุดไฟพระเลิกเสร็จแล้วก็เอาไปต่อเทียน
ในเล่มชมพูเนาะจะมีคาถาสวดเดี๋ยวนะเอา128นะเล่มสีเหลืองบทถวายพรพระกล่าวถึงชัยชนะของพระพุทธเจ้าทั้ง8 ประการแล้วก็จะเป็นตำนานในบทสวดต่างๆพาหงส์ก็พูดถึงพระเจ้าทรงเอาชนะท้าวสหัสเนตรแล้วก็ชนะพญามารชนะช้างนาราคิรินด้วยความเมตตาด้วยความขันติอดทนเอาชนะองคุลิมานด้วยฤทธิ์ว่าทรงแสดงฤทธิ์ในการทำให้องคุลิมานไล่ตามไม่ทันแล้วก็เอาชนะนางจินจมานวิกาด้วยความสงบจนพระอินทร์ต้องลงมาช่วยเอาชนะพระพรหมชนะพญานาคด้วยก็ชนะพระพรหมด้วยญาณวิถีชัยชนะต่างๆก็เป็นมงคลที่พระเจ้าได้ชนะด้วยคุณธรรมต่างๆทีนี้เราก็จะได้กล่าวบทสวดนี้เพื่อเป็นสิริมงคลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก่อนที่จะได้ทำพิธีอโหสิกรรมก็ขอเชิญทุกท่านมาสวดบทถวายพระพรหรือพาหงส์นั่นเองก็ร่วมกันสวดเนาะอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยอัมปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิการณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติพาหุงสหสมพินิมิตาสาวุทันตะกลีเมฆลังอุทิตาโครสเสนมารังทานาท
ทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชัสสะภวตุเตชยมังคลานิราติเรกามพิโยชิตสัพพราติงโคราปนาลวะกามากามทัตถยาขังขันติสุทันตวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชัสสะภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงคชาวรังอติมาตาภูตังทาวาคิจากามัสนิวสุธารุนันตังเมตตาภูเสกวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชัสสะภวตุเตชยมังคลานิอุกิตาคาคมติหะตสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังกุลิมาระวันตังอิทธิพิสังขตมโนชิตวะมุนินโทตันเตชัสสะภวตุเตชยมังคลานิกาตวานกะธมุทารังอิวะคาพินิยาจินจายาทุตวัชนังชนะกายมะเจสันเตนะโสมวิตินาชิตวังโทตันเตชัสสะภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุวาทาพิโรปิตามนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัชาริโตชิตวามุนินโทตัมเตชัสสะภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุตังมหิเทปุเตนะเทระพุชเกนะธรรมะปยันโตอิทุปเทสวิตินาชิตวามุนินโทตันเตชัสสะภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหาทิทิพุชเกนะสุทัตถาหัตถังพรหมวิสุทธิชุติมิทิภกาพิธานะยานาคเทนะวิธินาชิตวามุนิโตตันเตชัสสะภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคาโยวาจโนทินาทิเนสารเตมตันเทหิตวานะเนกวิวิธานิจุปะทวานิโมขังสุขังอธิขมายะนะโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโทหิตายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมิสัพพปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเชนะโหตุเตชยมังคลาชยันโตเอาไว้ตอนเที่ยงคืนอีกทีหนึ่งแล้วเราก็จะได้เข้าสู่พิธีอโหสิกรรม อโหสิกรรม
จะดีเลยมานี่ดีเลยเอานะครับเดี๋ยวครับรอออนไลน์ด้วยนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะก็ขอเวลา5 นาทีสำหรับปรับในช่วงของออนไลน์ทั้งทางบ้านทาง Facebook นะครับของผมด้วยแล้วก็ทางของสถานี FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ด้วยอันนี้สดนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการสงเคราะห์นะฮะสำหรับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะกรณีในส่วนของการทำอโหสิกรรมในครั้งนี้เพราะเดี๋ยววันเสาร์อีก1 รอบนะฮะวันเสาร์ก็ขึ้น15 ค่ำก็คงจะแต่วันหน่อยนะฮะก็น่าจะช่วงสักประมาณ4 โมงเย็นนะก็จะทำอโหสิกรรมอันนั้นทำในห้องส่งนะครับแต่ณตอนนี้ก็คือได้รับภารกิจจากคณะสงฆ์นะครับวัดไฟหินให้ทำอโหสิกรรมในช่วงของวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะฮะเพื่อที่จะได้สงเคราะห์นะเหล่ากัลยาณมิตรทุกท่านและเนื่องจากว่าบทของอโหสิกรรมอันนี้นะฮะมันก็ต้องใช้กำลังเยอะพอสมควร ดังนั้นเพื่อเป็นการเซฟตัวเองด้วยก็เลยจะขอทำให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนั่นหมายถึงว่าใครก็ตามที่ที่เราเคยเป็นเพื่อนเราเคยเป็นญาติเราหรือว่าแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงในสมัยที่เราเป็นเด็กๆเคยเลี้ยงมันไว้เคยทรมานเคยด่าเคยว่านะหรือแม้ลงไม้ลงมือนะครับหรือเพื่อนๆของเราก็ตามนะใครก็ตามที่เราเคยคิดว่าเราผิดต่อเขาแล้วบัดนี้เขาไม่ได้อยู่ณตรงนี้หรือเขาเสียชีวิตไปแล้วณตรงนี้นะฮะก็เลยอยากให้ทุกท่านได้เขียนชื่อเขาลงไปหากจำชื่อเขาไม่ได้ให้เขียนช่วงเวลาตรงนั้นไหนถึงเหตุการณ์เพื่อนเราอยู่ชั้นป.1/1ก็ขออโหสิให้กับเพื่อนๆทุกคนณตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นคนที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับอาจจะไม่รับรู้แต่คนที่เรียกว่าจากโลกนี้ไปแล้วนะมีสะเทือนนะครับเพราะว่าเรากับเขาอาจจะเป็นคู่แค้นกันมาก่อนนะครับมีสะเทือนก็คือว่าเมื่อเราขอโหสิไปแล้วหากเขาไม่ให้โหสิกรรมตัวนั้นก็ยังติดอยู่ในจิตของเขานะตรงนั้นก็คือเขายังติดอยู่ในบ่วงตรงนั้นเพราะวันนี้ก็คือว่าจะแกะบ่วงของเขานั่นหมายถึงว่าเราต้องเป็นผู้ให้ก่อนนะครับดังนั้นการขอโหสิกรรม1 ปีจะทำแบบนี้อยู่แค่3 วันก็คือมาฆบูชาวิสาขบูชาแล้วก็อาสาฬหบูชาที่เป็นพิธีนะฮะแต่วันนี้เป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะก็ลืมไปว่าทุกๆปีพระอาจารย์ภาสกรภูริวัฒโนนะซึ่งเป็นผู้อำนวยการธรรมสถานมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะฮะแล้วก็ท่านเป็นผู้ที่ทำอโหสิกรรมตรงนี้มาตลอดระยะเวลาถึง20 กว่าปีดังนั้นนะผมผู้เป็นน้องก็เลยสืบต่อจากท่านมานะครับก็เรียกว่าทุกๆปีท่านจะไปทำที่เรียกว่ายุวพุทธิกสมาคมทุกครั้งไปแล้วท่านจะทำช่วงเวลาตี 2เพราะว่าเขาจะจัดคิวให้หลวงพี่นั้นเทศนะหลังจากที่เรียกว่าส่งท้ายปีเก่าเป็นที่เรียบร้อยเพราะท่านบอกว่าหลวงพี่ท่านเทศสนุกแล้วก็มันที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการปลุกเร้าให้โยมนั้นไม่ง่วงนะครับแต่เนื่องจากว่าณตรงนี้ท่านมรณภาพแล้วนะครับก็เลยขออนุญาตแล้วกันนะครับวันนี้นะเดี๋ยวผมขอนิดนึงนะกำลังเรียกในไลฟ์เพราะกัลยาณมิตรหลายๆท่านก็รออยู่นะครับสำหรับในช่วงของการทำอโหสิกรรมเนี่ยนะฮะเป็นเรียกว่าไม่ใช่ตัดกรรมนะกรรมตัดไม่ได้ให้จำไว้อย่างนะใครที่บอกไปเข้าพิธีตัดกรรมตัดไม่ได้นะฮะไม่มีในพระพุทธศาสนาแม้แต่พระพุทธเจ้ายังไม่สามารถจะทำได้4 อย่าง1 ใน 4ที่พระพุทธเจ้าไม่สามารถจะทำให้ได้ก็คือกรรมใครที่เคยทำไว้ท่านเองก็ไม่สามารถจะช่วยลบล้างได้เพราะฉะนั้นกรรมใครกรรมมันนะเพียงแค่บรรเทาได้เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นการขออโหสิหมายถึงว่าการขอโทษดังนั้นในพิธีการแบบนี้เขาเรียกว่าการขอโทษในส่วนของสิ่งที่เราได้เคยกระทำผิดเราเคยกล่าววาจานะฮะหรือว่าแค้นเคืองกันไว้หรือเขาเคยอาฆาตเราไว้แล้วตอนนี้เขาไม่อยู่แล้ววันนี้เราจะขออโหสินะฮะเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าฉันให้อภัยแก
แต่ถ้าแกไม่ให้อภัยฉันก็เรื่องของแกดังนั้นตัวจิตเนี่ยที่มันเป็นจิตแห่งความขุ่นข้องหมองใจเนี่ยมันจะอยู่กับเขาไม่เกี่ยวกับเราแล้วดังนั้นก็คือเราก็จะลอยตัวเพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังทางบ้านนะครับที่อยู่ณตอนนี้ถ้าท่านไม่ได้ติดภารกิจอะไรก็ตามหากไม่สะดวกให้น้อมจิตตามนะครับแต่ว่าถ้าท่านใดสะดวกนะก็มันจะมีช่วงหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมต้องให้ท่านนั่งสมาธิแล้วต้องสมาทานศีล 8เหตุที่ต้องให้สมาทานศีล 8เพราะว่ากำลังแห่งศีลนะฮะต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยอยู่ในนะด้วยกำลังแห่งศีลเนี่ยจะอยู่ในพระสุตตันตปิฎกนะฮะเป็นเรื่องของนาบุญดังนั้นในเรื่องของนาบุญค่อนข้างจะสำคัญนะในเมื่อเราสมาทานศีล 8ชั่วคราวนะฮะชั่วคราวถามว่าทำได้ไหมพระเดชพระคุณพระราชพรหมยานบอกว่าหากเรารักษาศีล 8เนี่ยเพียงชั่วขณะก็ได้อานิสงส์แล้วหลังจากนั้นเราค่อยถอยศีลมาเป็นศีล 5การมีศีล 5ก็คือเป็นมนุษย์นะฮะเป็นกัลยาณชนนี่แหละนะฮะดังนั้นอย่ากลัวว่าเฮ้ยศีล 8แล้วเดี๋ยวเราไม่สามารถจะนอนที่นอนนุ่มๆได้นะฮะโอ้ใส่น้ำหอมก็ไม่ได้ดูหนังก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ไม่ใช่ฮะเราอยู่ในช่วงขณะตรงนี้จะให้สมาทานศีล 8กันไปก่อนนะครับเมื่อเรามีศีล 8เป็นผู้ที่มีศีลนะเรียกว่าเป็นอุโบสถศีลเป็นที่เรียบร้อยแล้วคราวนี้มันจะสะดวกมันจะคล่องเพราะฉะนั้นในเมื่อผู้มีศีล 8นะเป็นอัฏฐศีลเนี่ยนะเราจะมีศีลมากกว่าคนธรรมดานั่นหมายถึงว่าคนที่เขาล่วงลับไปแล้วเนี่ยเขาเป็นผู้ที่มีศีลน้อยกว่าเราดังนั้นกรณีที่สัพพวิญญาณที่ยังล่องลอยอยู่หลายคนบอกว่านี่คือผีอย่ากลัวฮะเพราะนั่นเขาคือศีลที่พร่องลงเขาจึงได้เป็นสัมภเวสีนะฮะอย่าลืมนะฮะในสามเหตุภพภูมิมนุษย์เนี่ยอยู่กลางนะฮะเทวดาจตุมหาราชิกาอยู่บนนะฮะเหนือจตุมหาราชิกานะฮะก็คือดาวดึงส์นะฮะเพราะฉะนั้นด้านล่างลงมาเนี่ยมันจะเป็นอีกภพภูมิหนึ่งเป็นภพภูมิเปรตอสุรกายเดรัจฉานแล้วค่อยมาเป็นนรกแต่ละชั้นดังนั้นการที่เขามาเนี่ยนั่นคือเขาอยู่ที่ภูมิต่ำกว่าเราอย่าไปกลัวนะฮะเพราะฉะนั้นทั้งหมดอยู่ที่ตัวจิตของเราอีกสักครู่หนึ่งก็จะมีการให้นั่งสมาธิในขณะที่นั่งสมาธิอันนี้ออกอากาศไปด้วยผมไม่สามารถจะให้สถานีวิทยุนั้นเดทแอร์ไปได้ก็ขออนุญาตบรรยายในส่วนของสมาธิไปด้วยแล้วกันผมอาจจะไม่ได้เก่งในเรื่องของสมาธิมากมายนะฮะแต่ก็จะบรรยายเท่าที่จะบรรยายได้เพื่อที่เขาเรียกว่ากำหนดให้จิตของท่านอยู่กับคำบรรยายตรงนั้นนะฮะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มกล่าวคำโอโหสิกรรมในช่วงที่กล่าวคำโอโหสิกรรมมันจะมีให้กล่าวสมทานศีล 5สมทานศีล 5ตัวนี้ท่านคือตัวแทนของเหล่าคนที่เขาล่วงลับไปแล้วในการกล่าวนะฮะดังนั้นตรงนี้เองท่านจึงเป็นสื่อทั้งหมดทั้งมวลด้วยนะวันนี้ก็เลยถือได้ว่าอยากให้ทุกท่านนั้นได้ร่วมประกอบในการทำอโหสิกรรมนะตรงนี้ไปพร้อมๆกันนะก็คือทำให้แล้วก็ขออโหสิให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะฮะก็ตอนนี้อยากให้ทุกท่านเขียนชื่อเอาไว้ก่อนเขียนชื่อเอาไว้ใครก็ตามนะฮะที่เป็นญาติเราเป็นพี่เป็นน้องหรือเป็นเพื่อนๆเราสมัยไหนก็แล้วแต่นะฮะก็โอ้ของแรงมากเลยฮะนะถึงกับหงายหลังเลย นะอ้าวนะฮะก็ไม่เป็นไรฮะก็ช่วยๆกันนะครับถึงตรงนี้มันไม่ได้ทำกันได้ทุกครั้งไปนะฮะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวรอกัลยาณมิตรที่อยู่ในช่วงไลฟ์ของพุทธิศิลป์และสมบูรณ์แล้วก็เลียวเดอะเฮียนด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวยังมีในช่อง YouTube ของวัดฝายหินนะแล้วก็ช่อง Facebook นะของวัดฝายหินด้วยเช่นกันนะฮะแล้วก็ทุกท่านที่มาณที่นี้ด้วยนะครับในขณะที่เข้าพิธีนะครับอันนี้ต้องขออนุญาตให้ระลึกเฉพาะนะฮะสำหรับคนที่เราจะขอโหสิกับเขานะฮะแต่ถ้าใครคือผมไม่อยากให้มีวงเล็บเอาไว้ให้โหสิทุกคนยกเว้นในกนางงอแล้วท่านคิดว่าเขาจะวงเล็บชื่อใครนะฮะเขาก็อภัยให้ทุกคนยกเว้นหนึ่งนี้จะมีตัวท่านด้วยเพราะฉะนั้นเราให้เขาไปเถอะนะฮะไม่ได้เสียหายนะเรื่องของการขอโหสิซึ่งกันและกันเอาละฮะถ้า
ตรงนี้ไม่รอแล้วนะฮะก็เพราะฉะนั้นก็แค่ไหนแค่นั้นนะครับท่านใดไม่สะดวกให้น้อมจิตตามนะครับขออนุญาตนะในไลฟ์นะครับต้องขออนุญาตนิดนึงไม่ขออ่านในไลฟ์เนาะนะครับเพราะเดี๋ยวจะเลยร่วงระยะเวลานะครับขออนุญาตนะครับ อาจจะนานสักนิดนึงนะครับพระคุณเจ้าสาธุสาธุขออนุญาตเป็นตัวแทนนะของทุกท่านสาธุนะครับปุริมันจติสังราชาตระโทปัสสะสติขัตถพานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวธรรมานามหาพลาธิมันโตชุติมันโตวันโตยสตินโนโมธรรมานาทังสุทักกินันจติสังราชาวิรุโหตปัสสะสติกุมภทานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวธรรมานามหาพลาธิมันโตชุติมันโตวันโตยสตินโนโมธรรมานาทังสุปัจฉิมันจติสังราชาวิรุปโคปัสสะสตินาคานังอาธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวธัมมานามหาพลาธิมันโตชุติมันโตวันโตยสตินโนโมธัมมานาทังสุอุตรัญจติสังราชากุเวโรตัปปัสสะสติยคานังอาธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตปิปัสสะภะโวธัมมานามหาพลาธิมันโตชุติมันโตวันโตยสตินโนโมธัมมานาทังสุปุริมาติสังตระโทปาทากิเนนาวิรุหโกปาชิเมนาวิรุปะโคกุเวโรตรังติสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรติตาทาลลมานาทังสุต่อไปขออนุญาตนะฮะบูชาพระรัตนตรัยนิดหนึ่งนะฮะก็ว่าตามนะครับหรือกำหนดจิตตามโยโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภควตาธัมโมสุปฏิปันโนยาสาภควโตสาวกสังโฆตามยังภควันตังสธัมมังสสังฆังอิเมหิสการเรหิยถาระหังอโรปิเตหิอภิปูชยามะสาธุโนพันเตภควาสุจิราปรินิพุตโตปิปัจฉิมาชนตานุกัมปมานาสาอิเมสการเรทุกตาปันนาการภูเตปฏิคันหาตุอัมหากังทีครตังหิตายาสุขายาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามาสามิกราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบตั้งนะโมนะฮะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะต่อไปสมทานศีล 8นะครับว่าตามทีละวรรคนะครับปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอพรหมจาริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิวิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินัจจาคีตาวาทิตาวิสุกทัสสนามาลาคันทะวิเลปนะธารณะมันธนะวิภูสนัทธานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอุจจาสยนามหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิอัตถาสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปดาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมานสีรังวิโสนทะเยต่อไปเป็นในส่วนของการขึ้นกรรมฐานนะฮะตั้งนะโมพร้อมกันเนาะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าตามครับอิมาหังภควาอัตตภาวังตุมหากังปะลิจัตชามิข้าแต่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอมอบกายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขออาราธนาบารมีพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายสืบกันมาขอได้โปรดยกจิตของข้าพเจ้าขึ้นสู่ภาวะพระกรรมฐานทั้ง40ทัศพระปิติทั้ง5และวิปัสสนาญาณทั้ง9ขอพระกรรมฐานทั้ง40ทัศพระปิติทั้ง5และวิปัสสนาญาณทั้ง9จงมาบังเกิดปรากฏในกายทวารในวจีทวารในมโนทวารของข้าพระพุทธเจ้าณกาลบัดเดี๋ยวนี้เถิดขอได้โปรดยกจิตของข้าพเจ้าขึ้นสู่ภาวะแห่งเมฆจิตสามารถกำหนดจิตรู้ภาวะการต่างๆทั้งเหตุผลอดีตอนาคตและปัจจุบันได้ทุกขณะจิตที่ปรารถนาจะรู้เมื่อรู้แล้วขอให้เห็นภาพนั้นได้ชัดเจนแจ่มใสและพยากรณ์ได้ตามความเป็นจริงทุกประการเหตุใดที่จะพึงบังเกิดปรากฏแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าได้รู้ในเหตุนั้นได้โดยไม่ต้องกำหนดจิตแม้แต่ประการใดณกาลบัดเดี๋ยวนี้เถิดครับก็ลำดับต่อไปนะก็ขอให้ทุกท่านนั้นได้เข้าสู่ในช่วงของภาวะแห่งกรรมฐานนะว่าตามนะครับอิมังวิปัสสนากรรมฐานังปูเชมิทุติยังปิอิมังวิปัสสนากรรมฐานังปูเชมิ
ตติยัมปิ อิมัง วิปัสสนา กัมมฐานัง ปูเฉมิลำดับต่อไปก็ขอให้ทุกท่านนั้นได้เข้าสู่สภาวะของการทำสมาธินะฮะก็คือมือขวาทับมือซ้ายหรือนั่งในสภาพที่เรียกว่าไม่ทรมานตัวเองแล้วหลังจากนั้นก็ให้กำหนดนะฮะกำหนดลมหายใจเข้าพุทออกโทก็ได้นะหรือว่าจะเข้านะมะออกพะทะก็ได้หรือจะหายใจเข้าก็ยุบหนอพองหนอก็ได้นะฮะแล้วแต่เราจะกำหนดแต่ท้ายที่สุดแล้วนะคำบริกรรมเหล่านี้ที่เป็นสมถะก็จะหายไปนะฮะแล้วก็กฎของการนั่งกรรมฐานก็คือว่าอะไรก็ตามที่เป็นเหตุแห่งความคิดของเราอะไรก็ตามที่เป็นเหตุให้เรามีความลำบากใจหนักใจหรือต้องคิดต่อไปนั้นขอให้ทิ้งมันไปก่อนนะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยฮะให้เราอยู่กับปัจจุบันอยู่กับลมหายใจนะการกำหนดลมหายใจก็แค่ให้เราสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆนะฮะผ่านช่องจมูกแล้วดูว่าลึกที่สุดของลมหายใจของเราเนี่ยมันไปสุดที่ตรงไหนถ้าอยู่ที่ตรงท้องน้อยก็จะดีมากหรือจะอยู่ตรงสะดือก็พอใช้ได้หรือจะอยู่ตรงหัวใจนะหรือว่าตรงทรวงอกซึ่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็จะใช้กันก็ได้นะหรืออยู่ที่ปลายจมูกก็ได้แต่ถ้าคนไหนที่ค่อนข้างจะเก่งมากๆก็จะอยู่ที่กลางหน้าผากนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลือกเอาว่าเราจะกำหนดลมหายใจไปสิ้นสุดณตรงไหนนะแต่ขอให้เมื่อหายใจเข้าไปแล้วสติก็ขอให้ตามลมหายใจเข้าไปเมื่อหายใจออกก็จงเลี้ยงสติให้ตามลมหายใจออกไปมันผ่านยังไงนะฮะผ่านในช่วงของลำคอของเราไปจนถึงปลายจมูกหรือเมื่อสูดลมหายใจก็จากปลายจมูกผ่านลำคอเข้ามาตรงหน้าอกลงไปตรงสะดือได้หมดนะแต่ขอให้ประคองจำไว้ว่าตัวจิตของเราจะไวมากเพียงแค่มีอะไรผ่านมาปุ๊บเนี่ยฮะมันก็จะทำให้จิตนั้นคล้อยตามดังนั้นท่านจึงให้หลับตาลงครับค่อยๆหลับตาลงนะเข้าสู่ในช่วงของเข้าสมาธิกรรมฐานในช่วงตรงนี้เราผู้มีศีล 8นั้นนะฮะจึงต้องทำอะไรที่ค่อนข้างจะต้องจริงจังอย่าเล่นกันนะลูกนะเพราะว่ายังมีหลายๆท่านนะครับที่เข้าสมาธิอยู่หากลูกจะเล่นนะครับก็อาจจะไปกระทบกระเทือนท่านข้างๆได้ดังนั้นเพราะฉะนั้นก็ขอให้อยู่ในอาการสำรวมให้มากที่สุดนะครับขออนุญาตณตรงนี้นะฮะให้ทุกท่านนั้นได้เข้าสู่ในช่วงของสมาธิฮะทางบ้านด้วยนะครับนะฮะก็กำหนดลมหายใจเข้าพุทสูดหายใจลึกๆออกโทการกำหนดสมาธินั้นทำให้ตัวเราจิตเรารับรู้แล้วก็ประคองไปในช่วงสภาวะหนึ่งนั้นการบริกรรมก็จะหายไปให้สู่ในช่วงของภวังค์หลังจากนั้นหลายๆท่านก็อาจจะรับรู้ว่าในลมหายใจของเราในตัวเรานั้นมีอะไรบ้างเป็นส่วนประกอบซึ่งตัวประกอบของเราในร่างนี้ก็คือธาตุสี่ขันธ์ห้าในขณะที่เรามีลมนะฮะธาตุไฟก็ทำงานในขณะที่ธาตุไฟทำงานธาตุน้ำก็ยังอยู่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นมันถูกประคองด้วยร่างกายซึ่งเป็นธาตุดินทั้งหมดทั้งมวลนั้นสี่ธาตุนั้นจึงประกอบขึ้นมาอยู่ในส่วนของร่างกายของเราโดยมีตัวจิตนั้นซึ่งเราสามารถกำหนดมันได้ตามเหตุแห่งภาวะเมื่อร่างกายตรงนี้ไม่มีแล้วก็จะเหลือเฉพาะจิตของเราดังนั้นร่างกายตรงนี้ของเรานั้นจึงมิใช่ของเราอันแท้จริงร่างกายตรงนี้ถือว่าเป็นมายาซึ่งมายาตัวนี้อาจจะอยู่ได้20ปี50ปี80ปีแม้กระทั่ง100ปีแต่ท้ายที่สุดแล้วร่างกายนี้ก็ต้องหยุดลงตามเหตุแห่งสภาวะนั้นเหลือเพียงแค่จิตของเราจิตของเรานั้นดวงนี้ท่านอาจารย์
มหาบัวยันสัมปันโนท่านได้บอกเอาไว้ว่าจิตดวงนี้นั้นไม่เคยตายจิตดวงนี้มันอยู่มาเป็นอนันตกาลแล้วเพียงแต่ว่าจิตดวงนี้แค่เปลี่ยนสภาวะเปลี่ยนร่างของมันไปเรื่อยๆหากเราฝึกถึงขั้นหนึ่งแล้วจิตดวงนี้ก็สามารถที่จะบำเพ็ญต่อไปได้แม้กระทั่งเข้าสู่ในสภาวะของพระนิพพานดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลนั้นบุญที่เราได้สะสมนะในการบำเพ็ญหรือว่าเราทำสมาธิณตรงนี้ไม่ใช่ว่าจะเป็นบุญอันน้อยนิดแต่นี่คือบุญมหาศาลเพราะฉะนั้นสิกขาสามทั้งหมดทั้งมวลนั้นนะครับมีเหตุแห่งจิตตรงนี้ที่จะสร้างให้อานิสงส์นั้นเกิดขึ้นกับทุกสรรพสิ่งแม้กระทั่งตัวเราบัดนี้นั้นทั้งหมดทั้งมวลเราสามารถกำหนดจิตเพื่อที่จะขอให้กับบุคคลที่เรามีรายชื่ออยู่เบื้องหน้านั้นได้รับอานิสงส์ผลบุญณตรงนี้ในการเข้าสมาธิในเบื้องต้นทั้งหมดทั้งมวลเรามอบความเมตตาเรามอบความกรุณาทั้งหมดให้กับทุกท่านโดยการให้อโหสิแม้ว่าเราจะเป็นเพื่อนของเราหรือว่าเราจะเป็นหลานที่บางครั้งอาจจะดื้อไปแบบพวกท่านแต่ณวันนี้เราก็ขออโหสิผ่านตัวจิตของเราลงไปเอาละฮะก็ได้เวลาพอสมควรค่อยๆถอนสมาธิสูดหายใจลึกๆผ่อนลมหายใจออกไปยาวๆสูดหายใจลึกๆนะฮะผ่อนลมหายใจยาวๆขยับแข้งขยับขานะฮะขยับเนื้อขยับตัวแล้วค่อยๆลืมตาช้าๆนะฮะลืมตาช้าๆนะฮะเอาละฮะก็เข้าสู่ในช่วงของนะตรงนี้นะก็ขอโมทนาสาธุกับทุกท่านนะแค่เรานั่งสมาธิเล็กๆนะตรงนี้ก็สามารถนะที่จะได้อานิสงส์นะได้แล้วนะครับขออนุญาตนะครับเป็นการ ขออุทิศบุญนะฮะเอาไว้สุดท้ายเลยกันนะฮะลำดับต่อไปเป็นช่วงของอโหสิกรรมนะฮะณตรงนี้ขออโหสิกรรมคุณผู้ฟังทางบ้านนะฮะที่เขียนรายชื่อไว้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะเอากระดาษวางไว้ข้างหน้านะฮะขอให้ท่านนั้นดูรายชื่อเอาไว้ให้ดีนะเพราะทั้งหมดทั้งมวลที่อยู่ต่อหน้าท่านนั้นนะที่ท่านกำลังอ่านอยู่บัดนี้ชื่อของเขากำลังจะเข้าไปที่ตัวจิตของท่านและต่อจากนี้ไปจะเข้าสู่การขออโหสิกรรมดังนั้นนะตรงนี้นะฮะเต็มกำลังสำหรับทุกท่านก็ขอโมทนานะฮะ จะเริ่มนะครับขอบรมพุทธานุญาตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์พระอาจารย์นพพรอาทิตย์จวังโสพระอาจารย์สมบัติภูริปัญโยท่านอาจารย์แม่ชีเพียงเดือนธนสารพิพิธพระอาจารย์ภาสกรภูริวัฒโนและพระอาจารย์เกียรติณรงค์กิติวัฒโนผู้เริ่มต้นในการขอประกาศอโหสิกรรมให้กับเหล่าพรหมเทพเทวดาทั้งหลายสรรพสัตว์สรรพวิญญาณทั้งหลายให้ได้มาร่วมเมตตาให้อโหสิกรรมกับเหล่าผู้ร่วมประกาศและโมทนาความดีอันเป็นเมตตาและมหากุศลในครั้งนี้ขอจงประทานอนุญาตด้วยเถิดต่อไปเป็น คำขออโหสิกรรมนะฮะจะเป็นการชุมนุมเทวดาก็ขอให้ท่านนั้นกำหนดจิตกำหนดใจว่าใครก็ตามที่เคยเป็นพี่เป็นน้องเป็นผู้ที่มีพระคุณของเราเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเราบัดนี้เรามีจิตอันเป็นมหากุศลที่จะประกาศให้อโหสิกรรมเพื่อเป็นธรรมะทายทานก็ขอเชิญทุกท่านเหล่านั้นเนี่ยมาร่วมเป็นสักขีพยานด้วยมาร่วมโมทนาและหากท่านเหล่านั้นสามารถร่วมให้อโหสิกรรมก็ขอให้ทำไปพร้อมๆกับเราด้วยเช่นกันก็ขอทุกท่านร่วมกำหนดจิตนะฮะสมันตาจักวาเรสุอัตระคัชันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสาสุนันตุสัคโมคทัง
สักเคกาเมจารูเปคิเรสิขรตเตจันตริเควิมาเนทีเประเทจักขาเมตรุวนาคาเนเคหาวัตุมหิเขเตปุมมาจยันตุเทวาชลทลาวิสเมยะขคันธพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทวเมสุนันตัวธรรมสวนากาโรยามพัทันตาธรรมสวนากาโรยามพัทันตาธรรมสวนากาโรอะยามพัทันตาลำดับต่อไปว่าตามนะครับโมทนาสาธุโมทนาสาธุโมทนาสาธุกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์โมทนาสาธุโมทนาสาธุโมทนาสาธุกับพระธรรมเจ้าทุกพระองค์โมทนาสาธุโมทนาสาธุโมทนาสาธุกับพระอริยสังฆเจ้าทุกพระองค์โมทนาสาธุโมทนาสาธุโมทนาสาธุกับพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์โมทนาสาธุโมทนาสาธุโมทนาสาธุกับพระอัครสาวกเจ้าทุกพระองค์โมทนาสาธุโมทนาสาธุโมทนาสาธุกับพระอสีติมหาสาวกเจ้าทุกพระองค์โมทนาสาธุโมทนาสาธุโมทนาสาธุกับพระอรหันตสาวกเจ้าทุกพระองค์ขอพระบรมพุทธานุญาตขอพระองค์ทรงประทานพระวโรกาสให้ข้าพระพุทธเจ้าและคณะพร้อมด้วยพรหมเทพเทวดาทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายสรรพเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้ทำพิธีขออโหสิกรรมในกรรมทั้งหลายทั้งปวงที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เคยประมาทล่วงเกินแก่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระอริยสังฆเจ้าท่านผู้ทรงคุณพระคุณความดีและบารมีธรรมทั้งหลายด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีหรือแม้ด้วยใจก็ดีนับแต่อดีต16อสงไขยแสนกันจนถึงปัจจุบันชาติเพื่อความหมดเวรสิ้นกรรมเพื่อมรรคผลนิพพานและความวิมุตติหลุดพ้นได้โดยง่ายในฉับพลันนี้ด้วยเทินตั้งนะโมพร้อมกัน3จบฮะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะต่อไปเป็นการขอเข้ามานะฮะตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาตินะฮะก็เพราะฉะนั้นก็ท่านใดที่สะดวกกล่าวตามให้กล่าวตามท่านใดที่ไม่สะดวกก็ให้กำหนดจิตตามนะฮะว่าตามนะฮะสัมมาสัมพุทโธปมาเทนะทวารัตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมัตตุโนพันเตสวาขาโตภควตาธัมโมปมาเทนะทวารัตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมัตตุโนพันเตสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆปมาเทนะ
ทวารัตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนพันเตรัตนตเยปมาเทนะทวารัตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนพันเตสังโฆอริยสังโฆปมาเทนะทวารัตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนพันเตเถเรมหาเถเรปมาเทนะทวารัตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนพันเตทานบารมีทานอุปบารมีทานปรมัตถบารมีศีลบารมีศีลอุปบารมีศีลปรมัตถบารมีเนคขมมะบารมีเนคขมมะอุปบารมีเนคขมมะปรมัตถบารมีปัญญาบารมีปัญญาอุปบารมีปัญญาปรมัตถบารมีวิริยะบารมีวิริยะอุปบารมีวิริยะปรมัตถบารมีขันติบารมีขันติอุปบารมีขันติปรมัตถบารมีสัจจะบารมีสัจจะอุปบารมีสัจจะปรมัตถบารมีอธิษฐานบารมีอธิษฐานอุปบารมีอธิษฐานปรมัตถบารมีเมตตาบารมีเมตตาอุปบารมีเมตตาปรมัตถบารมีอุเบกขาบารมีอุเบกขาอุปบารมีอุเบกขาปรมัตถบารมีญาณสัมปันโนปมาเทนะทวารัตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนพันเตญาณวิมุตติบารมีญาณวิมุตติอุปบารมีญาณวิมุตติปรมัตถบารมีญาณสัมปันโนปมาเทนะทวารัตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนพันเตมรรคผลนิพพานบารมีมรรคผลนิพพานอุปบารมีมรรคผลนิพพานปรมัตถบารมีญาณสัมปันโนปมาเทนะทวารัตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนพันเตคุรุอาจาริเยปมาเทนะทวารัตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนพันเตมาตาปิตเรปมาเทนะทวารัตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนพันเตโมทนาสาธุโมทนาสาธุโมทนาสาธุต่อไปจะเป็นการขออัญเชิญพรหมเทพเทวดาสรรพสัตว์สรรพเจ้ากรรมในเวรทั้งหลายนะฮะตรงนี้ก็จะขออนุญาตกล่าวคนเดียวให้ท่านน้อมจิตน้อมใจตามนะครับขออัญเชิญพรหมเทพเทวดาสรรพสัตว์สรรพเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของท่านทั้งหลายที่อยู่ณที่นี้จงมาณที่นี้ทั้งหมดจงมาณที่นี้ทั้งหมดจงมาณที่นี้ทั้งหมดขอพระภูมิเจ้าที่ที่ดูแลณที่นี้หรือที่พักที่อยู่ที่อาศัยของทุกท่านที่ได้ชมได้ยินได้ฟังอยู่ช่วยเปิดทางด้วยขอท่านท้าวพญายมราชท้าวจตุโลกบาลขอเมตตามาดูแลความเรียบร้อย
ขออย่าให้ใครมากลั่นแกล้งขัดขวางเมื่อมาถึงแล้วที่เป็นสัตว์ขอให้เป็นคนที่เป็นสัตว์ขอให้เป็นคนที่เป็นสัตว์ขอให้เป็นคนที่เป็นคนแล้วขอให้เป็นคนโดยสมบูรณ์บริบูรณ์ที่เป็นคนแล้วขอให้เป็นคนโดยสมบูรณ์บริบูรณ์ที่เป็นคนแล้วขอให้เป็นคนโดยสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยแขนขาตาหูจมูกปากลิ้นกายใจอวัยวะการ32ครบถ้วนด้วยแขนขาตาหูจมูกปากลิ้นกายใจอวัยวะการ32ครบถ้วนด้วยแขนขาตาหูจมูกปากลิ้นกายใจอวัยวะการ32ครบถ้วนขอให้หายจากทุกขเวทนาขอให้หายจากทุกขเวทนาขอให้หายจากทุกขเวทนาข้าพเจ้าขอแผ่ความดีให้ข้าพเจ้าขอแผ่ความดีให้ข้าพเจ้าขอแผ่ความดีให้ขอให้พูดได้ขอให้พูดได้ขอให้พูดได้ขอให้พูดภาษาไทยขอให้พูดภาษาไทยขอให้พูดภาษาไทยขอให้ฟังภาษาไทยรู้เรื่องขอให้ฟังภาษาไทยรู้เรื่องขอให้ฟังภาษาไทยรู้เรื่องขอให้สมทานศีล5ได้ขอให้สมทานศีล5ได้ขอให้สมทานศีล5ได้บัดนี้ท่านทั้งหลายไม่ได้ทำกรรมชั่วอยู่จึงสมทานศีล5ได้บัดนี้ท่านทั้งหลายไม่ได้ทำกรรมชั่วอยู่จึงสมทานศีล5ได้บัดนี้ท่านทั้งหลายไม่ได้ทำกรรมชั่วอยู่จึงสมทานศีล5ได้บัดนี้ก็ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นได้เป็นตัวแทนสมทานศีล5ว่าตามข้าพเจ้าก็ขอให้ทุกท่านน้อมจิตน้อมใจเพื่อให้เหล่าสรรพสัตว์สรรพวิญญาณสรรพเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้มาสมทานศีลไปพร้อมๆกับพวกเรานั่นก็คือผู้ที่ท่านเขียนอยู่ตรงหน้าและที่อยู่รอบๆที่ท่านไม่ได้เอ่ยชื่อเขาก็มากันดังนั้นก็ขอให้พวกเรานั้นเป็นตัวแทนเขานะฮะได้น้อมจิตน้อมใจกล่าวว่าศีล5ว่าตามฮะพุทโธธัมโมสังโฆศีลข้อ1ไม่ฆ่าสัตว์ศีลข้อ2ไม่ลักทรัพย์ศีลข้อ3ไม่ประพฤติผิดในกามศีลข้อ4ไม่พูดเท็จศีลข้อ5ไม่ดื่มสุราและของมึนเมาบัดนี้ข้าพเจ้าตั้งใจรักษาศีลแล้วบัดนี้ข้าพเจ้าคือผู้มีศีลข้าพเจ้าผู้มีศีลละอายต่อการทำความชั่วกลัวต่อผลของบาปกรรมข้าพเจ้าผู้มีศีลมีฮิริโอตปะมีกายเป็นมนุษย์มีใจเป็นเทวดาเป็นมนุษย์เทโวผู้เข้าถึงความเป็นสหายกับเหล่าเทวดาทั้งหลายณบัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้ประกาศให้อโหสิกรรมเป็นอภัยทานเป็นสัจจะวาจาก็ขอให้ทุกท่านได้น้อมจิตน้อมใจต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยการตั้งนะโมพร้อมกัน3จบนะฮะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะต่อไปขอทุกท่านนั้นว่าตามหรือกำหนดจิตตามนะฮะอันนี้ค่อนข้างจะต้องบอกว่าห้ามลุกไปไหนเด็ดขาดนะครับนะว่าตามนะครับข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขออาราธนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระอริยสังฆเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอสีติมหาสาวกเจ้าพระอรหันตสาวกเจ้าทุกพระองค์ท่านท้าวพญายมราชท่านท้าวจตุโลกบาลพระสยามเทวาธิราชและคณะทุกพระองค์ขอจงโปรดเมตตากรุณาเสด็จมาเป็นสักขีพยานและร่วมโมทนาในการให้อโหสิกรรมแก่กันและกันและแก่ผู้ที่เคยล่วงเกินต่อข้าพระพุทธเจ้ามาแล้วทั้งหลายทั้งปวงในทุกกับทุกกันทุกอสงไขยจนถึงปัจจุบันชาติ
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอประกาศให้อโหสิกรรมแก่ตัวข้าพเจ้าเองตลอดจนถึงพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาบุตรธิดาภรรยาสามีลูกหลานเหลนทั้งหลายญาติมิตรสหายทั้งหลายหมู่คณะผู้ร่วมงานทั้งหลายเจ้านายลูกน้องทั้งหลายคู่แข่งคู่ค้าคู่รักคู่แค้นคู่บุญคู่กรรมทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายอุปชาอาจารย์ทั้งหลายตลอดจนพรหมเทพเทวดามนุษย์สรรพสัตว์สัพพวิญญาณสัพพเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงทุกท่านทุกพระองค์ที่เคยเข็นฆ่าทำร้ายรังแกปล้นจี้ลักขโมยเบียดบังยักยอกข่มขืนผิดประเวณีโกหกหลอกลวงต้มตุ๋นคดโกงตระบัดสัตว์หักหลังทรยศอกตัญญูเสียดสีด่าว่าบังคับฝืนใจให้กินเหล้าเมายาทั้งแก่ตัวข้าพเจ้าเองหรือแม้ในบุคคลและสิ่งที่ข้าพเจ้ารักหวงแหนไม่ว่าชาตินี้ภพนี้หรือในภพชาติใดๆก็ตามในทุกกับทุกกันทุกอสงไขยเจตนาหรือไม่เจตนาต่อหน้าลับหลังรู้ไม่รู้อันเป็นเหตุให้ข้าพเจ้าทั้งหลายทุกกายก็ดีทุกใจก็ดีข้าพเจ้าขออโหสิกรรมและให้อโหสิกรรมแก่ท่านทั้งหลายทั้งปวงจนหมดสิ้นตั้งแต่บัดนี้ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานการอาฆาตพยาบาทสาปแช่งจองเวรจองกรรมใดๆที่ข้าพเจ้าได้เคยประกาศไว้หรือผูกใจเก็บไว้ในชาตินี้ภพนี้หรือในภพชาติใดๆก็ตามข้าพเจ้าขอให้อโหสิกรรมยกเลิกให้เป็นโมฆะทั้งสิ้นเพื่อให้หมดเวรสิ้นกรรมต่อกันและกันนับแต่บัดนี้ตราบจนถึงพระนิพพานขอให้เราท่านทั้งหลายที่อยู่พร้อมหน้ากันในที่นี้ตลอดจนพ่อซื้อแม่ซื้อพ่อเกิดแม่เกิดพรหมเทพเทวดาที่ปกปักรักษาข้าพเจ้าทั้งหลายจงทราบว่าบัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ให้อโหสิกรรมแก่กันและกันแล้วและจะไม่เอาการกระทำทั้งหลายในอดีตมาเป็นเหตุทำร้ายทำลายหรือเบียดเบียนซึ่งกันและกันอีกต่อไปข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอโมทนาความดีกับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระอริยสังฆเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอสีติมหาสาวกเจ้าพระอรหันตสาวกเจ้าทุกพระองค์ท่านท้าวพญายมราชท่านท้าวจตุโลกบาลและพระสยามเทวาธิราชและคณะทุกพระองค์
ที่โปรดเมตตากรุณาเสด็จมาเป็นสักขีพยานในการให้อโหสิกรรมของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายโมทนาสาธุโมทนาสาธุโมทนาสาธุด้วยอานิสงส์แห่งการให้อโหสิกรรมนี้ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงของข้าพเจ้าจงกรุณาให้อโหสิกรรมแก่ข้าพระพุทธเจ้าโดยง่ายเถิดโมทนาสาธุโมทนาสาธุโมทนาสาธุขอให้กรรมทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นอโหสิขอให้กรรมทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นอโหสิขอให้กรรมทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นอโหสิขอให้วิบากกรรมชั่วและโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงจงยุติการส่งผลขอให้วิบากกรรมชั่วและโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงจงยุติการส่งผลขอให้วิบากกรรมชั่วและโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงจงยุติการส่งผลขอให้วิบากกรรมดีทั้งหลายทั้งปวงจงส่งผลสำเร็จขอให้วิบากกรรมดีทั้งหลายทั้งปวงจงส่งผลสำเร็จขอให้วิบากกรรมดีทั้งหลายทั้งปวงจงส่งผลสำเร็จโมทนาสาธุโมทนาสาธุโมทนาสาธุขอให้ข้าพเจ้าพร้อมด้วยพรหมเทพเทวดาสรรพสัตว์สัพพวิญญาณสัพพเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงจงสำเร็จมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลันเทินให้อโหสิให้อโหสิให้อโหสิขอโหสิขอโหสิขอโหสิให้อโหสิให้อโหสิให้อโหสิขอโหสิขอโหสิขอโหสิให้อโหสิให้อโหสิให้อโหสิสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิก็ขอให้ทุกท่านนั้นได้หันไปขออโหสิซึ่งกันและกันนะฮะอย่างเต็มใจสุดจิตสุดใจนะฮะก็ขออโหสิทุกท่านด้วยเช่นกันนะฮะแล้วก็ขออโหสิครูบาอาจารย์ทุกท่านนะฮะแล้วก็ให้อโหสิทุกท่านด้วยฮะทั้งเทพเทวดาขออโหสิด้วยนะฮะสัพพเวสีทั้งหลายทั้งปวงขออโหสิแล้วก็ให้อโหสิเด้อนะฮะขออนุญาตให้ขอลาศีลก่อนเนาะนะฮะเดี๋ยวท่านใดเดี๋ยวจะถือศีล8ซะ ในไลฟ์ด้วยนะฮะขอโหสิแล้วก็ให้โหสิทุกท่านด้วยเช่นกัน เดี๋ยวขออนุญาตอัญเชิญเทวดากลับก่อนนะฮะทุกขปัตตาจนิทุกขาพยาปัตตาจนิพยาโสกาปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามเหหิสัมภดังปุญญสัมภดังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิอาทานังท่าทันตุสัทธายาสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุขัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานาจาเตเชนารักขังพันธาเมสะภะโสลำดับต่อไปให้ลานะฮะใครที่ถือศีล8เมื่อกี้ให้ลาเป็นศีล5นะฮะก็ท่านใดที่ไม่ลาไม่ต้องกล่าวเนอะสาธุสาธุพุทโธธัมโมสังโฆศีลข้อ1ไม่ฆ่าสัตว์ศีลข้อ2ไม่ลักทรัพย์ศีลข้อ3ไม่ประพฤติผิดในกาม
ศีลข้อ 4ไม่พูดเท็จศีลข้อ 5ไม่ดื่มสุราและของมึนเมาบัดนี้ข้าพเจ้าตั้งใจรักษาศีลแล้วบัดนี้ข้าพเจ้าคือผู้มีศีลข้าพเจ้าผู้มีศีลอันถือเบญจศีลเป็นสำคัญก็ขอให้ศีลนั้นคุ้มครองข้าพเจ้าปกปักรักษาข้าพเจ้าครอบครัวของข้าพเจ้าให้มีความสุขตลอดไปในพ.ศ. ใหม่นี้ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิเอาฮะก็เสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวผมขอใบที่ท่านเขียนเอาไว้นะชื่อของบุคคลที่ล่วงลับไปแล้วเดี๋ยวขอรวมไว้หน่อยนะแล้วมาวันนี้เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องจะทำพิธีให้ต่ออีกนิดนึงพรุ่งนี้เช้าตื่นใส่บาตรนิดนึงนะฮะให้กับบุคคลทั้งหลายที่ท่านกำลังจะให้เขาอยู่นะสาธุสาธุทุกท่านด้วยต่อไปเป็นลำดับเหตุการณ์เป็นลำดับนะช่วงของพระสงฆ์นะครับในส่วนของการเจริญพุทธมนต์สวดมนต์ข้ามปีณบัดนี้นะครับสาธุครับเดี๋ยวเราก็จะสวดบทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณไปจนถึงเวลา 12 นาฬิกา 12 นาฬิกาเสร็จเอามาใส่นี่เนาะเดี๋ยวพระสงฆ์ก็จะชยันโตก็เป็นสิริมงคลหลังจากนั้นก็จะเสร็จพิธีแล้วก็มารับน้ำมนต์เนาะน้ำมนต์เป็นที่ระลึกแล้วก็พระเนาะพระหลวงปู่บุญมาเดี๋ยวเสร็จพิธีก็จะให้พี่เดียวสาธยายสรรพคุณหน่อย ก็มีน้ำมนต์จากอะไรบ้างแล้วก็พระหลวงปู่บุญมาครับเดี๋ยวคืนนี้ตอนจบก่อนก็ได้เดี๋ยวเราจะเริ่มสวดมนต์เลยมีเวลาเหลืออีก20 นาทีเนาะเดี๋ยวพุทธคุณธรรมคุณเดี๋ยวมีจุดด้วยเดี๋ยวมีจุดครบเดี๋ยวเราก็จะรำลึกถึงคุณพระรัตนตรัยเนาะด้วยบทอิติปิโสสวากขาโตแล้วก็สุปฏิปันโนเนาะไปเรื่อยๆจนถึงเที่ยงคืนข้ามปีไปเลยเนาะอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโรปุริสธรรมมัสสารทิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอาลิโกเอหิปัสสิโกโออัมปันญิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริการณิโยอนุตตรังปุญญา
เกตังโลกัสสติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนัยโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปะหุนายโยทักขินายโยอัญชลีการณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติติโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนัยโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีการณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโน
สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารทิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริการณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสัมติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรสัทธรรมสารทิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริการณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสันติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารทิสัทธาเทวมนุ
สานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนัยโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหินติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชาริการณิโยอนุตตรปุญญาเขตังโลกัสสัมติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนัยโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชาริการณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสันติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนัยโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชาริการณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสัมติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารทิสัทธาเทวมโนสานาพุทโธภะคะวะติสวากาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆปาหุนายโยทักขินายโยอัญชาริการณิโยอนุตตรังปุญญาเกตาโลกัสสันติชยันโตโพอันติยามุเลสกยานานันทิวัฒโนเอวังตาวังวิชัยโยโหหิชยาสุชัยมังคะเลอปาราชิตาปาลังเกสีเสปตวิโปคาเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปะโมทติสุนาคาตังสุมังคะลังสุปภาตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยขังธรรมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปณิทิเตปาทาคินาปาทาคินานิกัตตวานาลาพันตาเทปาทาคิเนก็ขออาจารย์
ลำดับต่อไปนะฮะก็เข้าสู่ในช่วงของพุทธศักราชใหม่นะปี 2569 ก็ขอนิมนต์ท่านพระครูสมุวิสุวัตรวรกิโจเจ้าวาดวัดฝ่ายหินนะฮะสัมโมชนีจักถานะให้กับเหล่าคณะศรัทธาสักเล็กน้อยครับในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ 2569 ก็มาบรรจบในอีกวาระหนึ่งคณะสงฆ์วัดฝายหินก็ขออำนวยอวยพรให้กับคณะศรัทธาวัดฝายหินสาธุชนที่รับฟังสถานีวิทยุทุกท่านในวาระดีๆขึ้นปีใหม่นี้ก็ขอให้พวกเราทั้งหลายจงใช้สติในการประกอบสัมมาอาชีวะอย่าประมาทเพราะว่าทุกๆวันของเราที่ได้ประสบพบมาไม่ว่าในปีเก่าที่ผ่านไปปีใหม่ก็เข้ามาสิ่งที่สำคัญนั้นก็คือการใช้สติของเราอย่าประมาทในการประกอบอาชีพที่สุจริตก็ขอให้พวกเราทั้งหลายมีสุขภาพที่แข็งแรงคิดสิ่งใดประสงค์สิ่งใดประกอบด้วยคุณงามความดีก็ขอให้สิ่งนั้นจงพันสำเร็จตลอดไปเถิดชยันตัวโพธิยาและสักกายานังนันติวัฏฐานโนเอวังตะวังวิชัยโยโหอิสยาสุชยามังคะเลอปาราจิตาปันลังเกสิเสปตวิโปคะเลอธิเสเกสัพพพุทธานังอัมคาปะโตปโมตติสุนาคาตังสุมังคารังสุปทาตังสุติตังสุขาโนสุโมโนตัวจะสุยิทังธรรมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปัฏฐากินังปัฏฐากินังมโนกรรมังปณิทิเตปัฏฐาขีนาปะตาขีนานิกตวาละละพันตาเตปะตาขีเนพรุ่งนี้ตอนเช้าเนาะ7:30นะ7:30เราก็จะใส่บาตรต้อนรับปีใหม่พร้อมกับใส่บาตรพระเสร็จแล้วเราก็จะพระก็จะเจริญพุทธมนต์สืบชะตา
คณะศรัทธาที่มารวมงานใส่บาตรต้อนรับปีใหม่ในวันพรุ่งนี้เนาะนะ7:30มารวมกันที่นี่เนาะ7:30มีน้ำนี่จะแจกตอนไหนมีพระนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าเราฉลองปีใหม่แต่ว่าก็คาบเกี่ยวในวันในปีที่พระพันปีได้สวรรคตเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเราจะจุดผางประทีปนิดนึงนะที่จะเป็นรูปเรียกว่าเป็นพระนามย่อของพระพันปีท่านนะครับเพื่อเป็นเรียกว่าเพื่อระลึกถึงพระองค์ท่านนะครับแล้วเดี๋ยวมีหลวงพี่โอปอบอกว่าเดี๋ยวจะเปิดเพลงสรรเสริญพระบารมีนะฮะแล้วก็เพลงชาติจะมีด้วยเพราะว่าสำหรับเรียกว่าเพิ่งฉลองยึดได้ สถาปนาแล้วหลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะแจกน้ำมนต์นะครับน้ำมนต์นี้จะเป็นน้ำมนต์ที่ไม่เคยเหือดแห้งตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์ตั้งแต่สมเด็จพระสังฆราชรูปแรกเลยจนกระทั่งถึงปัจจุบันท่านก็ยังอธิษฐานจิตอยู่นะฮะซึ่งเราได้มาเพราะว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อจำเนียนแห่งวัดถ้ำเสือนะฮะท่านได้ให้เอาไว้นะครับแล้วคราวนี้ผมเชื่อมั่นว่าในส่วนของภาคเหนือไม่มีใครมีนะฮะแล้วอันเนี้ยหลายๆครั้งนะครับที่ญาติธรรมขอไปนะครับสำหรับค้าขายหรือคิดว่าชีวิตนี้ฉันต้องโดนอะไรทุกอย่างเดี๋ยวซวยๆแล้วเอามาเป็นส่วนผสมอาบน้ำอย่าดื่มนะฮะอย่าดื่มต้องบอกก่อนเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าระยะเวลาที่เก็บอันนี้เก็บมาหลายปีแล้วนะครับแล้วก็ถึงได้บอกว่าไม่มีใครมีแน่ๆ 100% นะครับแล้วอีกอันหนึ่งก็คือว่าที่จะแจกให้ก็คือเป็นเหรียญของหลวงปู่บุญมานะครับซึ่งเป็นพระอาจารย์เป็นอาจารย์ของศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นจริงๆแล้วเนี่ยหลวงปู่บุญมานะฮะถ้าใกล้ชิดจริงๆก็จะมีลูกศิษย์ท่านก็คือเจ้าโบ๊ทนะฮะแล้วก็มีช่วงนั้นที่ทำเหรียญนี้ขึ้นมาจะมีผมมีหลวงพี่ภัสกรแล้วก็โบ๊ท3 คนนะฮะที่อยู่ในเหตุการณ์ก็คือหลวงปู่เนี่ยท่านเรียกเข้ามาในกุฏิแล้วท่านก็บอกนี่ของดีนี่โบ๊ทมันทำเนี่ยอธิษฐานจิตเรียบร้อยท่านเป็นพระสายกสิณนะฮะลำดับต้นๆของประเทศไทยนะฮะเรียกว่าถ้าอัดพลังไม่เต็มไม่ลุกแล้วท่านอัดพลังเนี่ยนั่งสมาธิอย่างเงี้ยฮะแล้วอัดพลัง6 ชั่วโมงเต็มไม่ลุกเลยนะไม่ขยับเลยนะจนกระทั่งถ้าท่านบอกว่าเต็มแล้วท่านจะลุกออกจากที่นั่งท่านให้ผมกำไว้ในมือแล้วท่านก็ถืออีโต้มาเดี๋ยวอย่าเพิ่งจุดฮะใจเย็นๆเดี๋ยวให้จุดร่วมกันนิดนึงท่านให้ผมกำไว้แล้วท่านก็ถืออีโต้มาท่านจะฟันผมบอกเดี๋ยวก่อนหลวงปู่ทำอะไรจะให้ดูว่ามันเหนียวไม่เป็นไรครับผมเชื่อแล้วครับว่าเหนียวท่านก็ไอ้นี่กลัวนี่หว่าก็กลัวสินะท่านก็หยิบมาท่านก็กำไว้ท่านก็เอาอีโต้เฉือนตัวเองนี่เป็นไงล่ะไม่เข้าเอาคัตเตอร์มากรีดฟึดไม่เข้าเฮ้ยจริงเหรอเนี่ยผมก็หยิบมาคัตเตอร์โอ้โหคมคัตเตอร์คมของแท้ก็เลยโมทนาก็เลยได้ตรงนี้มาวันนี้ธรรมสถานนะหลวงพี่โอปอกุแตกฮะก็เลยเอามาให้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวแจกตอนนี้ขออนุญาตนะฮะขอทุกท่านนะครับช่วยจุดผางประทีปให้เป็นรูปสกหน่อยนะฮะนะครับแล้วเดี๋ยวจะให้น้องๆขออภัยน้องไม่เอาตายแล้วเป็นพระซะแล้วเมื่อกี้เห็นได้อยู่นะฮะขออนุญาตนิดนึงขอจุดช่วยจุดผางประทีปนิดนึงครับนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราได้ถ่ายรูปขึ้นมานะฮะจะเห็นสวยนะฮะสวยไหมเดี๋ยวก็รู้นะครับแม่ไม่มีแรงไม่เป็นไรนั่งไว้ก่อนเดี๋ยวให้หนุ่มๆสาวๆเขาช่วยจัดการนะฮะน้องเนมแดงน้องแดงหลวงพี่ท่านเรียกมาที่นี้เร็วมาหลวงพี่ตะวันเรียกน้องแดงจุดเลยฮะช่วยเพราะว่าถ้าจุดช้ามันจะละลายไอ้อันแรกมันจะละลายนะฮะอันนิดนึง
ไฟแช็กอยู่ในลังเดี๋ยวไฟแช็กอยู่นี่ไฟแช็กอยู่นี่ไฟแช็กอยู่นี่แจกเลยไม่เป็นไรจุดเทียนแล้วก็เอาไปให้นั่นแหละครับเอาเลยน้องแดงจุดเทียนแล้วก็ส่งต่อให้ท่านได้จุดกันต้องไปยืนหน้าไฟแล้วถ่ายรูปมาเอาเก้าอี้บันไดไหมบันไดนี่บันไดธรรมดาครับก็เดี๋ยวเพื่อความสวยงามต้องดูนะครับว่าเป็นรูปจะเป็นรูปสก.นะฮะสก.เฮ้ยเริ่มสวยแล้วอ่ะ โอ้เหมือนจะมีไม่รู้ว่าเลข9มีว่าตรงนู้นฮะโอ้เก็บภาพไว้เลยฮะโหงามมากโอ้เนาะฮะปิดท้ายนี่สวยครับสวยครับจุดให้ครบจุดให้ครบจุดให้ครบแล้วโอ้โหสวยก็เป็นการปิดท้ายนะระลึกถึงพระองค์ท่านนะครับไม่มีที่ไหนมียกเว้นฝ่ายหินนี่แหละอ้าวแบ่งกันลูกแบ่งกันลูกนั่งระวังกางเกงไหม้นะฮะเดี๋ยวเพลินมาลืมหลังเอามีดับต่อนะฮะมีดับอย่าให้ดับครับโอ้ยสวยเห็นไหมเนาะโอ้โหเสร็จแล้วออกนะฮะเสร็จแล้วออกก็จะได้ถ่ายรูปลูกตรงนี้ดับระวังตรงปลายเท้าลูกดับนุ่นลูกกางเกงลูกจะไหม้แล้วน่ะตูดลูกตูดเสร็จแล้วออกมาตรงนู้นเลข9ฮะเลข9ด้านโน้นเนี่ยตรงนี้หายป่ะขออนุญาตนิดนึงนะฮะเลื่อนนิดนึงครับจะดับแล้วฮะขอเพลงสรรเสริญเลยครับหลวงพี่อันนี้หนึ่งให้ยืนตรงนี้ครับ
ช่วงระลึกถึงพระองค์ท่านนะครับผู้ที่เริ่มนะฮะโครงการหลวงต่างๆไม่ว่าจะเป็นโครงการฟู้ดแบงค์ศูนย์ศิลปาชีพและแม้กระทั่งอนุรักษ์ในเรื่องของวัฒนธรรมไทยพระองค์ท่านนำเอาเศษวัสดุที่มีอยู่ในพื้นที่นั้นมาประกอบให้ชาวบ้านได้มีรายได้โดยเฉพาะย่าลิเผาวันนี้พระองค์ท่านสู่สวรรคาลัยเราประสบนิกรขอน้อมระลึกถึงในพระบรมกรุณาธิคุณของท่านนะครับเอาละฮะเรียบร้อยขออนุญาตถ่ายรูปนะฮะโอ้งามอ่ะถ้าตั้งกล้องสูงฮะอย่างได้เลขและได้เลขอ่ะอ๋อด้านนู้นเลข9นะครับอ้าวค่อยๆนะฮะอันนี้เลข9หรือเลข3เนี่ยฮะอันนี้มันเลข3เนี่ยครับเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันเอาละฮะเสร็จแล้วถ่ายรูปเสร็จแล้วเดี๋ยวไปรับนะฮะของที่ระลึกกับท่านพระครูสมุวิศวัตรวรกิจโจเจ้าอาวาสนะฮะก็ว่าสำหรับในค่ำคืนนี้นะครับสวัสดีปีใหม่กับทุกท่านต้อนรับสักนะฮะ2569นะครับโชคดีถูกหวยสาธุนะฮะร่ำรวยทั่วหน้าสุขภาพแข็งแรงนะครับนะฮะแล้วก็กลับบ้านโดยสวัสดิภาพเลี้ยงเข้าไปเลยนะฮะครับรับหลวงพี่ปอพระอยู่นะอ๋อหรือหลวงพี่ถวายตัวนะเป็นพระแจกพระสาธุครับพรุ่งนี้อย่าลืมใส่บาตรให้กับผู้ที่เราขอโหสิเข้าไปนะฮะเป็นการขอโหสิกรรมเนาะในค่ำคืนนี้บอกแล้วไม่มีใครเหมือนล็อกไฟหินอันไหนดับก็ต่อซะลูกเนอะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พระก็เก็บโยมทำลกพระก็เก็บครับสำหรับลานจอดรถแห่งนี้นะครับเดี๋ยวหลังจากที่มีการตีเส้นเป็นที่เรียบร้อยเราก็จะเปิดอย่างเป็นทางการนะฮะได้ใช้ประโยชน์นะพี่น้องชาวบ้านฝ่ายหินนะครับก็ต้องให้ช่วยกันดูแลความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยเพราะเดี๋ยวทางธรรมสถานท่านก็จะออกกฎมาให้นะฮะว่าจะต้องประพฤติปฏิบัติอย่างไรนะครับก็ชาวบ้านฝ่ายหินน่าจะจอดฟรีนะครับแต่ว่าคนอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะอันนี้ขอโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับนะฮะสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ผิดพลาดไปนะครับก็ขออโหสินะครับเราเริ่มศักราชใหม่กันแล้วนะฮะครับเก็บดีๆเนาะนะฮะน้ำมนต์นี้ตั้งแต่ต้นราชวงศ์จักรีแล้วไม่ทันครับแม่โมทนาสาธุนะฮะตอนกี่โมง
เอาเด้อเอาโหสิกันไปแล้วคราวนี้ก็พี่กันน้องกันทั้งหมดทั้งมวลไม่มีใครหรอกครับจะโกรธกันจนวันตายนะเพราะว่าเราก็เป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะการเวลาเท่านั้นแหละครับที่จะรักษาใจของเรานะมันก็จะรู้ว่าโกรธเกินไปมันไม่ได้ประโยชน์เลยนะฮะแต่สามัคคีกันไว้นี่นู่นนั่นนะฮะหลายๆอย่างนะก็จะทำให้เป็นพลังได้นะครับนะเรียกว่าทั้งหมดทั้งมวลมันขึ้นอยู่กับตัวจิตของเรานั่นแหละนะฮะวัดฝ่ายหินก็เป็นสื่อกลางนะครับนะฮะเป็นสื่อกลางให้กับทุกท่านนะเป็นที่พักใจนะครับทุกอย่างบนวัดฝ่ายหินแม้กระทั่งธรรมสถานเองก็เช่นกันนะฮะเป็นที่พักใจแล้วก็รู้สึกลำบากหรือว่าเหนื่อยนักนะฮะก็จะมาพักใจก็สามารถปรึกษาหารือกับบรรดาพระคุณเจ้าได้นะครับท่านรับปรึกษาได้ทั้งหมดยกเว้นเรื่องยืมตังค์นะฮะเพราะว่าพระก็ไม่มีนะนะฮะถ้ามีอะไรที่ให้ทางวัดช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นในส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องแรงนะฮะก็บอกฮะถ้าท่านไปช่วยกันได้นะครับก็สงเคราะห์กันไปนะวัดเองก็ต้องมีคฤหัสถ์มีกัลยาณมิตรนะฮะมีคณะศรัทธาเองนะครับเราก็ต้องบอกว่าเราขาดกันไม่ได้หรอกครับนะฮะพระก็พึ่งโยมก็พึ่งพระนะแล้วในอนาคตนี้นะวัดฝ่ายหินก็จะมีการเขาเรียกว่าทำโรงศพนะเป็นโรงศพเพื่อสงเคราะห์ให้กับผู้ยากไร้นะไม่คิดปัจจัยเลยนะครับแม้กระทั่งพิธีต่างๆอาจจะมีเสียบ้างเล็กน้อยนะก็ในเรื่องของค่าน้ำค่าไฟแต่พระภิกษุนั้นมีหน้าที่จริงๆนะฮะในเรื่องของการสงเคราะห์นะก็นี่ฮะก็คือปณิธานของท่านเจ้าอาวาสวัดฝ่ายหินเนาะนะครับท่านก็มีปารภอย่างนี้แหละนะสงเคราะห์ญาติโยมครับก็ทุกๆวันอาทิตย์นะฮะที่ธรรมสถานของเราก็จะมีสังฆทานทิพย์นะก็มาร่วมได้นะครับนะมารับประทานอาหารได้นี่นู่นนั่นยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะหลวงพี่ปอท่านก็ดูแลนะตรงนี้นะครับห้องน้ำห้องท่าเรามีให้พร้อมนะเด็กๆอยากอ่านหนังสือนะฮะอยากจะดูเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เราก็มีห้องสมุดให้นะฮะก็สงเคราะห์ไปทั้งนักศึกษามช.แล้วก็เด็กๆบ้านฝายหินบ้านเชิงดอยได้หมดนะฮะก็ขอเชิญนะครับน้ำมนต์อย่าดื่มเลยฮะเพราะว่าอันนี้เก็บไว้นานมากแล้วเราไม่รู้หรอกว่ามีอะไรแต่ใช้อาบนะฮะก็ใช้รถพื้นที่ได้นะครับคิดว่าตรงไหนมีสนิทจันไรอะไรก็ตามเราก็ใช้เป็นหัวเชื้อผสมน้ำแล้วอธิษฐานตั้งนะโม3 จบนะฮะแล้วก็สาดไปนะครับนะมันหายากครับน้ำมนต์ที่สมเด็จพระสังฆราชทุกรูปตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยนะจะอธิษฐานจิตนะครับไม่มีแล้วนะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านกลับบ้านแต่โดยดีนะฮะนะครับกลับดีๆเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะได้ยินนะฮะข่าวคราวนะฮะไฟไหม้ลานจอดรถ เพราะไม่มี เดี๋ยวต้องเฝ้านิดนึงนะฮะให้วันเด็กต่อแล้วให้อะไรผมอ่ะดีเจเรียวดูเลยไม่ได้ดีเจเรียวไม่ได้ผมไม่ได้ดูแลน้องเนมยังครับพรุ่งนี้อย่าลืมนะฮะก็ใส่บาตรตอนเช้านะครับหลวงพี่ธรรมะท่านให้เอาไปไว้ข้างบนอาจารย์ครับฝากไว้ก่อนครับอะไรนะไฟแช็กโอ้ยมีเนอะก็เอาตรงนั้นไปนั่นน่ะอ๋อก็ต้องสำหรับคุณผู้ฟังทางบ้านนะฮะที่รับฟังทาง FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ก็เสร็จสิ้นลงไปนะครับสำหรับ
สวดมนต์ข้ามปีพร้อมกับอโหสิกรรมนะของวัดฝายหินหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะฮะสำหรับวันนี้ในค่ำคืนนี้ก็ขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับก็ขอกลับเข้าสู่สถานีนะฮะแล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะฮะเพราะเดี๋ยวประมาณวันที่3ก็จะมีอโหสิกรรมต่อเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกท่านครับโชคดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่สุขภาพดีทุกท่านครับสาธุครับ